สวัสดีครับสวัสดีครับดรสวัสดีครับผมดรได้โผล่สวัสดีตอนนี้ครับผมตอนนี้ทุกคนเห็นดรแล้วนะฮะอะไรครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับดรขอให้มีสุขสวัสดิ์สวัสขอบคุณดีครับผมสวัสดีครับ ยินดีผมดีใจมากเลยครับดรที่ได้มีโอกาสเจอดรจริงๆวันนี้ผมมีคำถามอะไรมากมายอยากมาชวนดรคุยครับไม่ต้องเกรงใจยินดีเสมอเอาอย่างแรกเลยนะครับดรผมขอเกริ่นกันอย่างนี้ว่าผมเข้าใจถูกไหมว่าดรโสพลเกิดปี2501ไหมฮะใช่ใช่ใช่ปีเดียวกับเบิร์ตธงชัยเลยอ่ะ2501ตอนนี้ด็อกเตอร์ก็อายุเท่าไหร่ฮะ67ปีแล้วหรือเปล่าฮะใช่แล้ว67แล้วโอ้คือ แก่มากนะเรียนตรงๆว่าคุณพ่อผมเนี่ย2502ดรก็คือเป็นน้องดร1 ปี น้องกันนะดีส่วนนี่ก็ถือว่าเป็นหลานลุงกับหลานลูกเอาเป็นลูกก็ได้ฮะดรส่วนพ่อของบ่วงเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเกิด2499ใช่ไหมพี่บ่วงใช่ใช่ใกล้เคียง2499กันใกล้เคียงกันก็ใกล้เป็นคนอยู่เคียงกักันนพ่อนี่บ่วงแสดงว่าทั้งคุณพ่อทั้งสองท่านนี่มีอภิชาตบุตรนะเป็นลูกที่ดีนะโอ้นับถือหน้าขอบคุณครับอิจฉาพยายามโชคดีพยายามจะเป็นคนดีฮะดรแต่ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างครับ คนเราเป็นปุถุชนมันจะแบบว่าเป๊ะๆอะไรไม่ได้มันก็ต้องพยายามให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดหรือว่าขอให้เป็นคนดีขอให้เป็นคนดีแต่บางทีอาจจะหล่นมาบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดาใช่ครับผม มันจะเป็นแบบว่าเป๊ะๆคงจะไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไม่แต่ครับพระยังไม่ได้เลยใช่ครับด็อกเตอร์พูดถึงคำว่าคนดีอย่างนี้ผมขอถามนิดนึงได้ไหมคือตัวผมเองเนี่ยในมุมของความเป็นคนเนี่ยผมก็อยากจะทำดีนะแต่บางทีมันเกิดคำถามในใจว่าไอการทำดีเนี่ยมันคืออะไรด็อกเตอร์พอจะมีนิยามง่ายๆไหมครับสำหรับแบบการเป็นคนดีเนี่ยมันต้องยังไงฮะคนดีนี่มันยังมีสองอย่างนะดอเด็กสระอีดีกับดอเด็กสระอียอยักษ์กรันเนี่ยนะครับคือพวกคนที่อัปรีอะไรพวกนั้นก็เรียกคนดีแบบนี้เหมือนกัน อ๋อดัฮะงนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้คือไอ้พวกคนดีประเภทนั้นนี่เราคงไม่กล่าวถึงนะครับแต่คนดีที่เรากล่าวถึงก็อย่างที่ว่าเนี่ยต้องถูกต้องตามทำนองคลองธรรมไม่ไปก่อให้มันเกิดอาชญากรรมหรือว่าอะไรต่างๆแต่ว่าเอ่อภาวะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นอยู่ตลอดไปมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงนั้นก็บางทีเราอาจจะตกลงมาบ้างบางทีเราก็พยายามที่จะยกระดับขึ้นไปเรื่อยครับๆนะคนดีก็จะมีอยู่คู่กับคนดีหน่อยเลยคนที่ไม่ดีถ้าเราเป็นคนไม่ดีมันก็จะเอ่อ ต้องแย่ถ้าเป็นคนเลวเนี่ยต้องเลวลงไปเรื่อยๆไม่นั้นเดี๋ยวไอ้คนลูกน้องเราจะมา replace เราถ้าเราเลือกโหดเหี้ยมซะแล้วอะไรเงี้ยนะครับครับแล้วคนดีก็ต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเลิกดีเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะเรียกว่าดีแตกอะไรทำนองนั้นเนี่ยครับดีแตกดีแตกก็คือแบบว่าอย่างเช่นพระถูกจับได้ว่าไปมีอะไรกับศรีกาอย่างเงี้ยดีแตกอะไรเงี้ยอ๋ออันเราหลงนี้แตกกลับบ้านอยู่ตั้งนานอะไรเงี้ยดีที่มันแตกไปอะไรเงี้ยด็อกเตอร์ในมุมของคนเจนด็อกเตอร์เนี่ยเห็นข่าวเฉาพระเฉาไม่ว่าจะเป็นรุ่นสูงหรือว่าพระบางรูปที่เรียกว่าทุกคนก็ให้ความเชื่อถือว่าเอ้ยถ้าเป็นพระไทยนะรูปนี้นะไม่น่าจะทำพลาดนะแต่ก็สุดท้ายเนี่ยมันมีข่าวแบบนี้เนี่ยมันกระเทือนเราไหมฮะในมุมมองของเราที่มีต่อพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้เกินไม่ได้กระเทือนอะไรผมเพราะว่าผมไม่ได้เป็นประเภทนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับแต่ว่ามันชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบว่าหลงแทนที่เราจะเคารพด้วยความน่ะด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเราเห็นก็เป็นพระหรือเห็นห่มผ้าเหลืองแล้วก็กราบไหว้หลงไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับอันนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเราเองไม่มีหลักอะไรยึดเห็นคนไหนที่ดูรู้สึกว่าน่าเชื่อถือเราก็เอ่อศิโรราบโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง อันนี้ผิดหลักพระพุทธศาสนาใช่ไหมที่บอกว่าเราต้องแบบอย่าเชื่อเป็นเพราะเป็นอาจารย์อย่าเชื่อเป็นเพราะเป็นพระหรืออย่าเชื่อเป็นเพราะว่าเป็นอาจารย์ของเราเป็นครูของเราอะไรพวกนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อประเภทนี้นี่เราก็มักจะผิดหวังได้เราถูกหลอกได้ขอสอบถามดรนิดนึงดรถือว่าตัวเองเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธไหมครับหรือว่านับถือศาสนาไหมหรือว่าดรเป็นถือว่าเป็นคนที่ไม่นับถือศาสนาโอ้ก็ถือว่านับถือศาสนาพุทธอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าก็สอนหลายๆเรื่องที่ดีมากอะไรเงี้ยเนี่ยครับแล้วก็แต่บางเรื่องเนี่ยจะแบบถูกปรุงแต่งไปเกิดขึ้นมาปุ๊บเดินได้7-9อะไรอาจจะมีการปรุงแต่งในภายหลังเราก็ไม่รู้เนี่ยครับแต่หลักคำสอนนี่เป็นหลักคำสอนที่ดีแต่นอกเหนือจากนี้เราก็ต้องมีความคิดที่เป็นแบบว่าวิทยาศาสตร์ด้วยนะซึ่งวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์จริงๆก็ผสานไปแต่บางทีก็มีพวกไสยศาสตร์อยู่ในพระไตรปิฎกมีอะไรต่างๆอยู่เยอะแยะซึ่งอาจจะหลายพันปีที่ผ่านมาจะโดนปนเปื้อนไปต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับโอ้ชัดเจนเลยถือว่าดรเป็นคนรุ่นคุณพ่อผมแต่ว่ามีมุมมองศาสนาที่แตกต่างนะฮะส่วนใหญ่คนรุ่นพ่อผมอาจจะไม่ได้มองเหมือนดรแบบนี้โอ้ใช่อย่างหนึ่งที่บอกว่าต่างเจนกันไม่แน่มันก็เหมือนกับขดลวดอ่ะคือมันไม่ได้เป็นวัฏจักรอย่างพระพุทธศาสนาบอกว่าเป็นวัฏจักร
เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนที่อยู่ที่เดิม ครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้กลับมาอยู่ที่เดิมวัฏจักรความจริงแล้วเนี่ยมันลักษณะที่ว่าหมุนเป็นเหมือนกับไอ้อะไรนะสปริงอะลวด เกลียว ลวดส เป็น ปริ เก ง ลียว เป็นเกลียวมันหมุนกลับมาอยู่ในบริเวณเดิมแต่อยู่คนละมิติอย่างเพิ่มขึ้นมาอยู่คนละห่วงเวลาอะไรเงี้ยนะครับนะอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าเจนZเนี่ยนะครับหรือเจน Y ก็ตามเจน Z เนี่ยเราก็อาจจะเจน C เนี่ยไม่ซื้อบ้านแล้วเพราะเรายังเราจะไปซื้ออย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ครับ จริงๆแล้วตอนที่ผมเป็นเจน C เมื่อก่อนผมก็เป็นเจน C เหมือนกันนะคื สมัยก่อน ตอนเกิด ค ต รั อบ นที่จบมาใหม่ๆปีพุทธศักราช2522 โอ้โห เมื่อ46ปีที่แล้ว46ปีที่แล้วเนี่ย ครับ ตอนนั้นก็ถือว่าผมเป็น Gen Z เพราะว่าเกิดมาเนี่ยใครคิดจะไปซื้อบ้านเราไม่ซื้อ เราก็มีพ่อแม่อยู่กับพ่อแม่บางคนเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่หอมาโดยตลอดแล้วอยู่วัดมาโดยตลอด ครับ พวกนี้ยังไม่คิดจะซื้ออาจจะซื้อรถนะซื้อเสื้อผ้าหรูๆซื้อนาฬิกา อ่าม ากกว่า อ่า ดังนั้นเนี่ยทุกๆเจนเนี่ยตอนยังไม่ได้คิดจะแต่งงานตรงไม่ปลองชิ้น ยังไม่ถึงอายุ30อะไรเงี้ยเนี่ยนะครับก็ยังไม่คิดจะซื้อบ้านอยู่แล้ว อืม นะดังนั้นเจนต่างๆเนี่ยมันก็จะหมุนวนเป็นขดลวดมากกว่าที่จะเป็นกลับมาที่เดิมเป๊ะๆนะครับ มีการพัฒนา ครับ เล็กๆน้อยๆไปเรื่อย ใช่ครับอาจจะมิติใหม่แต่ว่ากลับมาในทำนองเดียวกันดังนั้นผมก็ยังคิดเหมือนกับพวกที่ยังนึกได้อยู่ว่าตอนอายุ16คิดยังไงนะครับ หรือนึกได้ว่าตอนอายุ25คิดยังไงนึกได้ว่าตอนอายุ30คิดยังไงเราจะได้เข้าใจว่าคนแต่ละรุ่นมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ๆ ดรครับ อ่า ดรตอนสมัยเป็น Gen C ตอนเป็น Gen Y เป็น Gen X จนมาถึงตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ ครับ มองสำรวจตัวเอง เป หรื ลี่ย อน ว่า ไปเรื่อยๆ คนเรามันก็เหมือน เปลี่ย เดิ น ม ไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้วางไว้เผื่อจะได้เห็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเช่นว่าเอ่อสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยนะสมัยก่อนนี่ผมก็เกลียดนายสมัครสุนทรเวชมากเลย โอ้ นะเพราะว่านี่เป็นฝ่ายเผด็จการเข้าข้างฝ่ายพวกรัฐประหารตอนปี2019เนี่ย ครับ มันมีการก่อรัฐประหารขึ้นมาโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยอะไรเงี้ยนะครับ ครับ มีการจับนักศึกษาเมื่อ6ตุลาคม19และนายสมัครนี่ก็ไปอยู่ในพวกเดียวกับพวกนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีนะต่อมาเห็นนายจำลองศรีเมืองโอ้เป็นคนดีมากเลยนะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ครับ เนี่ยนะครับต่อมาก็เห็นปรากฏการณ์ใหม่นายจำลองศรีเมืองไปเข้าข้างพวกเดียวกับเผด็จการซะอีก อ่า อะไรเงี้ยเนี่ยต่อมาก็เห็นว่านายสมัครสุนทรเวชมาอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย กลับใจ ผมก็เลยรู้แต่ว่ากลับใจมาซะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนใจถมน้ำลายรถฟ้า หรือกลืนน้ำลายตัวเองนะครับ ครับ เพียงแต่ว่าเรายังยึดแนวทางประชาธิปไตยอยู่ ครับ เพียงแต่คนที่วิ่งเข้ามาในตัวละครเนี่ยอาจจะเอ่อ สับเปลี่ยนไป ข้างมาสับเปลี่ยนไปแล้วก็เข้าข้างคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยโดยตลอดครับ อื อื ม ม ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งดรพูดว่าดรเข้าร่วม 6 ตุลาแล้วก็ 14 ตุลาด้วยใช่ไหมครับ ตอนสมัยนั้นทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ด้วย 14 ตุลาตอนนี้อยู่มศ2ถ้าเดี๋ยวนี้ก็คือม3ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าร่วมอะไรแต่ว่า อ๋อ 6 ตุลานี่จริงๆผมต้องอยู่มศ5ฮะ ที่เทพศิรินทร์เนี่ยนะครับแต่ อ่า พอดีผมสอบผ่านชั้นมาก่อนก็เลยเข้าธรรมศาสตร์ ครับ ผมก็เลยทำหน้าที่วันที่4วันที่5ผมเลยทำหน้าที่ไปนั่งเฝ้ารถถังอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัย ถ้า ครับ เกิดรถถังมันขับเคลื่อนออกมาแสดงว่ามันจะมารัฐประหารแล้วจะได้ส่งข่าวให้นักศึกษาที่อยู่ธรรมศาสตร์ได้สลายการชุมนุมซะอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับแต่พอดีเขาไม่ได้ใช้ทหารมาสลายการชุมนุมก็ใช้พวกลูกเสือชาวบ้านมั่งหรือพวกอันธพาลอะไรบางกลุ่มเนี่ยนะครับนะก็เลยปรากฏว่ากลายเป็นอีกแบบหนึ่งก็เลยไม่มีการส่งข่าวไปนะแล้วพอดีเช้าวันที่6นี่ผมก็อยู่ที่บ้านได้ยินข่าวก็เลยว่าจะวิ่งไปที่ธรรมศาสตร์พ่อก็เลยตามไปด้วยเพราะกลัวผมจะอันตราย ครับ นะปรากฏว่าตามไปถึงเรื่องสายก็แตกคือกันออกมาเนี่ยบางคนก็นั่งเรือข้ามไปฝั่งศิริราชปรากฏว่าเรือจมกลางแม่น้ำตายไปคงเยอะนะผม โอ้ ก็วิ่งไปว่ายน้ำกับคุณพ่อเนี่ยไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขึ้นท่ามหาราช ครับ นะชาวบ้านจะว่าให้ขึ้นเพราะพ่อผมโกหกเขานะโกหกบอกว่ามาหาหมอที่ศิริราช ครับ พ่อผมอายุ40กว่า50ใช่ไหมเขาก็เลยเชื่อ ก็เลยได้มีโอกาสขึ้นบ้านรอดไปได้นะส่วนลูกเขยของบ้านนั้นปรากฏว่าออกไปดูเขาเนี่ยโดนกระสุนยิงตายเสียชีวิตเลยนะแต่ผมกับพ่อรอดก็เลยกลับบ้านได้ คือในคืนที่เขามีเหตุการณ์ ไม่ได้ สลายชุมนุมนักศึกษาเนี่ยดรไม่ได้อยู่ในมหาลัยดรอยู่บ้าน ไม่อยู่ แล้วค่อย อยู่ มา บ้าน เติมทีหลังตอนที่มันมีเรื่อง ตอนเช้าวันที่ผมวิ่งมา แต่ว่าพอดีพ่อไม่ยอมไม่มา ก็เลยมาตกลงก็เลยมาด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ มันมีภาพหนึ่งอะดรที่เขาแชร์กันเยอะที่เป็นภาพเอาเก้าอี้ฟาดอะไรใช่ไหมฮะเก้าอี้ฟาดอยู่ที่ต้นโพ ใช่ ดร ซึ่ง ได้ เขาหาเป็นคนยวนหาเป็นคนยวนแต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยเนี่ยแหละแต่ว่าเขาพยายามใส่ร้ายแล้วก็ปาดคออะไรบางนั้นเนี่ยครับผู้หญิงก็ถูกข่มขืนก็มีอะไรนี้
ดรเห็นเหตุการณ์ที่มันเป็นความรุนแรงในช่วงนั้นเลยไหมฮะหรือว่าเราอยู่วงนอก ไม่ ไปห เห็ น่อน ย หรอกเพราะเราอยู่นอกมหาลัยจะเข้าไปในมหาลัยเข้าไปไม่ได้เพราะมันยิงปืนใหญ่เลย มีสูญเสียเพื่อนไหมฮะ ก็มีรุ่นพี่อะไรเงี้ยนะครับมีรุ่นพี่ แล้ว มีรุ่นเพื่อนมันมี พอคือเรายังเป็นเด็กอยู่อะแล้วเราก็มีใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลังจากนั้นอะมันสะเทือนใจเราขนาดไหนเราเกิดความกลัวหรือเราแบบมองประเทศมองระบบอะไรอย่างนี้ยังไงบ้างไหมฮะตอนนั้นฮะ บางคนก็กลัวบางคนก็เลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายนอกเลยเรียนหนังสืออย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีนะครับ แต่ก็ผมก็รู้ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะต่อสู้เพื่อประเทศชาติอะไรเงี้ยเนี่ยครับบางคนที่ถูกจับก็อาจจะหนีเข้าป่าไปอยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ครับ แต่พอดีผมไม่ถูกจับก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยังเรียนหนังสือต่อไป แล้วก็พยายามที่จะเป็นกรรมการนักศึกษาเป็นช่วยอยู่ภายนอกอะไรเงี้ยครับ ก็ทำกิจกรรม เป็นคณะกรรมการนักศึกษาทำกิจกรรมอะไรต่าง ครับโอ้โหสุดอันนี้ถือว่าสุดมากแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับย้ายมาเป็นยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเราก็เพิ่งมีชุมนุมใหญ่ของน้องใช่ใช่ ๆดรเห็นปรากฏการณ์ครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างฮะของเด็กๆที่มาทำอย่างนี้แล้วคล้ายๆกันนะฮะ ก็ใกล้ๆกันก็คือว่าเราก็เป็นฝ่ายรักชาติรักประชาธิปไตยนะเห็นอะไรที่มันแบบว่าไม่เหมาะสมเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะต่อต้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็ต่อต้านตั้งแต่สมัยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายร้อยตรีมั้งในตอนนั้นปี2019ใช่ไหมครับ ครับ ตอนนั้นท่านยังเพิ่งจบการศึกษามามั้งผมก็ต่อต้านระบบเผด็จการมาตั้งแต่บัดนั้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าสู้ไม่ถอยแต่ คิดเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมแต่หลายคนก็ถมน้ำลายรถฟ้าเกินน้ำลายตัวเองกลายเป็นพวกเอ่อเฮไหนเฮนั่นอะไรอย่างนี้นะครับหรือบางคนก็เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วคือถ้าไม่เป็นรัฐมนตรีในชุดนี้ชุดหน้าผมไม่ได้เป็นแล้วแหละเพราะว่ามันแก่แล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะขายวิญญาณขายความรู้สึกที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยไป จะมีประเภทนี้อยู่เป็นจำนวนมาก ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นทางรอดของเขาเพราะเขาไม่มีอาชีพทำมาหากินเขาอาจจะเนี่ยทางสุดท้ายที่จะอยู่รอดได้คือไปสยบยอมต่อพวกเผด็จการทรราชอะไรเหมือนกันครับ ดรผ่านมา40 ปีแล้วรู้สึกว่ามันมี progress ไหมมันเป็นขดลวดที่มันพัฒนาไปเยอะไหมหรือว่า มันยังเป็นอีหลอบเดิมเรายังรู้สึกว่ามันยังติดหล่มเดิมไหมฮะการเมืองไทยเนี่ย ก็ใช่อย่างเกิดลมเดิมเลยนะก็ต้องคอยพัฒนาต่อไปก็คือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพ คือการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณก็คือว่ามันก็สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนถึงระยะหนึ่งเนี่ยครับมันก็อาจจะระเบิดเถิดเทิงออกมานะอย่างเช่นต้มน้ำกาต้มน้ำเนี่ยเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดเดือดมันก็จะระเบิดเถิดเทิงขึ้นมา แต่ว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะจุดแต่ยังไม่ติดถึงขั้นที่จะระเบิดออกมาเนี่ยมันก็เลยไม่ระเบิด แต่วันหน้าเนี่ยคนก็เห็นความไม่เป็นธรรมมากขึ้นเรื่อยๆเปิดหน้ากากของการหลอกลวงประชาชนมากขึ้นเรื่อย ครับ ๆนะคนชาวบ้านก็จะต่อสู้มากขึ้นเพราะว่าประเทศอื่นเขาก็ต่อสู้จนสำเร็จมามากมายแล้ว ต้องขอโทษดรล่วงหน้าด้วย คือดรเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เขารู้จักดรผ่านทางเพจหรือผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้คนละคนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมดรถึงแบบว่าพรีเซนต์ตัวเองในโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าในเพจเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับ ก็บอกในเพจนี่ผมก็คือตั้งแต่จบมาผมก็ไม่ได้เล่นการเมือง แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปสมัครผู้ว่ากทมเมื่อปี2556 ครับ แต่ไปสมัครไม่เคยคิดหวังว่าเราจะได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับ ครับ เพราะว่าเพียงแต่ว่าผมจบมาเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนพัฒนาเมือง ครับ ก็เลย ลงเพราะว่า ลงให้ขายความเห็นรอเข้ามาเรียกไปดีเบตให้ความเห็นการพัฒนาเมืองเท่านั้นเองนะต อ๋ อ อน นั้ ก็ น คื ได้ อแบบ มา ว่าอยากได้มีโอกาสไปดีเบตอะไรประมาณนั้น ใช่ได้มา1,000 กว่าคะแนนเสียเงินไป100,000 กว่าบาทหลงจ้วงตกแล้วคะแนนละ100นะเพื่อนผมสมัครนี่เสียไปประมาณ 30-40 ล้านได้มา 200,000 คะแนนนี่น่าหนักใจเลยนี่นะ โอ้ ผมก็เลยแกล้งพูดกับเพื่อนเหมือนกันว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าสมัครใหม่จะเปลี่ยนชื่อเป็นธีรพันธ์พรโชคชัย อ้าว ทำไม ทำไม ฮะ อ่ะ เพราะจ่ายไปทีละ100มันไม่ได้อาจจะต้องจ่ายทีละพัน โอ้ทีละพัน แต่จริงๆผมไม่ได้จ่ายทีละพันแต่จริงๆผมไม่ได้จ่ายผมไม่ได้ว่าเป็นค่าทำป้ายทำนู่นทำนี่เนี่ย ครับ ไปประมาณสัก150,000อะไรเงี้ยรวมทั้งค่าสมัครด้วยแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ดรบอกว่าดรจบอะไรมานะครับวางแผน เรื่องเกี่ยวกับการวางแผนพัฒนาเมืองเรื่องเกี่ยวกับ urban planning เรื่องเกี่ยวกับhuman settlements development อะไรพวกนี้แหละครับ อันนี้คือปริญญาเอกเลยใช่ไหมฮะที่ดรจบมา ใช่ โอ้โห อ๋อ ซื้อมาไม่ใช่จบมา จบมาไม่ใช่ซื้อมา เออ อ้าวแล้วทำไมถึงหันเหจาก urban planning แล้วมาเป็นลุยทางด้านอสังหาล่ะครับ
มันเกี่ยวมันข้องกับก็เรื่องเกี่ยวมันก็เกี่ยวข้องการวางผังเมืองกับการอสังหาริมทรัพย์ก็เกี่ยวข้องกันเอาเกี่ยแล้ววข้องกันผมก็ไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับhousing development ที่เบลเยียมที่มหาลัยคาทอลิก University ลูแวงที่เบลเยียมก็เกี่ยวข้องเรื่องที่อยู่อาศัยครับเรื่องสลัมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปเรียนของ Lincoln Institute of Land Policy ครับที่บอสตันแมสซาชูเซตส์เนี่ยก็มาจัดที่ไต้หวัน ก็เลยเรียนเรื่องเกี่ยวกับการตีราคาทรัพย์สินที่ดินอาคารรวมถึงความสวยก็ตีราคาเป็นเงินได้ความสวยได้หรือเป็นเงินได้ว่าเรื่องของเรื่องของทัชมาฮาลราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนี่ยหรือสวนลุมราคาเท่าไหร่ก็ตีค่าเป็นเงินได้ เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะเอาไปทำอะไรดี โอ้หรือหัวลำโพงอะไรเงี้ยนะครับ เขาตีราคายังไงครับ อธิบายคร่าวๆได้ไหมครับว่าความสวยมันตีราคายังไงครับแบบเบสิกความสวยเนี่ยต้องเราจะตีราคายังไงเนี่ยต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะแล้วก็ต้องมีความเป็นไปได้ทางด้านการเงิน มีความเป็นไปได้ทางด้านการตลาดคือมีคนอยากได้ แล้วก็ทางด้านกายภาพด้วย ก็คือถ้าความสวยเนี่ยอย่างที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือเราเป็นพริตตี้ในงานขายรถเนี่ยงานขายรถที่มหกรรมขายรถเนี่ยมันก็จะจ้างวันละ5,000 บาทเนี่ยสมมติจ้างวันละ5,000เนี่ยนะครับแล้วก็ปีหนึ่งเป็นพริตตี้ได้สัก100 วันไม่เกินนี้นะ100 วันมันก็ได้5,000คือจ้างทุกวันคงไม่ไหวเพราะว่ามันต้องพักผ่อนบ้างนะได้500,000ครับแต่มีค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่ากินนิดหน่อยค่าเครื่องนุ่งห่มใส่นิดหน่อยนะเครื่องยารักษาโรคโปะไปเยอะๆนะค่าที่อยู่อาศัยอาจจะมีคนจัดหาให้หรือยังไงไม่รู้อาจจะประมาณสัก300,000แล้วกันปีหนึ่งเนี่ยมี net profit เนี่ยอยู่200,000200,000นี้เนี่ยเราก็เป็นพริตตี้ได้กี่ปีนะโดยทั่วไปจะเป็นพริตตี้ระยะเวลาไลฟ์ของมันเนี่ยประมาณสัก12 ปีโอ้12 ปีได้ปีละ200,000เนี่ยมันแคปิตอลไลซ์เป็นเงินปัจจุบันหลังจากดิสเคาท์แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่คมันรับก็ได้ประมาณ150,000 1,500,000 ล้านดังนั้นถ้าเกิดว่าใครดูอยู่เนี่ยนะรู้สึกตัวเองยังสวยไม่พอเนี่ยนะเอาเงินสักจำนวนหนึ่งไปใส่ลงไปหายันฮีคลินิกหรืออะไรเนี่ยโรงพยาบาลยันฮีหรือที่ไหนก็ตามไปทำหน้าใหม่เล้าค้างใหม่สวยขึ้นเนี่ยอาจจะไปเป็นพริตตี้ได้นะ อ๋ออันนี้ก็นี่คือวิธีการประเมินคร่าวๆนะครับเป็นแนวทางนะ ครับผม ผมขออนุญาตถามต่อจากบวงเลยคือคาแรคเตอร์ของด็อกเตอร์ที่พรีเซนต์หรือว่าที่ผ่านมาช่วง1 ปี 2 ปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ด็อกเตอร์วางแผนหรือว่าอันนี้เป็นเนื้อในแท้ของด็อกเตอร์มาเลยครับ โอ้จริงๆเนื้อในแท้เลยนะคือจริงๆที่พูดถึงนายซีเคพูดถึงคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นแค่เป็นแค่ช่วงนี้เองแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะเป็นพระเนี่ยนะครับอย่างคเรื่รัองบหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทำอะไรหลายๆคนเนี่ยที่พูดจาอะไรต่างๆซึ่งมันดูแล้วไม่ค่อยสมผลน่ะพระมหาวิชิตชัยเมธีครับบอกว่าเนี่ยตบยุงเนี่ยมันตบยุงไม่ได้นะเพราะยุงเนี่ย มันจะเอาเลือดไปให้ลูกเขายุงกินถ้าไปตบมันทำให้มันตายมันลูกมันไม่ได้กินเดี๋ยวมันจะตายอะไรเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าไอ้ยุงเนี่ยมันไม่ได้เอาดูดเลือดไปให้ตัวลูกกินนะไอ้ลูกมันเนี่ยมันไม่ได้กินด้วยนมนะอันนี้เป็นความเข้าใจผิดแล้วอะไรเงี้ยคืออะไรก็ตามใครที่แหลมมาในพูดในแง่ที่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้สังคมได้รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับหรือก็คือว่าแม้แต่พระพุทธทาสเนี่ยพระพุทธทาสท่านเป็นพระที่น่าเคารพมากนะครับ ท่านก็กราบพระสังฆราชนะครับในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งแต่มองในแง่หนึ่งว่าเราต้องกราบกันตามใครบวชก่อนบวชหลังตามที่พระพุทธเจ้าสอนน่าจะถูกต้องมากกว่าไหมอะไรมองนั้นนะครับหรือบางพระบางรูปก็บอกว่าเนี่ยจับเงินไม่ได้ผมก็เลยเอาภาพของหลวงพ่อคูณเนี่ยนับเงินให้ดูเลยนะหลวงพ่อคูณนับเงินให้เห็นว่าเนี่ยเป็นเอาเงินเข้าทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่บางคนอาจจะเว่อร์บอกพระเนี่ยจับเงินไม่ได้อะไรเงี้ยนะเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยก็พยายามวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่เรื่องแก่งไอ้เพิกอะไรนะเขื่อนอะไรนะแม่วงเขื่อนแม่วงแม่วงพวก NGO บอกว่าเราไม่ให้สร้างนะเพราะว่ามันอยู่ในป่านะเอาภาพนกยูงมาให้ดูผมบอกว่านกยูงพวกนี้เนี่ยมันจับมาเลี้ยงครับนะหรือบางทีเอานกยอดเขาโมโกจูมาให้ดูว่าโอ้ยอดเขานี้นะเนี่ยมันสวยงามมากเลยมันอยู่ห่างออกไปเดินตั้ง7 วันก็ถึงมันไม่อยู่บริเวณพื้นที่เขื่อน ครับและที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยเอ่อชาวบ้านมีอยู่ในบริเวณนั้นเขาย้ายออกมาเพื่อเตรียมตัวจะสร้างเขื่อนแต่พวกนี้มันพยายามที่จะอ้างอิงเหตุผลสารพัดมามั่วๆว่าไม่ควรจะสร้างเขื่อนเนี่ยผมก็ไปสำรวจออกเงินเองนะสำรวจชาวบ้านว่าชาวบ้านแรกๆสำรวจ70%เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนต่อมา80%เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนต่อมา90%เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนครับแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่สร้างอะไรเงี้ยหรือว่ากระเช้าขึ้นภูกระดึงอ่ะครับนะไอ้พวก NGO บอกว่าสร้างแล้วมันจะทำให้ไอ้
เกิดภาวะอะไรต่างๆมลภาวะต่างๆไม่จริงกระเช้าทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยเกาหลีเวียดนามที่ไหนก็มีทั้งนั้น อืมมันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วบอกว่าชาวบ้านต้องแบกไอ้พวกหาบขึ้นไปเนี่ยทำให้ฮะเขาหมดอาชีพมันหนักขนาดนั้นเนี่ยให้เขาขายของไม่ดีกว่าเหรอถ้าเกิดมีคนมาท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยนะครับ ครับผม เนี่ยผมก็ออกเงินสำรวจเองเลยนะปรากฏว่า95%มั้งของชาวบ้านที่นั่นอ่ะอยากได้ไอ้กระเช้าอ่าเขาแต่พวก NGO มันไม่ให้อืดูสิมก็พยายามจะต่อสู้กับพวกที่ความคิดแปลกๆอะไรเงี้ยเนี่ยครับหรือโรงไฟฟ้ากระบี่นะฮะครับเมื่อก่อนใช้ถ่านหินก็ได้อยู่แล้วตอนหลังก็หยุดไปก็จะใช้ถ่านหินบิทูมินัสที่มันมีคุณภาพดีกว่าไม่มีมลภาวะไอ้พวกนี้ไม่ยอม NGO ไม่ยอมอืมและที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็พายให้เห็นว่าเนี่ยในมาเลเซียเนี่ยมีโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ริมทะเลมากมายเขาทำได้ไม่เห็นชาวบ้านว่าอะไรเลยแล้วก็ยังมีพวกรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆด้วยครับมันไม่ได้เป็นมลภาวะเลยเนี่ยแต่พวก NGO ไม่ยอมก็พยายามที่จะค้านรวมทั้งพวก Greenpeace อะไรพวกนี้เนี่ยครับผมก็เลยพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าอะไรก็ตามที่พวกของปลอมปนเนี่ยต้องพยายามที่ให้ชาวบ้านได้ตาสว่างไม่ได้มีอะไรที่แบบว่านั่นไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าไปเป็นส่วนตัวหรือไปหาแสงบางคนบอกไปหิวแสง อ่าไม่ใช่หิวแสงในเมื่ออันเนี้ยเฟซบุ๊กเนี่ยนะก่อนหน้าที่จะมีคนมาพูดถึงเรื่องคุณดิวหรือคุณซีเคเนี่ยก็มีครับคนมาติดตามตั้ง400,000กว่าคนอยู่แล้วตอนนี้จะครับ500,000คนอยู่แล้วเนี่ยนะหรือในอ่าในอะไรทิกตอกเนี่ยมันก็มีคนมาดูตั้งมีคนมาไลค์ตั้ง4-5 ล้านอยู่แล้วครับนะมันจะไปหาอ๋อแสงทำไมถ้าเราหาแสงเนี่ยต้องเชียร์เช่นอย่างตอนนี้คุณซีเคไปเอ่อลงเรื่องน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหทำให้คนเชียร์ว่าเฮ้ยเราทำดีใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าผมจะเอ่ออยากจะได้แสงเนี่ยผมต้องไปเชียร์คุณดิวคุณซีเคคุณปอคุณนู้นคนนั้นคนนี้อะไรเนี่ยไอ้ยังเสียได้แสงใช่ไหมหรือดีไม่ดีก็จะชวนไปออกรายการนู้นออกรายการนี้แต่ผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนี่อืผมก็มอะไรที่เห็นว่ามันไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องผมก็ต้องว่าเป็นเรื่องๆไปให้คนตาสว่างอืไม่ใช่มเป็นแบบว่าไม่ได้แบบว่าไปอยากให้คนด่าเล่นคนก็อยากให้คนชมทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่รู้เข้ามาว่าเราก็ถือว่าทำบุญไปก็อาจครับผมจะเครียดแล้วก็มาด่าเราบ้างเป็นธรรมดาโอ้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าข้อมูลบางอย่างที่ด็อกเตอร์ให้มามันอาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยครับด็อกเตอร์มีบอกได้มีแนเลยบวทางยังไงอกได้เลยคือถ้าสมมุติว่าด็อกเตอร์มองว่าโอเคมีการ fact check แล้วว่าข้อมูลก่อนหน้านี้ไม่ถูกต้องด็อกเตอร์ก็ยินดีที่จะโอ้ใช่แล้วก็พูดแล้วก็ตามปกติถ้าเกิดอันไหนที่ไม่ถูกเราก็บอกไปนะเช่นอย่างอืมกรณีไหนบ้างอ่ะมันมีบ้างนะแต่น้อยนะอย่างเช่นเรื่องของจำไม่ค่อยได้ที่แบบว่าไม่ถูกต้องเราก็ต้องเขียนชี้แจงว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะก็อืมต้องบอกเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเราก็เลยโมเบผ่านไปอะไรตรงนั้นมีพอบอกได้อย่าเรียกเกรงใจนะพอบอกครับได้ไม่มีตรงไหนบ้างที่คิดว่าไม่ถูกต้องควรจะอ่าควรจะแก้ไขใหม่มีถ้าที่ทราบมาพอมีบ้างไหมยกมาสักอัน2 อันก็ได้ไม่ต้องเกรงใจไม่กลัวหน้าแตกถ้าสมมุติว่าจะเป็นเรื่องที่ผมสงสัยก็คือตะกี้เนี่ยด็อกเตอร์พูดถึงเรื่องถ่านหินใช่ไหมครับแต่คือใช่ผมพูดตามตรงว่าตัวผมเองอะก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นคนที่แบบว่าไปวิจัยไปหาข้อมูลอะไรมาเองแต่ผมก็มาดูข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับคือถ้าสมมุติว่าดูข้อมูลตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าพลังงานจากถ่านหินเนี่ยมันเป็นพลังงานที่แบบว่ามันน่าจะทำให้เกิดมลภาวะหรือมลพิษโดยรวมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดถ้าเทียบกับอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าตะกี้นี้ด็อกเตอร์อาจจะบอกว่าพอด็อกเตอร์ไปสำรวจเองอันนี้ด็อกเตอร์ได้ไปหน้างานใช่ไหมครับด็อกเตใช่อร์เห็นว่าเลยครับแบบส่วนใหชาวบ้านญ่แล้วเห็นด้วยชาวก็บ้านเห็นด้วยไม่ได้กระทบกับชาวบ้านก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันต้องห้ามมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยครับ บางทีมันไม่รู้ไงว่าเราต้องในฐานะที่คนที่แบบว่าใช้อินเทอร์เน็ตอะเราไม่รู้ว่าต้องเชื่อข้อมูลไหนนึกออกใช่ไหมครับเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันที่มันมักจะแบบมีพวกเฟกนิวออกมาเยอะๆหรือพวกเดียวกันปลอมมาเยอะๆเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะมันมีฮาร์ดแฟกต์ก็คือว่าในยุโรปก็ยังใช้นะในอืมเอ่อมาเลเซียอะไรต่างๆก็ใช้กันเยอะแยะในอินเดียในจีนเนี่ยใช้กันเป็นส่วนใหญ่ครับนะครับหรือบางคนบอกว่าไอ้พวก NGO บอกว่าเดี๋ยวนี้นะเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขารื้อเขื่อนไปเยอะแยะเป็นร้อยผมเลยเอามาข้อมูลให้ดูว่าเนี่ย ไอ้ที่รื้อเขื่อนไปเนี่ยเป็นเขื่อนที่มันเก่าแล้วหมดอายุนะแต่ปีหนึ่งเนี่ยเขาสร้างเขื่อนใหม่มากกว่ารื้อเขื่อนครับอันนี้มันอืมไม่บอกความจริงหรือที่ร้ายแรงกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องโลกร้อนอืมเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะโอ้โหมันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็พูดไว้แล้วบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมามีการศึกษาว่าโลกร้อนแล้วมันก็เลยไปเชื่อตามๆกันไปเนี่ยโดยที่มันเอาศัยอ้างอิงกันมาเนี่ยแต่ว่ามันอืมไม่เคยศึกษาจริงๆเนี่ยครับอย่างบางคนบอกว่าในอ่าวไทยแล้วเนี่ยนะน้ำทะเลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะแต่ว่าบางผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์หลายแห่งก็บอกว่าน้ำทะเลในอ่าวไทยมันลดลงด้วยซ้ำไป
อ้าว แล้วดูตัวอย่างนึงนะมีคนศึกษาอย่างนี้เหมือนกันแต่พวกนี้มันไม่ไม่ที่เปิดเผยไอ้พวกกระแสหลักมันแบบว่าปกคลุมไปหมดเลย แล้วที่ นะครับ เขาถ่ายรูปที่บางขุนเทียนที่มันชายทะเลมันล่นเข้ามา อันนั้นเป็นภาพปลอมนะหรือยังไง ภาพจริงเลยเป็น อ้าว เพราะอะไรรู้เปล่าถ้าเราดูภาพก่อนหน้านี้เนี่ยนะมีโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้ๆด้วยนะมี ครับ เด็กนักเรียนยืนเคารพธงชาติอะไรกันอยู่แถวนั้นเนี่ยเมื่อก่อนมันมีป่าไม้โกงกลางอยู่เยอะ ครับ ตอนหลังมันตัดป่าไม้โกงกลางหายหมดเลยดังนั้นเนี่ยที่ดินก็เลยถูกกัดเซาะหายไปหมดเลย อืม หรือทางใต้หลายบริเวณเนี่ยที่เมื่อก่อนมีเอ่อป่าชายเลนป่าโกงกลางเนี่ยนะครับมันตัดไปเพราะว่ามันจะทำเลี้ยงกุ้ง อ่า เวลา ฮะ ดำสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้แผ่นดินหายไปเพราะเหตุเหล่านี้ แต่พวกเรารู้ไหมว่าที่วัดเจดีย์หอยรู้จักวัดเจดีย์หอยไหม ไม่รู้จักฮะ วัดเจดีย์หอยเนี่ยมันอยู่ที่ชายแดนระหว่างอยุธยากับปทุมธานี ครับ กรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเคยเสด็จไปชมเหมือนกันนะครับเยี่ยมชมเหมือนกัน ที่นั่นเนี่ยเขาขุดดินลงไปจะเอามาถมเพื่อทำให้วัดสูงขึ้นเนี่ยนะขุดลงไปปรากฏว่าเจอหอยนางรมนะหอยแรงต่างสารพัดเยอะแสดงว่าก่อนตรงนั้นเป็นทะเล ครับ ใช่ไหม อืม แต่ว่าเนี่ยแผ่นดินมันถอยร่นลงมาตั้งแต่นครสวรรค์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นทะเลเนี่ยถอยร่นมาปัจจุบันนี้เราได้ทะเลมาเราได้พื้นดินมาตั้งเยอะบางบริเวณที่มันถูกกัดเซาะไปนิดหน่อยนั่นเองหรือบางทีเราบอกได้แผ่นดินถูกกัดเซาะใช่ไหมแต่บางบริเวณเนี่ยนะมันเพิ่มแผ่นดินขึ้นมาเนื่องจากว่ามันมีการเชิงตะกอนมันทับถมกลายเป็นแผ่นดินขึ้นมาไอ้พวกนี้มันไม่กล้าพูดถึงเลย มันไม่บอกคำหนึ่งเลยว่ามีแผ่นดินเพิ่ม มันบอกแต่ว่ามีแผ่นดินสุดตรงนั้นตรงนี้หรือว่าวัดขุนสมุทรจีนที่มันอยู่คล้ายๆอยู่กลางทะเลเนี่ยนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีป่าไม้เยอะเนี่ยเรียนไม่มีก็เลยถูกกัดเซาะไปไม่มีการกั้นเขตเลยต่าง ครับ ถ้ามีการกั้นเนี่ยคงจะดีกว่านี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มีใครรู้หรือโดยเฉพาะเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะบางทีมันเอารูปมีขั้วโลกอยู่กลางทะเลแล้วก็มีไอ้อ่า น้ำแข็งละลาย ก้อนหิมะน่ะมันไปถ่ายวันที่ร้อนที่สุดในบริเวณนั้นน่ะมาให้ดูเฉยๆนะไอ้ที่บริเวณอื่นมันไม่ถ่ายให้ดูนะหรือทะเลทรายที่แห่งหนึ่งที่มันมีเรืออยู่กลางอยู่มีเรือลำหนึ่งอยู่ในทะเลทรายที่เป็นแต่ทรายเนี่ยนะอันนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่ารัสเซียมันดูดน้ำไปใช้หมดเลย มันก็เลยทำให้ทะเลสาบอันนั้นเนี่ยมันหายไป ไม่ใช่เป็นเพราะว่าอยู่ดีๆโลกมันร้อนขึ้นจนกลายเป็นอย่างนั้น สรุปว่า ครับ น้ำทะเลหนุนสูงเนี่ย fake news หรือว่า fact คือมันมีการศึกษาหลายกระแสนะว่าบางกระแสบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนมากจะบอกว่ามันเพิ่มขึ้น แต่มีบางกระแสเหมือนกันบอกว่ามันลดลงนะทีนี้ผมไปสิงคโปร์มาว่าเร็วๆนี้อีกเหมือนกันเนี่ยนะครับสิงคโปร์บอกว่าเอ้ยถ้ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะมันจะสร้างเขื่อนขึ้นมาอยู่รอบนอกเกาะสิงคโปร์อีกทีหนึ่ง ครับ เพื่อไม่ให้เกาะสิงคโปร์มันหายไป ครับ แต่มันยังไม่ได้สร้างนะ เพราะ ยัง ว่า ไม่ สิ่งที่คิดคาดการณ์ทั้งหลายเนี่ย มันก็ยังไม่ได้แน่นอนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า อ่าฮะ นะว่าในอีกประมาณสัก100 ปีข้างหน้าเนี่ยนะมันจะทำให้น้ำทะเลเพิ่มขึ้นประมาณ1 เมตรหรือ2 เมตรเนี่ยมันจะจริงหรือไม่เนี่ยยังไม่มีใครรู้เหมือนกัน แต่มันก็เตรียมแผนไว้ก่อนว่าถ้าเกิดงั้นขึ้นมามันจะทำยังไงบ้าง หรืออย่างช่วงหนึ่งรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะทำวงแหวนที่เขื่อนที่อ่าวไทยบ้านเราอย่างนี้เนี่ย ครับ นะก็มีคนพูดถึงอย่างนี้นเหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมว่าพวกวิทยาศาสตร์ที่มันนักวิทยาศาสตร์ที่มันจะพูดซ้ำๆกันไปเนี่ยครับไอ้คนที่พูดทีคนนั้นพูดทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะฮิตเลอร์ยังบอกเลยเราพูดเรื่องโกหกเลยนะพูดซ้ำกันไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อ กลายเป็นเรื่องจริง จะกลายเป็นเรื่องจริงดังนั้นเราต้องสังวรไว้นิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดกันส่งเดชแล้วเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า แต่ผมก็เอามาอ้างเล่นเหมือนกันนะเช่นว่า ครับ เฮ้ยพวกเราอยู่ในออฟฟิศเราเนี่ยนะแล้วก็ปิดไฟบ้างแล้วกันนะเพื่อลดโลกร้อน แต่ความจริงผมก็บอกเขาตรงๆเหมือนกันนะคุณจะเปิดยังไงผมก็ไม่เจ๊งหรอกผมมีพนักงานเพื่อนร่วมงานอยู่100 คนเนี่ยนะไอ้แค่เรื่องไฟฟ้าปีนึงเดือนหนึ่งเป็นล้านเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกถ้าปิดไปสักดวงนึงอาจจะประหยัดไปสัก10 บาทนะดังนั้นมันไม่ทำให้เจ๊งแต่ว่ามันเป็นการเพาะนิสัยของเขานะเพื่อให้เขากลับไปบ้านก็ทำตัวเป็นคนดี ครับ อยู่ออฟฟิศก็เป็นคนดีอะไรนั้นเอง อืม นะแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ช่วยอะไรมากมาย ในมุมของดรมองว่าเรื่องโลกร้อนไม่น่าจะจริงอย่างนี้เหรอฮะ ใช่เนี่ เนี่ย ย ผมก็เขียนบทความเรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่ปี240 กว่าเรื่องโลกร้อนเรื่องเท็จเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนั้นเลย เดี๋ยวนะฮะดรแล้วไอ้เรื่องรูปถ่ายหิมะแล้วมีหมีแบบป่วยๆสกปรกอะไรเงี้ย อันนั้นมันก็เป็นรูปถ่ายมันก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่ดรว่า แต่ว่ามันมี สร้างเอง มันมีภาพดาวเทียมที่เขาเห็นมวลของน้ำแข็งที่มันลดลงในปริมาณมาก อันนี้มันน่าจะเป็นข้อมูลที่โอเคกว่าภาพหมีไหมฮะ เป็นก็โอเคกว่านะครับนะแต่ว่าต้องดูว่ามันหมายถึงช่วงไหนบ้างบางทีมันก็มีช่วงที่มันแบบว่าหดตัวลงบางทีมันก็มีช่วงที่มันเพิ่มขึ้น มันหดตัวลงตลอดนะครับที่เขาเอามานำเสนอ อืม ที่ผมเคยเห็นนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันแฟกต์แค่ไหนผมก็เลยสอบถามมาด้วยว่าเอาถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลประมาณนี้เนี่ยมันดูน่าเชื่อถือกว่า
น้องหมีไหมฮะก็น่าเชื่อถือกว่าเหมือนกันนะแต่ว่าหดตัวตลอดเนี่ยแล้วแล้วในช่วงที่อย่างช่วง3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกมันเย็นลงมันไม่พูดถึงนะโลกมันเย็นลงเนี่ยมันไม่พูดถึงเดี๋ยวในนะช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสาม โลกมันเย็นหลายปีลงเนี่ยที่ผ่านมานี่โลกเย็นลงเหรอฮะวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกเย็นลงนะในภาวะที่ผ่านมาเนี่ยโลกมีโอกาสที่อะไรนะอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยลดลงด้วยซ้ำไป อ้าวแล้วที่เขาบอกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยมันเพิ่มเกินมาตรฐานจนมันเกินเรทที่เราจะดึงกลับมาได้แล้วเนี่ยอันนี้เฟกนิวฮะอย่างเช่นเอ่อสถิติเนี่ยนะครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยแต่มันอาจจะเป็นบทความเก่าเลยนะตั้งแต่ปี2550เนี่ยนะครับครับนะอย่างสถิติพายุหมุนที่วิ่งเข้ามาในเมืองไทยแล้วเนี่ยมันก็เฉลี่ยลดลงนะหรืออุณหภูมิเฉลี่ยตั้งแต่39-49เนี่ยนะมันก็ออกมาพอๆกันนะไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าสถิติอากาศร้อนสุดหนาวสุดเนี่ยตั้งแต่ปี2495ถึง2549เนี่ยนะมันก็พอๆกัน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่ามันแบบว่าเอ่อร้อนขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่จริงอะไรเงี้ยแล้วในเรื่องของอุทกภัยหรือเลนบอมที่เกิดขึ้นหลากหลายประเทศใน2 ปีนี้ที่มันเพิ่มปริมาณเยอะเป็นพิเศษและอย่างที่เราเห็นก็สงขลาก็ทางภาคใต้ตอนล่างเราก็ประสบแบบหนักเป็นประวัติการณ์อันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับโลกร้อนเลยครับดร.โอ้อันนี้เป็นความรู้สึกนะอืมอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกครับแต่ความจริงมันอาจจะอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครัเดี๋ยวบคุยกันเอง2 ท่านก่อนนะได้ครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาก่อนลืมโอเคโอเคที่ครับลืมเอาน้ำมาได้ครับได้ โอ ครั เค บ ครับ ด โอ ร เคครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ พูดตามตรงอย่างที่ผมบอกอะคือผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบผมใช้อินเทอร์เน็ตอะผมว่าแม่งไม่รู้หรอกว่า ไอ้ข้อมูลอะไรมันจะเป็นข้อมูลจริงไม่จริงอะสมมุติว่ามันมีคลิปหรือเป็นข้อมูลที่ผมไปดูมาแล้วเขาบอกนักวิทยาศาสตร์ออกมาบอกเงี้ยตัวผมเองผมก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไงผมก็แบบแล้วมันจะต้องทำยังไงแต่ว่าเขาใช้ความเป็นวิทยาเนี่ยศาสตร์เขาจะให้ความเป็นนักวิทยาศาสตร์มาให้ทำให้เราเชื่อคือที่ผมเนี่ยผมอยู่บางบอนครับดร.ผมเด็กบางขุนเทียนแล้วผมก็มีดีไปทานข้าวที่เทียนทะเลบ้างนะฮะก็มีได้ไปนั่งใช้บริการเรือหางยาวไปดูพื้นที่น้ำขึ้นเนี่ยก็พบว่ามันก็ขึ้นมาตลอดนะครับดร.อันนี้คือด้วยลูกตาผมเองอย่างนี้ใช่คือในมุมหนึ่งเนี่ยผมกำลังคิดว่าต่อให้ผมเนี่ยไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะแต่ผมว่าวิธีหนึ่งที่แบบว่าเอาดูเรื่องโลกร้อนอะมันจะมีหลายเรื่องยิบย่อยใช่ไหมแต่ว่าเราดูเรื่องหนึ่งง่ายๆเลยก็คือเรื่องของระดับน้ำทะเลครับคือผมเพิ่งไปเที่ยวเกาะช้างมาครับคือผมรู้สึกว่าถ้าคนที่เขาอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เด็กๆอะจนโตตอนเนี้ยเขาอยู่แบบ4-50 ปีอะเราสามารถไปถามเขาได้เลยว่าเอ้ย4-50 ปีเนี่ยน้ำมันขึ้นทุกปีไหม อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าตรงนี้มันน่าจะได้คำตอบง่ายๆแบบเนี้ยซึ่งประเทศไทยมันก็เป็นประเทศที่ตะวันออกกับภาคใต้เนี่ยมันก็เป็นชายฝั่งหมดผมคิดว่าคือเราแค่ไปสอบถามคนที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ตรงชายฝั่งอะเขาก็จะสามารถตอบได้อยู่แล้วว่า4-50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไหมซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันขึ้นกับมันลงต่างกันแต่ว่าเราดูแบบค่าเฉลี่ยว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมครับผมอย่างปรากฏการณ์ที่พูดถึงเรื่องว่าสถิติน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยครับสูงเป็นปรากฏการณ์เนี่ยใน AI ก็บอกว่าเนี่ยปี36เนี่ยสูงถึงเลยสูงกว่าระดับปี36เนี่ยครับที่101มิลลิเมตรนะครับเพิ่มขึ้นประมาณสัก1.4มิลลิเมตรต่อปีอะไรแบบนั้นเนี่ยครับมีการเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะระดับน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่บริเวณเนี่ยนะครับบริเวณไหนเพิ่มขึ้นบริเวณไหนลดลง แต่ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงที่อ่าวไทยบ้านเราเนี่ยนะครับที่ว่ามีการศึกษาบอกมันลดลงทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นปรากฏการณ์ต่างๆอย่างเช่นน้ำท่วมหาดใหญ่ตอนนี้นะโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะในรอบรุนแรงมากก็ว่าโอ้โหรุนเขาบอกว่ามแรงากรอบ300 ปีเหรอฮะหโอ้โหรือว่านับไงไม่รู้จะนับไงเลยบางคนบอกว่าเราต้องทุบถนนทิ้งบ้างนะบางคนก็บอกว่าชาวเมืองจังหวัดสงขลาหาดใหญ่นี่จังหวัดสงขลาชาวเมืองสงขลาบอกว่าถ้าระบายน้ำมาผ่านสงขลานี่เขาไม่ยอมนะอะไรเงี้ยก็คุยกันไปคุยกันมาหรือบางทีก็มียิงปืนด้วยอะไรพวกนั้นเนี่ยครับมันน่ากลัวเหมือนกันนะทีนี้ไอ้ปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่จริงๆแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนกันทั้งนั้นนะครับผมมีความรุนแรงแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นนั่นเองอะไรเงี้ยเนี่ยครับอย่างเช่นว่ากรณีของสึนามิเนี่ยนะครับที่เกิดที่ภูเก็ตเมื่อปี47เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยครับมันก็เกิดรุนแรงเหมือนกันที่เกาะกระกะตั้วอะไรเงี้ยเนี่ยกระกะเตาเนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดไหน
มันรุนแรงถึงขนาดว่าท้องฟ้านะมืดไปหมดเลยแล้วก็เสียงดังถึงกรุงเทพนะชาวกรุงเทพเราคิดว่าสงสัยฝรั่งเศสมันยิงปืนใหญ่ใส่กรุงเทพเราเนี่ยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่มันระเบิดจากกาลากาตัวเนี่ยครับกาลากาเตาเนี่ย ครับ นะแล้วท้องฟ้าเนี่ยแถวนั้นเนี่ยมืดไป3 เดือนเลยนะครับ คิดดูนะถ้าเกิดวันนี้นะถ้าเกิดขึ้นมาวันนี้ใหม่เนี่ยโอ้พวก CNN หรือใครต่อใครสำนักข่าวทั้งหลายคงรายงานว่าโลกแตกแล้แน่นอนใช่ไหมครับ อ่าหรือว่า200 ปีที่แล้วนะที่หมู่เกาะซุมบาวานะครับที่แถวบาหลีลอมบอกตอนนั้นเนี่ยครับมันก็ระเบิดรุนแรงจนกระทั่งว่าสมัยรัชกาลที่2เนี่ยครับมันระเบิดรุนแรงจนกระทั่งว่าที่ยุโรปเนี่ยนะซึ่งอยู่ห่างไกลเนี่ยไม่มีหน้าร้อนมีบันทึกเรียบร้อยเลยไม่มีหน้าร้อน เพราะอะไรเพราะว่าฝุ่นควันมันปกคลุมไปแทบทั่วโลกยามหน้าร้อนขึ้นมาเนี่ยทางแสงอาทิตย์ส่องลงมาเนี่ยไม่ค่อยถึง ครับ ก็เลยปีนั้นเย็นทั้งปีพันอย่างนี้ ครับ เนี่ยมันเคยรุนแรงกว่านี้มาได้เยอะนะครับหรือว่าถ้าเราไปที่สุมาตราเนี่ยมีทะเลสาบหนึ่งชื่อทะเลสาบโทบ้าเมื่อก่อนเป็นภูเขาไฟ ไม่ใช่ภูเขาไฟธรรม ผม ดา ก็เคยเห็นอยู่ครับ พวก ครับผม ซุปเปอร์โวลเคโนปรากฏว่าลาวามันเนี่ยพุ่งไปถึงอินเดียเลยนะลาวาพุ่งไปถึงอินเดียเพราะอินเดียไม่เคยมีเป็นภูเขาไฟ ปรากฏว่าอันนั้นซุปเปอร์โวลเคโนเนี่ยเกิดขึ้นมา70,000 ปีที่แล้วเนี่ยรุนแรงขนาดนั้นโลกเรายังอยู่เลย ครับ ใช่ไหมแต่บ้านเราเนี่ยมันเห็นปรากฏการณ์อะไรขึ้นมานิดนึงเราบอกโอ้โหมันแบบไปที่สุดของที่สุดนะเพราะเราก็อยากจะดันให้มันไปที่สุดของที่สุดอยู่แล้ว ครับ เช่นอย่างถ้าผมเป็น NGO ดูแลเรื่องเด็กดูแลเรื่องโสเภณีเนี่ย ครับ ผมก็จะบอกว่าเนี่ยโสเภณีเนี่ยในเมืองไทยมีเป็นแสน ครับ โสเภณีเด็กมีเป็นล้านโสเภณีล้านโสเภณีเด็กเนี่ยมีเป็นแสนเพื่อให้คนรู้สึกว่าน่าตกใจน่าเชื่อถือในสิ่งที่เราพูดดังนั้นบางทีเราฟังผู้นี้พูดเนี่ยมันก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันมาคล้ายๆอย่างนี้ครับ อ๋อ แล้วประเทศไทยมีถึงไหมครับ หรือว่าตัวเลขมันไม่ถึง มันไม่น่าจะถึงนะไม่น่าจะถึง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ มันก็เรื่องพวกนี้มันไม่มีการเก็บสถิติใช่ไหมแล้วมันก็แบบส่วนใหญ่ก็เป็นฟรีแลนซ์อะเป็นฟรีแลนซ์แบบ ใช่แล้ว อันเดอร์กราว ตำรวจ ด์ เขาไปตรวจเขาก็บอกว่าเขาไม่เจอนะ นะเจอแม่ไม่เจอเลยนะเนี่ยการดูทำเป็น AI บอกว่าสถิติหญิงค้าบริการทางเพศเนี่ยมีประมาณ200,000 ถึง 300,000 คนนะอันนี้เป็นข้อมูล ในไทยเหรอฮะ ปี58ในไทยเนี่ยนะบอกว่าอย่างนั้นนะ โอเค แต่ ฮะ ว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดนะครับนี่ ขออนุญาตกลับเข้ามาที่เรื่องโลกร้อน กิโล ขออนุญาตกลับเข้ามาที่เรื่องร้อนคือดรมองว่าบางครั้งพอมันมีข่าวมาจากหลาย ๆ ที่มันอาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเนี่ยเราจะต้องใช้ความ ครับ ช่างใจเยอะ ๆ มากกว่าที่จะเป็นความรู้สึก ครับ ที่จะมาตัดสินว่าตอนนี้มันเกิด global warming แล้วจริงหรือไม่ดรมองไปว่า 100% ไม่มีหรือดรมองว่ามันก็ยังมีโอกาสเกิดนะแต่ว่าเรายังไม่มีอินดิเคเตอร์ที่ทุกคนมันจะแบบเชื่อไปพร้อมกันได้ว่าเอ้ย global warming แม่งมาละดรเป็นประมาณไหนฮะ ก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆเพราะว่าบางเครื่องก็มีการพิสูจน์ให้เห็นเหมือนกันนะไอ้เครื่องที่จับว่าโลกร้อนเนี่ยบางทีไปตั้งอยู่ตรงกลางแดดบางทีมันก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณที่มันแบบว่าไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเนี่ยครับนะซึ่งมันทำให้มีความผิดเพี้ยนไปเยอะเหมือนกันเนี่ยครับว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ครับโอเค บางคนก็เลยแบบตัวโลกร้อนยกทั้งว่าจะไปย้ายเมืองหลวง ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่อื่นซะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ากลัวว่ากรุงเทพเราจะแย่แต่อย่าลืมนะที่อัมสเตอร์ดัมหรือว่าที่เนเธอร์แลนด์หลายเมืองเนี่ยนะเขาบริหารจัดการได้ทำเขื่อน อยู่ใต้ดินเป็น10 เมตรอ่ะ ครับ ยังอยู่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนจนเกินไปนักอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างนั้นไอ้ที่หลาย ๆ บทความเขียนออกมาเรื่องกรุงเทพน้ำท่วม 2050 เนี่ยดรว่าไม่ต้องไปวอรี่เลยช่างแม่งอันนี้เฟกนิวดรมองงี้ อย่างเช่นภาคเนี่ยนะที่บอกว่ามีการขู่ว่าน้ำแข็งทั่วโลกจะละลายใน30-40 ปีเนี่ยนะครับ ครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยพวกที่ข้างโลกร้อนเนี่ยอาจจะจินตนาการเหมือนกับWater World เนี่ยที่เราเลยดูหนังเนี่ยครับ ครับผม นะแต่ว่าเนี่ยผมก็มีข้อมูลให้เห็นว่าเนี่ยไอ้ข้อมูลต่างๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่จริงอย่างแม้แต่เมืองเวนิสที่อิตาลีเนี่ย ครับ นะ ผ ค ม รับนะเขาบอกโอ้โหน้ำจะท่วมเวนิสทั้งหมดแล้วบางช่วงเวลาเนี่ยน้ำมันแห้งขอดจนไม่มีเหลือเลยก็มีอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมองข้างเดียวนะให้เรารู้สึกว่ามันย่ำแย่แล้วอะไรเงี้ยนะครับหรือเรื่องพายุนากิสถล่มที่พม่าบอกโอ้ยไม่เคยมีมาก่อนเลย มันก็เคยมีมาก่อนเหมือนกันนะครับนะ คือในเรื่องของไอ้น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยมันก็เป็นลักษณะว่าคือมันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าสมมุติว่ามันจริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องมีมาตรการป้องกันแล้วก็ต้องแบบว่าทำแต่เนิ่นๆเหมือนทางอัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันก็ต้องมีการสร้างการจัดการถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะตีไปว่าโลกร้อนแม่งไม่มีจริงหรอกก็คือเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนี้แหละฮะ
หรือว่าดรม โอ้ อง ต้อ ว่าง ทำอยู่แล้ว ในมุมของรัฐบาลจะต้องเตรียมรับมือไอ้เรื่องที่เราไม่ชัวร์นี้ยังไง ถึงแม้จะไม่มีเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะโอกาสที่น้ำท่วมอย่างปี 54 เนี่ยเพราะว่าเรื่องของเอ่อฝนตกหนักอะไรต่างๆเนี่ยควรจะมีอยู่แล้วนะค ค รั รั บบ จริงๆเราควรจะสร้างเขื่อนรอบๆอ่าวไทยของเราเนี่ยเหมือนอย่างในกรุงลอนดอนมีประตูน้ำเปิดปิดอะไรพวกนี้นะครับ ครับ หรือว่าแบบเดียวกับที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยแล้วเราก็สามารถที่จะสร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมาในเชิงพาณิชย์ได้นะอันเนี้ยเราควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยครับนะแต่ว่าบ้านเราจะทำอะไรก็ยักลึกติดกึกยักลึกติดกักอะไรเงี้ย ใช่ ทำไม่ ใช่ ได้ ใช่ครับผม อืม นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะเราก็ไม่เราก็ต้องทำพัฒนาเมืองให้ดีอยู่แล้วจะปล่อยให้มันจมลงไปเรื่อยๆคงไม่ได้ แม้แต่ไอ้เอ่อเอ่อสนามบินน่ะที่โอซาก้าเนี่ยนะครับ ครับ นะครับ ปรากฏว่ามันจมลงไปทุกปีปีละ10%เนื่องจากว่ามันสร้างแล้วมันอาจจะทำเสาเข็มไม่ดีหรือไงเพราะมันคือมันสร้างอยู่กลางทะเล แล้วก็ อืม ให้เครื่องบินจอดเครื่องบินกระแทกแรงไปเรื่อยๆหรือไงไม่รู้เนี่ยทุกปีมันจมลงไปเรื่อยๆอันนี้มันก็หาทางซ่อมอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ค อัน รับ นี้ ผ ก็ ม เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ โอ โอเค เค ฮะพูดเรื่องนี้พอดี อย่างนี้ผมขอถามถึงสถานการณ์ปัจจุบันเลยกันดรมองยังไงกับวิธีการแก้ปัญหาของหาดใหญ่ในตอนนี้ครับ กับที่รัฐบาลเขาทำแบบว่าแจกแจงอะไรยังไงดรได้ตามข่าวไหมฮะ โอ้ก็ตามนิดหน่อยครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอาอยู่ใช่ไหมเขาสามารถที่จะแก้ไขได้แสดงว่าเขายังคิดไม่รอบคอบอะถ้าคิดรอบคอบกว่านี้คงจะป้องกันได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ แสดงว่าการ อืม วางแผนต่างๆมันไม่ดีเท่าที่ควรถ้าวางแผนได้ดีกว่านี้ปัญหาแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นเนี่ยมัน คนก็สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะครับแล้วถ้าเราย้ายคนออกมาเนี่ยและทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านเนี่ยบางทีถูกปล้นสะดมมั่งหรือว่าถูกเข้าไปงัดแงะอะไรต่างๆเนี่ยเป็นความเสียหายเยอะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าวันหลังเขาก็จะกลับมาบางคนคิดถึงขนาดว่าต่อไปเมืองนี้คงอยู่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อันนี้ อืม เป็นการมองในแง่ร้ายจนเกินไปนะครับ อย่างเช่นที่กรุงเทพเราเนี่ยนะมีบางหมู่บ้านเนี่ยถึงหลังคาเหมือนกันนะครับ อืม นะก็คนก็กลับย้ายเข้าไปอยู่มาที่อ่านวนครเมืองเอกคนก็กลับเข้าไปอยู่ แต่ถ้าหมู่บ้านที่รวยๆคนรวยๆเนี่ยบ้านหลังหนึ่งประมาณ20-30 ล้านอย่างเนี้ยบางทีไม่เข้าไปอยู่แล้วทิ้งเลยไปซื้อบ้านที่อื่นเลยคือคนรวยมันก็อาจจะทำอะไรไม่น่าเกลียดมันก็อาจจะย้ายทิ้งไปเลย แต่ถ้าคนชาวบ้านชาวช่องจริงเนี่ยเขาก็ยังย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมของเขาแน่นอนไม่ต้องห่วง อืม อืม ดรคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแค่ความไม่มีประสิทธิภาพของหน่วยงานรัฐอย่างเดียวไหมหรือว่าคนไทยในพื้นที่คนในจังหวัดมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบตรงนี้ด้วยครับบางคนเขาก็พยายามจะโทษหลายฝ่ายดรมองเรื่องนี้ยังไงฮะ มันก็มีมันก็อาจจะไม่ใช่ถึงเวลาต้องไปโทษมาจะหาทางแก้ไขยังไงเนี่ยครับแต่ว่าปัญหาคือเอ่อในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คงจะต้องพยายามที่จะช่วยเหลือกันตอนนี้คงต้องช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับบรรเทาทุกข์ก่อนเนี่ยครับ อืม วันหน้าวันหลังพอหลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วเนี่ยนะมันยังมีโคลนตมอีกเยอะแยะ โอ้ ที่ มี เราต้องขูด เยอะ อ เล อกไป ย เนี่ยเอาอันนี้เรื่องใหญ่เลย ใช่ ไปแค่ทางเหนือเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องคิดอีกมากมาย คือนอกจากแค่ไม่ใช่แค่ความเสียหาย แต่ว่าพอมันท่วมแบบว่าท่วมทุกพื้นที่ทุกอนูอ่ะมันก็ทำว่าถ้าเกิดต่อให้น้ำมันลดแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของงานด้วยเรื่องของการทนุบำรุงสร้างซ่อมอะไรใหม่ มันก็ค่อนข้างยากนะดรผมว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาแบบไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนไหมฮะกว่ามันจะแบบกลับมาพอใช้ชีวิตได้ตามปกติ ใช่ ใช่ ใช่ไหม ใช่ อืม คงเป็นอย่างนั้นแหละต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรทีเดียวถึงจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้เมื่อกี้ผมส่งลิงก์มาให้ดูนะเก็บไว้ดูเล่นได้ว่า ครับ ที่ผมสำรวจมาเนี่ย ครับผม ที่เอาจากข้อมูลมาเนี่ยนะในรอบ100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้น1 องศานะฮะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแรบสแปนไม่ใช่100 ปีแล้วเป็นสแปน 1,000 ปีเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้น 1.5 องศา ครับ 1,000 ปีเนี่ยแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นน้อยมากเลยอ่ะมีเฉพาะในช่วงเนี้ยที่100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น1 องศานะครับ ดังนั้นในอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรมากมายเป็น4-5 องศาอย่างที่เราเข้าใจอะไรเงี้ย อืม เพราะตอบตามสถิติเนี่ยแล้วก็ในรอบ70 ล้านปีเนี่ยนะผมส่งไปในลิงก์มาให้ดูเนี่ย 70 ล้านปี ในร อะ อบ ครับ 70 ล้านปีที่ผ่านล้านปีเนี่ยโลกเคยร้อนกว่านี้อีกเป็นระยะใช่ โลก ใช่ เคยร้อนกว่านี้เป็นระยะเนี่ยที่ผมส่งมาให้ดู ครับ อันนี้ ผม ไอ้พวกอย่างนี้นี่ไอ้พวกที่เป็น NGO ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้นะเพราะว่า ครับ พูดไปมันจะไม่จะเสียหายเขาอ่ะ โอเคเดี๋ยว กลับมาเรื่องเราดีกว่า ได้ ต่อ ครับ เรื่อง ได้ เรา เดี๋ยวผมอยากจะคุยเรื่องของไอ้น้ำท่วมอีกสักนิดนึงว่า คือมันก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่มันท่วมทุกปีฮะดรในพื้นที่ตรงนั้นนะ อืม แต่ว่าทำไมเราถึงแบบว่าไม่สามารถมีมาตรการหรืออะไรป้องกันได้ดรคิดว่า ถ้าไม่อยากให้มันเกิดหนักกว่านี้อีกเนี่ย เราควรจะเตรียมรับมือกับครั้งหน้ายังไงบ้างที่เรายังไม่ได้ท
ถ้าเราศึกษาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องศึกษาอย่างที่ในอเมริกาเนี่ยมี flood map แผนที่น้ำท่วมตรงไหนมันน้ำจะท่วมแล้วจะป้องกันยังไงเนี่ยครับอย่างเช่นถ้าเราดูถึงเรื่องภูมิประเทศของหาดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นก้อนกระทะอยู่ฮะมีน้ำไหลมาทางด้านไหนบ้างแล้วเราจะระบายน้ำยังไงดีนะมันน้ำถ้ามีมวลน้ำไหลมามากเกินกว่าที่เราคิดเนี่ยเราจะไปทางไหนต่อได้บ้างอะไรเงี้ยเนี่ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาดูนะแต่ที่ผ่านมาแหละจะไม่ได้ทำอย่างเป็นกระบวนการเท่าที่ควรเนี่ยเราก็เพียงแค่ว่าเห็นว่าเราเคยพอรับมืออย่างนี้ได้แล้วเนี่ยก็มาใช้ตามเดิมๆไปคิดว่ายังเอาอยู่นะแต่ไม่คิดว่าถ้าเกิดมันมีฝนตกมาเยอะมันจะเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เราควรจะมีการศึกษาให้ดีกว่านี้ครับ พี่บวงว่าเรื่องนี้ต้องแก้ไงในมุมของพี่บวงได้ดูข่าวเนี่ยมีตามบ้างไหมหมายถึงระยะสั้นหรือระยะยาวอ่ะผมว่ามันขึ้นอยู่กับมันก็ต้องระยะยาวอ่ะ คำถมว่าจะแก้เรื่องอะไรระยะไหน คือคำถามกูหลายๆคนมีคำถามนี้เหมือนกันก็คือว่า มันก็เกิดขึ้นทุกปีทำไมการวางผังเมืองหรือการทำทางน้ำไหลให้มันสบายทำไมมันถึงไม่ได้ทำมาก่อนหน้านี้ อันเนี้ยเป็นคำถามที่หลายๆคนคงมีในหัว คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าคนมันไม่ใส่ใจปะ เอ้ย มีความเป็นไปได้ไหม คือทุกครั้งที่มันน้ำท่วมอ่ะคนในพื้นที่มึงไม่ใส่ใจได้หรอวะเพราะว่าบ้านมึงเพิ่งแบบมีโคลนนะก็มันก็ต้องคุยก็ต้องบ่นกันอ่ะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บอ่ะเหมือนกับทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยอ่ะพอมึงเดือดร้อนก็บ่นแต่ว่าพอมันผ่านช่วงบ่นไปปุ๊บทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ก็ไม่ไปสร้างมาตรการป้องกัน คือยังไงเป็นนิสัยคนไทยอย่างเงี้ยหรือมันต้องอธิบายเหตุการณ์นี้ยังไงวะว่าทำไม คือ มัน ผมรู้สึกว่ามันไม่ไอคำว่าไม่ใส่ใจของผมอ่ะมันหมายถึงว่าเขาอ่ะอยากจะแก้ไข แต่เขาไม่รู้วิธีแก้ไข อืม คือมองในมุมง่าย ๆ ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังเลือกผู้แทนตัวแทนของจังหวัดเขาอะเป็นคนเดิมๆเป็นพรรคเดิมๆนึกออกปะ ใช่ คือเขาก็อยากจะเปลี่ยน แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนยังไง แล้วพอถึงเวลาเลือกตั้ง อันนี้ผมก็เดานะ จากแบบว่าคนที่ได้ชนะการเลือกตั้งอะมันเป็นคนเดิมๆไง ใช่ พอถึงเวลาเลือกตั้งก็คือ กูไม่รู้จะเลือกใครกูก็เลือกคนนี้แหละ อืม คือเขาอะอยากจะใส่ใจไงแต่เขาไม่มีวิธีเขาไม่มี proxy ที่จะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วพอคนเดิมๆเข้าไปก็พอประกันได้เหมือนเดิมก็บอกเราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สุดท้ายก็เกิดปัญหาเหมือนเดิม ก็ใช่กันนะก็ใช่นะอย่างที่พี่บวงพูดอ่ะคือเขาก็ไม่รู้วิธีแก้เขาไม่รู้จะต้องเลือกใครมาทำหรือว่าอะไรเงี้ยชินกับเดิม มาเป็นอย่างนั้นไหมครับดรที่ผมพูด ผมพอจะแบบว่า แน่นอนผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่พยายามจะดูจากข้อมูล ก็นักการเมืองก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนหนึ่งมั้งครับนะแต่ว่าอาจจะมีประเด็นอื่นบ้างเนี่ยครับที่แล้วแต่เรามองเห็นว่าแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะเลือกคนใหม่แทนอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้ครับ ในเรื่องตรงนี้เนี่ย มันก็มีคนบางกลุ่มบางก้อนการเมืองเนี่ยมองว่า โอ้ยตอนนี้รัฐบาลโดนหนักเลยนะ แต่เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้สถานการณ์ที่มันฉุกเฉินและเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่เราเลือกไม่ได้เนี่ย คือสถานการณ์ตรงนี้ต่อให้พรรคการเมืองไหนต่อให้สีไหนมาเนี่ย ก็โดนอยู่ดีก็แก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดี อันนี้ดร.มองเหมือนกันไหมฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคนไหนมาก็อาจจะแก้ไขอะไรได้ยากในขนาดนี้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่บุคคลคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยครับอาจจะอยู่ที่ว่าเราจะต้องพยายามที่จะคิดให้ดีๆเนี่ยนะผมพยายามที่จะดูเรื่องความสูงอยู่ใกล้ๆของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆเขาอะไรตรงนี้เนี่ยครับ จริงๆแล้วเรามีการระบายน้ำลงไปสู่ทะเลสาบสงขลาได้รวดเร็วกว่านี้เนี่ยก็จริงๆก็มีอยู่นะมีคลองไปอะไรต่างๆของอุตภาวอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ว่าเขาอาจจะคาดการณ์ว่ามันไม่ได้ลงมารวดเร็วบ้านนี้นะมีเขาอยู่หลายๆเขาแถวนี้เนี่ยครับ ผมเห็นข่าวว่าดร.เรื่องนี้เขาบอกว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เป็นลำคลองระบายน้ำหลายส่วนเนี่ยถูกเอาไปใช้เป็นพื้นที่ทำมาหากิน คือก่อนหน้านี้มีการวางคลองอยู่แล้ว แต่ว่าชาวบ้านเริ่มลุกพื้นที่เข้ามาทำเป็นพื้นที่ตัวเองจนคลองเนี่ยมันติดไปหลายช่วงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นบางส่วนพื้นที่ถนนอะไรบางส่วนที่มันวางแนวแล้วมันไปกั้นให้น้ำมันกักอันนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเห็นในภาพข่าวนะแต่ผมไม่ได้รู้แฟกต์นะฮะเขาบอกมาประมาณนี้กันคือมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแชร์ในประเด็นตรงนี้คือผมเนี่ยอยู่ไต้หวันฮะดร.ผมไม่ได้อยู่เมืองไทยผมย้ายมาอยู่ไต้หวันเหรอผมกับเพื่อนผมบวงเนี่ยเราคุยกันแบบข้ามประเทศอย่างนี้ทุกวันแล้วมันก็มีหลายแง่มุมของที่ไต้หวันเนี่ยที่เขาคือใช้เป็นมาตรการในการเผชิญหน้ากับภัยพิบัติผมอยากเอามาแชร์ได้หนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กในเมืองไทยไหมอะไรยังไงเดี๋ยวขออนุญาตแชร์มันมี3ข้อ3อันที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วเราทำได้เลยเรื่องแรกคือที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็บังคับทุกคนเกณฑ์ทหารเหมือนกันก็มีความจำเป็นจะต้องใช้การเกณฑ์ทหารไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นโดยเฉพาะในเวลานี้เนี่ย
แน่นอนแล้วก็เห็นการฮึ่มๆกันของจีนไต้หวันใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือที่กฎหมายบังคับให้ชายจะต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ยเขามีออปชันให้ไปเป็นทำอย่างอื่นด้วยครับที่ไต้หวันไม่ได้ต้องเป็นทหารอย่างเดียว คุณสามารถเลือกได้ว่าไอ้ช่วงเวลาเกณฑ์ทหารเนี่ยคุณอยากไปฝึกอาชีพอะไรเขาจะมีที่ผมเคยได้ยินนะคุณเลือกไปเป็นนักดับเพลิงก็ได้ คุณเลือกไปเป็นกู้ภัยธรรมชาติก็ได้ หรือคุณจะเลือกไปเป็นสังคมสงเคราะห์ก็ได้ หรือคุณจะเลือกไปเป็นทหารก็ได้ เพราะฉะนั้นชายทุกคนที่เข้าไปแต่ว่ารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับไปยิงหรือว่าไปบวกกับใครเราเป็นสายซัพพอร์ตเราเป็นแบบคอยดูข้างหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีออปชันในการเลือกว่าโอเคผมมาทำตามกฎหมายนะแต่ผมไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารผมไปเป็นนักดับเพลิงผมจะไปฝึกเป็นนักดับเพลิงแล้วตลอดระยะเวลา1 ปีที่เราใช้คำว่าเกณฑ์ทหารเนี่ยก็คือเราฝึกเป็นนักดับเพลิงอาชีพซึ่งเพื่อนผมที่เป็นวัยเดียวกันเนี่ยผมก็มีพูดคุยแลกเปลี่ยนก็คือเขานี่แหละเขาเป็นคนที่เลือกไปเป็นนักดับเพลิงแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีเพราะว่าได้เงินเดือนได้สกิลในการ rescue คนอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าไอ้กฎหมายตรงเนี้ยมันค่อนข้างดีมากๆครับเพราะมันไม่ทำให้เยาวชนอ่ะต่อต้านเกณฑ์ทหารด้วยมันมีทางเลือกอื่นให้ไปออปชันแบบนี้เนี่ยดีหรือไม่ดียังไงฮะที่ไต้หวันเนี่ยครับผมเคยไปอยู่ที่เรียนที่เมืองเถาหยวนครับว่าทุกปีผมก็จะไปงานประชุมอสังหาริมทรัพย์ที่นั่นครับเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรมากมายนักแต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอ่าวิธีการที่มันแบบว่าดีก็คือว่ามันจะมีinterconnected system เนี่ยครับที่ทำให้แบบว่าทางหน่วยงานที่เรื่องเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศเขาเนี่ยแล้วก็ร่วมมือกับทางชุมชนต่างๆในการจัดการบริหารที่ดีเนี่ยซึ่งทำให้เขาทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนในการที่จะร่วมแก้ปัญหาได้เยอะเนี่ยครับมีอะไรได้อพยพได้ทันใช่หรือที่เวียดนามก็คล้ายๆกันนะครับมีพายุมาปุ๊บเนี่ยมันอพยพประชาชน300,000 คนทีเดียวเลยนะครับ บ้านเราอย่างที่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยถ้าเราย้ายคนไปเนี่ยความสูญเสียจะน้อยกว่านี้เยอะใช่ใช่ไหมแต่นี่ไม่ได้ย้ายอะไรเลยก็อยู่หลังคาบ้านนะมื้ออ่านั้นกินบนที่สูงๆเลยกินบนหลังคาบ้านอะไรอย่างนี้นี่มันคงไม่ไหวอะไรเงี้ยนะครับแต่คนที่ป่วยอยู่ก็อาจจะเสียชีวิตไปเลยหรือครับทั้งในโรงพยาบาลมาและที่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็ครับขาดการติดต่อของคอมมูนิตี้เท่าที่ควรเนี่ยไม่มีการ engage เท่าที่ควรอันนี้เป็นครับสิ่งที่น่าเสียดายครับ พี่บวงว่าไงน่าอยากพูดนะพี่บวงพี่บิ๊กถามไม่ตรงคำตอบผมถามไม่ตรงคำตอบเหรอเออผมต้องถามว่าไงถึงจะตรงคำตอบอ่ะหรือต้องถามว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงอ้าวไม่ใช่ถามเรื่องว่าเอาทหารไปทำอย่างอื่นไม่ดีเหรอด็อกเตอร์ไม่ได้ครับไอ้นโยบายที่ผมเสไม่นอมาเนี่ยดรตอบถูกแล้วแต่ว่าถามพี่บิ๊กถามไม่ตรงคำตอบอ๋อไงผมขอโทษเองผมถามไม่ตรงครับไม่แล้วเป็นไรเราข้ามไปเรื่องอื่นก็ได้ข้ามไปเรื่องอื่นอ้าวพี่บวงอ่ะพี่บวงเอาเรื่องนี้ก็ได้พี่บวงว่านโยบายนี้โอเวิร์กไหมหรือว่ามันจะใช้ในประเทศเราได้ไหมมันก็โดนโกงกินอยู่ดีปะมันไม่ใช่โดนคอร์รัปชันอยู่ดีเรื่องของคอร์รัปชันที่พูดถึงแต่พูดถึงว่าไต้หวันเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เผชิญภัยพิบัติมากกว่าประเทศอื่นเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นเกาะเล็กๆและแบบว่าเป็นพื้นที่พายุผ่านเพราะฉะนั้นในมุมมองของรัฐเขาก็อยากจะให้มันมีทรัพยากรคนที่มันมีความเชี่ยวชาญหรือฝึกมาทางนี้โดยเฉพาะนึกภาพออกไหมคือไม่ได้อยากจะให้ชายทุกคนแม่งไปเป็นทหารหมดแล้วมึงก็แบบไปยืนตะเบ้ไปยืนตามระเบียบพรรคอย่างเงี้ยแต่ว่าสกิลอื่นมันไม่มีไงแต่ว่ามึงแบ่งทรัพยากรมนุษย์ส่วนหนึ่งให้แม่งไปฝึกดีลกับภัยพิบัติธรรมชาติโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยแน่นอนว่าทหารก็เข้าแต่ว่าไอ้หน่วยงานที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่ามันก็ต้องเป็นทีมที่มันฝึกมาในการแก้ไขภัยพิบัติโดยเฉพาะอุปกรณ์มันก็พร้อมกว่าอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหมไม่ได้พูดในมุมของคอร์รัปชันแต่พูดในมุมของนโยบายที่บริหารจัดการประชาชนครับผมแต่อย่างหนึงคือว่าไต้หวันเนี่ยมันจำเป็นต้องเกณฑ์อาหารหรือจำเป็นต้องมีทหารเพราะว่ามันต้องเผชิญหน้ากับจีนแผ่นดินใหญ่อะไรใช่ใช่เงี้ยเนี่ยครับใช่ใช่นะหรือว่าหลายประเทศอย่างเกาหลีก็เหมือนกันต้องเผชิญหน้าเกาหลีเหนือเนี่ยผมไปครับเกาหลีมาก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับนะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะความจำเป็นในการเกณฑ์อาหารเนี่ยอาจจะไม่มีเราควรจะรับสมัครนะครับรับสมัครทหารเนี่ยเข้ามาเป็นทหารใครสนใจจะได้เป็นทหารอาชีพอืมนะแล้วก็เป็นไต่ลำดับขั้นไปเลยอาจจะตั้งแต่ระดับพลทหารนายสิบอะไรไม่นี้ไปเรื่อยครับนะฮะ เราจะได้แบบว่าไม่ได้เอาไปเลี้ยงไก่หรืออ่าไปซักกางเกงลิงหรืออะไรพวกนี้ครับผมเราควรจะเปลี่ยนอืระบบมผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนนะอยากสมัครเป็นทหารแล้วพอสมัครจนเพียงพอแล้วเนี่ยเราก็จะได้เลิกระบบการเกณฑ์เนี่ยซึ่งมันจะประหยัดงบประมาณมากกว่าเสียเวลาออกไปเดินตระเวนเกณฑ์กันอะไรต่างๆเนี่ยครับนะครับระบบนี้เราน่าจะ
เลิกได้แล้วเนี่ยครับ อืม สำหรับประเทศไทยเรานะเราควรจะรณรงค์เรื่องนี้ ส่ว คน รับ ส่วนประเทศอื่นบางประเทศจำเป็นอิสราเอลอะไรเงี้ยไม่เกณฑ์ทหารไม่ได้ขนาด50-60ยังต้องกลับไปเป็นทหารได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ครับผม อืม ได้ไหมพี่บวง นโยบายนี้ หรือป ก็ ฏิเสธ คือผมรู้สึกว่านโยบายมันออกได้แหละ แต่ว่าใครจะเลือก อ้าวพี่บวงไม่สนใจเหรอ สมมุติว่าผมชูนโยบายนี้พี่บวงไม่สนใจเหรอ ผมแบบพรรคการเมือง อ้าว เบอร์หนึ่ง ผมสนใจอะมันก็ไม่เกี่ยวเพราะสุดท้ายคือเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย อ้าวใช่ ถ้าสมมุติว่าคนที่สนใจมันมีน้อยอะมัน ช่า ไม่ ง มีคนเลือกอะมัน อ่ะ มันก็เท่านั้นไหม ช่างคนที่มันไม่สนใจไงผมถามว่าพี่บวงสนใจหรือเปล่า มันเวิร์กในหัวมึงไหมหรือว่าไม่ อ้าว จำเป็น ผมว่าก็เวิร์กนะผมก็เวิร์กนะ ได้นะ แต่ว่าคือเรามองหลายมุมไงในมุมในหัวเราว่ามันเวิร์ก อ่า เพราะทหารตอนนี้เนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนี้ที่ไทยอะ อืม เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์ อืม ในมุมของในหัวมันเวิร์กแต่ในมิติของความเป็นจริงว่าคนมันจะเลือกไหมโว้คนไม่เลือก เพราะ ผมว่าคนอาจจะไม่ได้มองเห็นประโยชน์ เอ้าลูกหลานมึงไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วมึงได้ไปฝึกเป็นนักดับเพลิงมึงได้แบบว่าเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์ procedure แบบว่า emergency call อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูก็อยากเรียนด้วยกูอยากเรียนเป็นนักดับเพลิงมากกว่าที่จะไปเป็นทหารอีก ใช่เหรอกูว่าคนไทยไม่สนใจนะเว้ย จริงเหรอวะ กูว่าคนไทยสนใจว่าแบบมึงจะมีนโยบายแจกเงินหรือเปล่ามึงจะมีนโยบายทำให้แบบชีวิตกูดีขึ้นหรือเปล่า โอ้ยปวดร้าวเลยพูดอย่างเงี้ย แต่ผมว่าถ้าเราสามารถที่ คิดว่าไงครับ จะทำประชามติได้เนี่ยนะ มันก็จะ ผ ดี มว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยนะกับการที่อยากไม่มีการเกณฑ์ทหาร เพราะเราสังเกตดูเนี่ยหลายคนเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงต่างๆนะผมเคยมีพนักงานเพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่งเนี่ยถึงเวลาเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาตัวสูงใหญ่มากเลยต้องเป็นทหารแน่นอน ครับ นะก็ไปกินถึง140 กิโลกรัม จนกระทั่งว่าผ่านพ้นจากการที่เป็นเกณฑ์ทหารแล้วค่อยลดลงมาตอนนี้เหลือแค่100เศษๆแล้ว ครับ อะไรมองนี้เนี่ยเพราะว่าชาวบ้านหลายคนคงไม่อยากจะเป็นหรอก แต่ถ้ามีหลายคนก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยใช้ระบบอาสาสมัครเนี่ย ดีที่ น่า สุด จะดีกว่า ครับผม นะเพราะว่าเป็นแล้วเขาจะได้ไปทำมาหากินอย่างอื่นได้ด้วยแต่ถ้าเป็นทหารเนี่ยเขาก็ไปฝึกทหารเป็นนักดับเพลิงก็ได้ หรือไปฝึกทหารไปทำอย่างอื่นก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นอกเหนือจากว่าพาไปเลี้ยงไก่อะไรเนี่ย ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสม อันนี้คือเรื่องแรกที่ผมคิดว่ามันเป็นนโยบายที่น่าสนใจมากๆสำหรับผมแล้วกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าทาง practical มันเวิร์กยังไง แต่ว่าจากที่ถามคนที่มันไปประสบการณ์จริงๆมาเขา enjoy มากแล้วเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของชีวิตที่สนุก แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไร อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองคือเรื่องของศูนย์อพยพที่พี่กิฟต์ทาครูสพี่โบงเห็นพี่กิฟต์ทาครูสเขาเสนอเรื่องนี้ไหมการสร้างศูนย์อพยพในหัวเมืองต่างๆ หรือว่าทางทิศภาคต่างๆ แต่ว่าผมจะมาแชร์ว่าในมุมของไต้หวันอะเรื่องของศูนย์อพยพเนี่ยเขาทำยังไง คือที่นี่เนี่ยเขาจะไม่สร้างศูนย์อพยพพี่บวงเพราะว่าพื้นที่เขาน้อย สิ่งที่เขาทำคือเขาจะคุยกับผู้ประกอบการที่มีตึกโครงสร้างขนาดใหญ่ที่มันเพียงพอที่จะรับคนเยอะได้ โดยไม่สนว่าไอ้ตรงนั้นอะแม่งจะเป็นอะไร ยกตัวอย่าง กูเนี่ยอยู่ในตึกแถวข้างล่างเป็นร้านกาแฟนะ คนในย่านกูเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้าเกิดภัยพิบัติหรืออะไรก็ตาม สถานที่ที่คนในเขตนี้จะต้องไปคือคล้ายๆแมคโครพี่บวกข้างๆบ้านกูเดินไป2 นาทีจะมีแมคโครใหญ่ๆแล้วถ้าเกิดว่ากูเดินไปแมคโครเนี้ยข้างหน้าป้ายก็จะเขียนว่าในอำเภอตรงนี้นะแมคโครเนี่ยคือจุดรวมพลของเขตตรงนี้แล้วทุกๆเขตมันก็จะมีจุดรวมพลสำหรับภัยพิบัติหรือเหตุการณ์อะไรต่างๆคือทุกคนจะรู้หมดโดยที่ไม่จำเป็นต้องสร้างศูนย์อพยพเพิ่มเติมแต่ว่าใช้เป็นการโคเปเรทแล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนเนี่ยมันมีการกักตุนอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่รัฐเขาเล็งว่าคุณจำเป็นต้องร่วมกับรัฐนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องยอมเอาพื้นที่ของคุณมาทำเป็นแบบว่าเป็นเชลเตอร์พักอาศัยดูแลคนได้ไม่ต่ำกว่า7 วันอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีไหมเวิร์กไหมหรือยังไงก็เวิร์กนะ ได้ไหมแต่ว่าเอามาใช้ที่ไทยก็คือเขาจะยอมเหรอไอเดียมันเวิร์กอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่ใช้ถูกป่ะแต่พอจะเอามาปรับใช้ที่ไทยคำถามคือเขาจะยอมเหรอคนที่เป็นเจ้าของอ่ะอันนี้คืออย่างแรกแล้วก็อย่างที่สองถ้าทำศูนย์อพยพนะคือกูนึกภาพออกเลยเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดบ่อยมันไม่ได้เหมือนแบบว่าที่ไต้หวันหรือที่ญี่ปุ่นที่มันมีปัญหาบ่อยใช่ไหมนานๆมันเกิดทีมึงนึกภาพถ้าไทยทำศูนย์อพยพนะอย่างแรกคืออะไรแม่งแดกงบมาแล้วอย่างที่สองคือมีศูนย์ตั้งขึ้นมาจริงแต่ว่าตอนเกิดปัญหามึงเข้าไปอ่ะแม่งเป็นตึกร้างข้างในไม่มีอะไรแล้วก็แบบอ้าว2 เด้งเชี่ยก็เข้าใจว่ามันไม่น่าเป็นอย่างนั้นไหม
พี่บวงมองโลกในแง่ร้ายไปหรือเปล่าพี่บวง ก็เอาง่ายๆว่าคนเข้าไปช่วยก็ยิงปืนไล่หลังมา มองโลกในแง่ร้ายไหม คือไอ้เรื่องยิงปืนไล่หลังเนี่ยที่ผมเห็นข่าวนะเราก็ไม่รู้ว่าเขายิงเพราะอะไรนะแต่ว่ามันก็พอจะจินตนา บางคนอาจจะมองว่าแบบมันไม่รู้จะทำไงแล้วก็คือยิงปืนเพื่อเรียกความสนใจให้แบบมาช่วยหน่อยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ แต่ว่า ก็ ผมก็พยายามจะจินตนาการว่าถ้าเกิดว่ามึงติดอยู่ในบ้านมึงอยู่บนหลังคาแล้วแม่งมืดตึ๊บไม่มีอาหารมึงแบบไม่ได้กินข้าวมา3 วันมันก็อาจจะมีความเครียดบ้างนะพี่บวงที่แบบอาจจะทำให้มึงแบบ เข้าใจ จะได้ใช่ไหมล่ะ มันอาจจะแบบว่าถึงจุดที่แบบว่าไม่ไหวแล้วกูยิงปืนเรียก กูแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็พอเข้าใจได้ก็อันนี้คือเรื่องที่2ของไต้หวันอันที่3เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วคือเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไต้หวันมีแจกสมุดสีส้มที่ชื่อว่า crisis management พี่โบเคยเห็นนะเห็นข่าวนี้ปะ คุ้น ด็อกเตอร์เคยเห็นหนังสือสีส้มของทางไต้หวันที่เขาแจกไหมครับเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณกลางปีเนี่ยไม่เคยเห็นนะฮะด็อกเตอร์เสียงไม่อยู่แล้วฮะ ๆดร.กดปิดไมค์ไปครับตะกี้ มาแล้ว ครับ ตัวที ผม ตัวทีอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าอย่างหนึ่งคือเมื่อ12พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองเนี่ยครับไต้หวันก็ย้ายคนถึง 8,300 คนนะออกจากพื้นที่ที่มันจะมีพายุผ่านวันที่เขาเรียกว่าพายุผ่านเนี่ย ครับ นะมีการย้ายคนถึง 8,300 คนเหมือนกันอาจจะอยู่ในตึกหรือในโรงเรียนหรือในสนามกีฬาหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับที่แข็งแรงอย่างที่คุณบวงว่าเนี่ยก็จะทำให้แบบว่าป้องกันความเสียหายอยู่ในเคาน์ตี้ต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยครับมีการย้ายเหมือนกันแต่ว่าขนาดย้ายแล้วเนี่ยนะก็ยังทำให้เกิดเนี่ยก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมแต่เนื่องจากพายุเนี่ยยังมีคนเสียชีวิตไปถึง51 รายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับก่อนหน้านี้เดือนเซปเทมเบอร์ก็เสียชีวิตไปประมาณ18 รายแต่ก็มีการย้ายประชาชนประมาณ 8,000 กว่าคนอะไรเงี้ยนะครับมีการย้ายเกิดขึ้นเหมือนกันต่อเลยครับคือเก็บได้ข้อมูลเฉย ประเด็นที่3ที่ผมจะบอกคือไอ้สมุดสีส้มคือทางรัฐบาลไต้หวันเนี่ยเขามีแจกอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้แจกทุกปีแต่ปีนี้มันมีดราม่าครับด็อกเตอร์เพราะว่าเขาปีนี้เขาพิมพ์ดีเลยแล้วเขาแจกเวอร์ชั่นใหม่แล้วเวอร์ชั่นใหม่ที่มันเป็น crisis management เนี่ยมันมีเพิ่มเข้าไปบทหนึ่งก็คือเป็นบทที่เขียนว่าถ้าเกิดสงครามหรือเกิดการบุกของประเทศจีนเนี่ยคุณจะต้องเตรียมตัวรับมือแล้วก็หลบหลีกการบุกลุกลานยังไงซึ่งพอมันมีบทนี้เข้ามาเนี่ยคนไต้หวันก็มีการตื่นเต้นนะครับว่าอ้าวเฮ้ยรัฐบาลเตรียมตัวจะรับสงครามแล้วเหรออะไรเงี้ยก็มีเป็นการพูดถึงในระดับหนึ่งแต่ว่าก็มีหลายคนเขาก็สนใจบอกว่าหนังสือเล่มนี้มันน่าสนใจนะผมก็เลยไปเอาหนังสือเล่มนี้มาแล้วผมก็ตั้งใจว่าจริงๆอยากจะเอามาคุยเอามาดูว่าในทางไต้หวันเนี่ยเขามีมาตรการรับมืออะไรยังไงบ้างแต่ว่าถ้าผมคุยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุยเรื่องด็อกเตอร์ผมเลยอาจจะเก็บเอาไว้เพียงแต่ว่าเนี่ยครับไม่ใช่เล่มนี้นะคะด็อกเตอร์ไม่ใช่เดี๋ยวไต้หวันเนี่ยสูตรสีส้มส้มไต้หวันแต่ว่าไม่ใช่เล่มนี้อันนี้อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วของผมเนี่ยอัปเดตมากเลยครับคือ24 เมษายน 2023คือไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ผมอธิบายคร่าวๆคือเขาจะบอกวิธีการรับมือภัยพิบัติธรรมชาติทุกรูปแบบแล้วก็การเข้าใจรหัสไซเรนต่างๆสิ่งที่คุณต้องเตรียมสำหรับ1 คนต้องมีอะไรบ้างถ้าคุณไปติดอยู่ในบ้านคุณจะต้องทำอะไรแล้วสิ่งของรอบตัวมีอะไรใช้ได้บ้างก็คือในสมุดเล่มเล็กๆเนี่ยจะมีวิธีการรับมือทุกแบบเลยอาจจะมีพูดถึงการดูแลคนแก่หรือว่าการดูแลเด็กอะไรอย่างนี้ด้วยผมคิดว่าไอ้หนังสือเล่มนี้มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าประชาชนน่ะพอเวลามันเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นภัยพิบัติแล้วอ่ะการสื่อสารอะไรอย่างนี้มันก็ยากถูกไหมแต่ว่าถ้าทุกคนมันมีหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ตัวเนี่ยมันอาจจะยังพอหาช่องทางในการติดต่อหรือแจ้งศูนย์ต่างๆนานาได้ซึ่งเขาก็แจกฟรีผมก็ได้มาเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปกนิดนึงนะครับดร.ดูหน้าจออยู่ใช่ไหมฮะหน้าปกมันประมาณนี้ครับผมนี่หน้าตามันก็เหมือนโอเรนจ์เลยนะเขาทำให้มันดูน่ารักเพราะว่าเขาต้องการให้เด็กสามารถเข้าถึงได้ด้วยก็จะทำแบบว่ามีการออกแบบดีไซน์ให้น่ารักแต่ว่าอันนี้จะคุยยาวก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเอาไว้ทีหลังแต่ที่จะบอกก็คือว่ามันเป็นจุดที่3ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเตรียมตัวรับมือได้ดีมากเพราะว่าแม้มันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะในหนังสือมันสรุปบอกทุกอย่างแล้วเขาก็แจกฟรีหย่อนถึงบ้านไม่ต้องไปรับอะไรอย่างนี้ด้วยตัวเองทุกคนได้หมดพี่บวงอันนี้ดีไหมพี่บวงดีแต่กลับมาเรื่องของเมืองไทยเรานะเมืองไทยเราเนี่ยกรณีที่พูดถึงเรื่องว่าถ้าเราเอาเงินไปจ่ายภาษีเยอะแยะเนี่ยนะเดี๋ยวพวกนักการเมืองเอาไปโกงกินกันเนี่ยนะจริงๆอันนี้ต้องแยกเป็น2 มุมนะก็คือว่าการจ่ายภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ดีของพลเมืองครับส่วนการโกงกินก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องแก้ไขปัญหาไงที่ไม่ให้เกิดการโกงกินนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเน้นเรื่องการเสียภาษี
ไอ้เรื่องประเภทเป็นโรบินฮูดเนี่ยไปปล้นคนรวยมาช่วยคนจนเนี่ยอันนี้เป็นแบบในหนังอะไรเงี้ย ครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยที่ดีเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะเอามาช่วยคนจน แต่ว่ามันอยู่ที่การคอร์รัปชันเราจะแก้ปัญหายังไงในอีกเรื่องหนึ่งนะครับครับดังนั้นบางคนเนี่ยมันก็เลยเน้นเรื่องว่าสร้างภาพนะสร้างภาพด้วยการบริจาคเงินสารพัดอะไรต่างๆเนี่ยนะเพื่อที่จะทำตัวเป็นคนดี ครับ แต่จริงๆมันหนีภาษีครับ แต่จริงๆมันหนีภาษีมันไม่ยอมที่จะจ่ายเงินอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องแยกแยะเพราะบางทีมันมีภาพที่มันซ้อนกันอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าคนที่มันบริจาคเงินเยอะแยะอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยเป็นคนดีแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะแต่ความจริงแล้วมันไม่เสียภาษีหรืออะไรมองนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษส่วนกรณีที่นักการเมืองโกงเนี่ยมันมีรากฐานอย่างหนึ่งนะก็คือว่าภาษีบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเก็บภาษีทางอ้อมเช่นภาษีแวต ครับ ภาษีสรรพสามิต ครับ มันก็เลยทำให้เงินเข้าส่วนกลางนะส่วนท้องถิ่นอย่างเทศบาลหาดใหญ่เนี่ยนะมันอาจจะมีรายได้เทศบาลทั้งหลายรวมๆกันทั่วประเทศเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีรายได้จากการจัดเก็บในท้องถิ่นแค่ 10% นั่นเอง ครับ อีก 90% ส่งมาจากส่วนกลาง อืม ดังนั้นส่วนกลางเนี่ยถ้ามันอยากจะควบคุมท้องถิ่นไหนนะส่งไปมากส่งไปน้อยแล้วแต่ ครับ ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยส่วนกลางเนี่ยมันก็มีอำนาจเหนือส่วนท้องถิ่น แต่ถ้าเกิดเรามีการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยเราใช้ในท้องถิ่น เก็บภาษีแวตมันน้อยลงเลยก็ตามเนี่ยมันก็จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยมีเงินมากขึ้น เช่นในอเมริกาเนี่ยท้องถิ่นมีรายได้จากการจัดเก็บกันเองเนี่ยประมาณสัก50-60%ครับ นะส่วนกลางส่งมาแค่ส่วนหนึ่งนั่นเองดังนั้นเป็นความอิสระเป็นประชาธิปไตยถ้าเราเสียภาษีไปแล้วเนี่ยนะนักการเมืองระดับท้องถิ่นเช่นนายกเทศมนตรีเอาไปโกงกันเนี่ย ครับ ชาวบ้านจะไม่ยอมนะแต่ที่ผ่านมา 90% ส่งมาจากส่วนกลาง มันก็เกิดอาการวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง มันก็ เพ มา ราะ ไม่ ว่า ครบ มันรู้สึกว่ามันเป็นของเราเอง ครับ ไม่เกิด sense of belonging ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของเงิน ครับ นะทั้งที่เราเป็นเจ้าของเงินแต่มันไหลไปที่ส่วนกลาง แล้วส่วนกลางก็ส่งมาให้เราอีกทีหนึ่ง ครับ ถ้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ยนะมันก็จะทำให้ชาวบ้านมีการตรวจสอบมากขึ้น ครับ การโกงกินของนักการเมืองก็จะลดน้อยลง ครับ นะแต่บ้านเรามันผิดเพี้ยนแบบนี้บ้านเราเนี่ยข้าราชการส่วนกลาง แล้วก็ส่วนภูมิภาคซึ่งส่งไปกินเมืองต่างจังหวัดเนี่ยมีถึง 60% ข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่คอยรับใช้ประชาชนเนี่ยมีแค่ 30% นั่นเอง ครับ ซึ่งอันนี้ทำให้แบบว่าส่วนกลางแล้วไปสร้างบ้านในต่างจังหวัดอย่างเช่นกรณีของหมู่บ้านป่าแหว่งน่ะ ครับ ที่มีของผู้พิพากษาที่ไปสร้างหมู่บ้านให้เขาอยู่เนี่ย ครับ ทำไมต้องสร้างให้เขาอยู่ล่ะเพราะว่าเราเอาคนส่วนกลางไปอยู่ส่วนภูมิภาคก็ต้องจัดหาที่อยู่อาศัยให้เขา ครับ เราก็เลยสร้างมันขึ้นมา ซึ่งมันทำให้เกิดหมู่บ้านป่าแหว่งในความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะจัดให้ต่างชาติให้ข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคนะให้เงินไปเช่าบ้านก็ชาวบ้านก็ยังได้ใช่ไหม ครับ ไม่ต้องหรูเอาไปเช่าบ้านชาวบ้านจะได้มีเงินหมุนมาไปมาได้ ครับ แต่ทางที่ดีแล้วเนี่ยนะเราไม่ควรที่จะมีข้าราชการส่วนกลางส่งไปส่วนภูมิภาค อืม นะเราควรจะใช้ในท้องถิ่นอย่างในอเมริกาอีกเหมือนกันนะครับหรือในประเทศที่มันเจริญอื่นๆเนี่ยแม้แต่ผู้พิพากษาเนี่ยมันยังมาจากการเลือกตั้งเลย อืม นะ อ่า ว่าใครเราจะเห็นว่าในคลิปในอเมริกาเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยพยายามที่จะออกคลิปมาว่าตัวเองเป็นคนใจดี ตัวเองเป็นคนที่พิพากษาได้เป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยเขาจะได้รับการเลือกตั้ง ครับ นะแต่ของเราบ้านเรานี่มัน แต่ง ทุก ตั้ อง ย่าง กั มัน นมาจากส่วนกลางหมดเลย อืม แต่งตั้งกันหมดเลยเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นหัวประชาชนเท่าที่ควร ถ้าเป็นพวกข้าราชการทั่วๆไปเนี่ยครับตำรวจก็มาจากการเลือกตั้ง หรือว่าการแต่งตั้งโดยที่เทศบาลนายกเทศมนตรีซึ่งมาจากประชาชนเป็นคนตั้งขึ้นมา ครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาส่งมาจากส่วนกลางอะไรอย่างนี้ซึ่งระบบเนี้ยมันก็เลยทำให้บ้านเรามีการโกงกินกันมากเป็นพิเศษนะครับ ครับ แล้วอย่างนี้มันต้องแก้ยังไงอะครับดร.ค่อยๆแก้กันไปนะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าอย่างเราดูประเทศต่างๆในภูมิภาคเราเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยหลังจากที่ขับไล่ซูฮาโตที่เป็นเผด็จการทรราชไปแล้วเนี่ยอะไรต่างๆก็ค่อยดีขึ้นใช่ไหมฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันหลังจากที่ขับไล่นายมาโกสไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับ แต่บ้านเรานี่มันยังแบบว่ายังไม่ได้เอ่อยังมีการต่อสู้กับพวกชนชั้นนำอะไรต่างๆอยู่มากเนี่ยโอกาสที่พวกนี้ยังครองอำนาจอยู่ยังมีอยู่เยอะ ดังนั้นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างที่เป็นผลดีต่อประชาชนส่วนรวมเนี่ยก็เลยยังไม่ค่อยมีครับ ต้องใช้เวลานะครับ ใช่ ไอ้ขดเกลียวเราต้องรอเกลียวอันบนๆหน่อยต้องใช้เวลานิดนึงเรื่องแบบนี้ ใช่ครับ อ่า แต่เราต้องยึดมั่นในความคิดที่เป็นประชาธิปไตยที่เห็นแก่ผลประโยชน์ของประชาชน ไม่ใช่ประเภทที่เห็นแก่ได้ด้วยการทำงานด้วยการเลียหรือด้วยการที่เราได้หลีเพราะเราเลยพี่น้องพี่เทากับผู้มีอำนาจไอ้อย่างนี้เราต้องพยายามยึดถือไว้ว่าเราไม่ทำเราไม่พยายามที่จะทำตัวให้เป็นอย่างนั้น ครับ นะจะได้แบบว่าจะเป็นบาปเคราะห์กับเราเอง โอเค ทีนี้เรื่องของสิ่งสำคัญเลยคือจะเป็นเรื่องของการลงทุนละเป็นพาร์ทสุดท้ายครับดร.ครับผม อ่า ครับผมยินดีครับ
ในฐานะที่ดรก็เป็นกูรูทางด้านนี้ แล้วผมสองคนเนี่ยก็เป็นเด็กการเงินที่จบมา แต่เรียกว่าจบมาแล้วไม่ได้ใช้ฮะแต่พอจะรู้พื้นฐานบ้างคำถามแรกที่ผมมาถามเลยคือทำไมดรไม่ชอบบิตคอยครับทำไมมันถึงไม่น่าลงทุนนะดรมีปัญหาอะไรกับบิตคอยเหรอ โอ้ก็เพราะว่าอย่างที่สร้างขึ้นมาไอ้คนสร้างมันชื่อใครยังไม่รู้เลยนะอันที่สองเนี่ยมันก็ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยมันมีราคานะแต่มูลค่าจริงๆเนี่ยมันไม่มีอย่างหุ้นเนี่ยมันยังมีฟันเดเมนทัลให้เราวิเคราะห์ได้นะแต่อันนี้มันไม่มีมันขึ้นลงไงไม่แต่พวกกูรูไม่รู้เลยมันจะขึ้นเมื่อไหร่มันจะลงเมื่อไหร่ช่วงนี้ลงสักพักมันขึ้นอีกแล้วอะไรต่างๆมันก็อธิบายอะไรไม่ได้นะครับแล้วมันก็อย่างที่ว่ามันมีในซาโตชิคนเดียวมันก็ถืออยู่ล้านกว่าเหรียญอยู่แล้วจาก21 ล้านเนี่ยนะครับนะแล้วตอนที่มันขุดครั้งแรกๆมาเนี่ยมันขุดแทบยังไม่ได้1 สตางค์เองมันต้นทุนในการขุดใช้เครื่อง PC ขุดได้นะเดี๋ยวนี้ต้นทุนค่าขุดเนี่ยมันอาจจะพอๆหรือมากกว่าราคาที่มีอยู่ในท้องตลาดด้วยซ้ำไปนะแล้วมันก็ใช้ไฟเยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ยครับหลายคนมหาอะไรที่หลายแห่งก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ทำให้เกิดความภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีแต่ว่าในมุมของมูลค่ามันนะครับดรคืออย่างทองเนี้ยมันก็เป็นมูลค่ามาจากความเชื่อมั่นของผู้คนที่ให้มูลค่ามันไปไอตัวบิตคอยที่มันเป็น financial asset อย่างเงี้ยมันก็ใช้ลักษณะเดียวกันไหมคือมูลค่ามันขึ้นอยู่กับดีมานด์และการใช้งานของผู้คนถ้าเกิดว่ามันใช้งานได้ดีมันมีความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกับ1 สกุลเงินที่มันแลกเปลี่ยนง่ายtransaction มันทำเร็วแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลเหรอฮะหรือยังไงทองเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมา 40,000 ปีแล้วครับแต่อันนี้มันมีความเป็นมาประมาณ16 ปี 7 ปีครับแล้วก็คนเล่นบิตคอยเนี่ยมีอยู่ทั่วโลกกระเป๋าต่างๆรวมๆกันแล้วอย่างไม่ถึง100 ล้านกระเป๋าเลยจากประชากรโลกประมาณ8,000 ล้านเนี่ยนะมันก็ต่างกันเยอะนะดังนั้นอาจจะมาเทียบกันไม่ได้แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยไม่มีฟันดัมเมนทัลอะไรให้วิเคราะห์เลยอย่างนี้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเวลาผ่านไปสักตีว่า 400-500 ปีในอนาคตถ้าสมมุติว่าคนมันก็ยังมีการใช้บิตคอยน์กันอยู่ตอนนั้นมันก็จะเริ่มมีฟันดัมเมนทัลเองใช่ไหมครับหรือว่าแต่โกงจะอยู่ไม่ถึง10 ปีสิ ก็คือมันก็ต้องรอดูไม่ใช่ไหมครับรู้ว่าเราไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงนานแค่ไหนมันอาจจะเป็นการหลอกลวงประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอีกอย่างหนึ่งบนการ transaction ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีมันบอกว่ามีการตรวจสอบลงไปในโน้ตต่างๆคนจะได้รู้กันทั่วไปแต่มันไม่มีการเปิดเผยชื่อนี่ใช่ไหมผมไปดูจากวิทยาพลปริญญาเอกที่จุฬาเนี่ยผมเคยทำงานที่จุฬาเหมือนกันว่าเขาบอกว่ามันน่าจะมีการเปิดเผยว่าใครเป็นใครอันนี้ไม่เปิดเผยดังนั้นโจรชอบโจรมันชอบหรือคนธรรมดาก็ยังชอบอย่างผมไปบรรยายที่อินโดนีเซียเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังไปบรรยายหรือไปที่เวียดนามเป็นที่ปรึกษาเนี่ยได้ตังมาเนี่ยถ้ามันจ่ายเงินมาผมก็เอาไปแลกเป็นบิตคอยกลับมาก็ได้ไม่ต้องเสียภาษีอย่างนี้สบายอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่องทางให้พวกโจรมันชอบใช้หรือนายอะไรคนหนึ่งที่บอกว่าย้ายไปอยู่เม็กซิโกเนี่ยก็เอาเงินไปแลกเป็นบิตคอยแล้วก็ไปอะไรเนี่ยเนี่ยมันเรียกว่ามันทุกวันนี้มันมีพวกขโมยไฟขุดบิตคอยกันเต็มหมดเลยนะเพราะว่ามันคือใช้ไฟปกติไม่ได้บางคนไอ้กูรูบางคนบอกว่ามันใช้ไฟจากพลังแสงอาทิตย์ซึ่งมันจะไปพอที่ไหนมันก็แค่ราคาคุยนะแล้วเนี่ยพวกเนี้ยมันก็ขโมยกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยอย่างนี้เป็นพวกอาชญากรเยอะแยะไปหมดเลยเราเลยไปเกลือกลัวถ้าเราลงทุนอันนี้ไม่ใช่การลงทุนนี่เป็นการพนันนะถ้าลงทุนจริงๆเนี่ยแม้แต่การเล่นหุ้นก็อาจจะเป็นการลงทุนก็แล้วแต่คนจะคิดนะแต่ผมไม่เล่นนะแต่ว่าในแง่หนึ่งเนี่ยมันเราควบคุมอะไรไม่ได้แต่ยังหุ้นยังมีฟันเดเมนทัลเราดูบริษัทนี้อนาคตจะอนางอหรือเปล่าหรืออนาคตจะดีไหมแต่อันนี้มันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวลงทุนทำร้านดอกไม้ลงทุนทำอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันพอทำไปนานๆเข้าเนี่ยเราก็อาจจะมีแบรนด์ของเราเราเลิกทำแล้วเนี่ยเราก็ขายที่ดินอาคารเราได้ขายเครื่องไม้เครื่องมือเราได้และยังอาจจะขายแบรนด์เราได้ด้วยนะขายกิจการของเราเพราะว่าเรามีลิสต์รายชื่อลูกค้าอยู่แล้วนะเรามีวิธีกรรมวิธีในการทำอยู่แล้วเราสอนเด็กได้อะไรต่างเนี่ยเราก็มีบิสเนสในการขายได้ด้วยก็คือเรียกว่าดรคิดว่าถ้าลงทุนคือโปรโมทในมุมมองของการเริ่มทำธุรกิจของตัวเองแบบนั้นใช่ไหมทำธุรกิจของตัวเองดีกว่านะอย่าไปเล่นในพวกนี้เลยมันและอย่างนึงเป็นพวกนี้เป็นพวกที่หลายคนเป็นพวกที่ชอบที่จะ get rich quickly อะไรเงี้ยนะคืออยากจะรวยเร็วๆอะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่มีที่ไหนรวยเร็วๆขนาดนั้นนะเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นความเชื่อเฉยๆอะไรเงี้ยความจริงมันหาเป็นเช่นนั้นไม่เราต้องผ่านการสะสมกำลังรอคอยโอกาสซุ่มซ่อนยาวนานสะสมกำลังรอคอยโอกาสไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะรวยฉุกเฉินขึ้นมาอย่างนั้นคงจะไม่ได้พี่บวกสนใจบิตคอยไหมพี่บวก
ก็มีซื้อเก็บไว้บ้างนิดๆหน่อยเอามีซื้อเก็บไว้นิดๆหน่อยไม่ๆนะ เป็นไรอย่าง ๆผมเคยคือเหมือนแบบว่าถามพวกไอ้ลองไปเรียนรู้อะครับดีแล้วเราเรียนรู้ดูไม่เสียหายอะไร อืม แล้วครับ ถ้าพวกอย่างที่เห็นเนี่ยพวกกูรูบางคนบอกโอ้เขามีอยู่เป็นหมื่นเป็นบิตคอยน์ได้ที่พวกโกงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า อ๋อ กูรูบางคนขึ้นเวทีเขายังบอกเลยฉันมีอยู่แค่2 บิตคอยน์เองนะ อื นี่ ม ขนาดเป็นกูรูเนี่ย ครับ กูรูที่น่านับถือเนี่ยก็บอกความจริงนะเขามีอยู่แค่2 บิตคอยน์เอง อืม รวมๆมาแล้ว หรือบางคนก็ซื้อทีละยิบย่อยไม่กี่หมื่นจะเอาภาพมาให้ผมดูอย่างเขาซื้อจริงนะเว้ยเมื่อปี2019เนี่ยซื้อมาแต่ไม่รู้ตอนนี้ขายไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า นะเคยซื้อไอ้พวกนี้ก็ซื้อมาทีละยิบย่อยแล้วพวกนี้ลงทุนเป็นเงินน้อยๆอ่ะมันจะได้มันจะมันลงทุนแค่นิดหน่อยไม่กี่ตังค์เนี่ยแล้วมันจะรวยได้เหรอ อืม นะแล้ววันๆนั้นเฝ้าแต่หน้าจออยู่เนี่ยนะเสียเวลาทำหากินมีจิตแพทย์ยังออกมาบอกเลยนะสมาคมจิตแพทย์บอกว่าเนี่ยพวกที่เล่นพวกนี้เนี่ยวันๆหนึ่งนั่งมองจ้องอย่างนี้เนี่ยทำให้เสียเป็นโรคจิตได้ โอเคครับ อืม คือดรกำลังจะบอกว่าใน financial asset ต่างๆเนี่ยดรไม่ลงทุนอะไรเลยยกเว้นอสังหาอย่างเดียว โอ้ใช่แต่หุ้นผมก็ไม่ได้ลงอะไร หุ้นก็ไม่ลงทองก็ไม่ซื้อ ไม่ได้ซื้อเลย ทำไมถึงเลือกออปชันอสังหาเป็นสิ่งเดียวในชีวิตเหรอครับ มันแตกต่างหรือมันดีกว่าออปชันอื่นยังไงฮะดร แต่รุ่นพ่อแม่ผมนี่เขารุ่นพ่อแม่ผมนี่ก็ชอบซื้อทอง อ่า ซื้อ ครับ ทองเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ ค แต่ รับ ว่าผมเห็นว่าไอ้พวกเครื่องประดับพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยใส่เลยนะผม ค ก็ รับ ไม่เคยชอบเพชรพลอยเพชรนินจินดารถอะไรต่างๆเนี่ยเออผมรู้สึกว่ามันเป็นความสิ้นเปลือง ครับ ผมเลยไม่ได้ซื้ออย่างรถไอ้วันก่อนมีคนมาสัมภาษณ์ผมขับรถ RR มา ครับ บอกเนี่ยคันนี้ราคา50 ล้านเป็นหนุ่มๆอยู่3 คนเนี่ยมาขับรถมาราคาประมาณ40-50 ล้าน ผมก็ ครับ นึกในใจผมจะซื้อสัก20 คันก็ยังได้นะเนี่ยแล้วมันจะซื้อไปทำไม นะซื้อไปบางทีก็เอาไปขายเพราะค่าดูแลมันแพงกว่าแพงกว่าค่าเลี้ยงดูภรรยาคนโตอีกนะดัง ครับ นั้นก็จะซื้อไปทำไมไอ้พวกของที่มันสิ้นเปลืองเนี่ยเป็นความไม่ฉลาดเท่าที่ควรจะไปซื้อไปเก็บไว้ทำไมว่าไงนะ เมื่อกี้ผม ซื้อ ได้ยิ มาน นิด ทำ นึง มา ที่ ขั ด บเนี่ย รบอกว่าแบบว่าเลี้ยงภรรยาคนโตแล้วภรรยาคนเล็กดรไม่เลี้ยงเหรอฮะ เออ พอภรรยาคนเล็กโดนภรรยาคนโตกินเข้าไปแล้ว โอ้นี่คือผีเสื้อสมุทร คือตอนแต่งเนี่ยตอนแต่งเมื่อปีพุทธศักราช2532เนี่ยเมื่อ36 ปีที่แล้วเมื่อครบรอบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ครับ ตอนนั้นภรรยายังตัวเล็กอยู่ ครับผม ตอนนี้ภรรยาตัวใหญ่ขึ้นเลยเป็นภรรยาคนโต แล้วก็ อ๋อ กินภรรยาคนเล็ก ตอน ไป ผมแต่งงานนี่ผมเป็นสามีคนเล็กอยู่นะตอนนั้นตอนนี้ ไม่ โตขึ้นเรื่อย ดรพูดอย่างนี้เดี๋ยวภรรยาคนโตเขาไม่กินดรเข้าไปด้วยเหรอครับ ๆไม่เราภรรยาคนโตใจอย่างกับทะเล อ๋อใจกว้าง อ๋อ ใจดีใจดีใจดี ใจอย่างกับทะเลคลั่งจะไม่ว่าพูดเล่นด้วยเหรอพูดเล่น ครับผม คือในเรื่องของอสังหาดรผม ครับ มีคำถามมาว่าในยุคหนึ่งเนี่ยมันเคยเป็นออปชั่นทอง ครับ ของหลายๆคน ในยุคที่มันอาจจะยังไม่บูม ถ้าเกิดว่าใครสะสมในตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำแต่ว่าวันนี้เนี่ยฮะดรน้องๆหนูๆที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยแล้วคือแบบว่าเขาเป็นเด็กเพิ่งเรียนจบมา แล้วไอการจะกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดอสังหาเนี่ยเด็กจบใหม่ที่พ่อแม่ไม่ได้รวย มันจะลงทุนได้เหรอถ้าเกิดเขาเทียบกับว่าเนี่ยถ้าผมเปิดพอร์ตหุ้นนะ ผมก็มีเงินนิดหน่อยผมก็ทดลองศึกษาได้หรือว่าซื้อทองนิดหน่อยอะไรเงี้ยบิตคอยนิดนึงเนี่ยผมทำได้แต่ว่าถ้ามันเหลือแต่อสังหาทุกวันนี้มันยังเป็นออปชันในการลงทุนที่ดีเหรอครับ ที่เล่นบิตคอยเล่นทองเล่นวันนี้มันเสียเวลาของชีวิต ครับผม พูดตรงๆเลยนะเสียเวลาของชีวิตมันนั่งรู้นั่งดักคดีดูอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เสียเวลาของชีวิตนะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนที่กำลังเศรษฐกิจกำลังตอนที่บูมเนี่ยอสังหาริมทรัพย์กำลังบูมเนี่ยมีคนเจ๊งเพราะอะไรเพราะว่าเราคำนวณต้นทุนค่าก่อสร้างไม่ดีมีคนซื้อของเราไปแล้ว แต่ว่าต้นทุนค่าก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เจ๊งได้เหมือนกัน ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีขณะนี้เนี่ย อืม นะราคาอสังหาริมทรัพย์อาจจะไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่แต่ก็มีคนกำไรทำไมกำไรเพราะว่าเขาซื้อของถูกมาขาย อันนี้ก็ทำให้มีคนแบบเรื่องแบบว่าร้อนรนต้องซื้อมาขายเนี่ยนะครับนะต้องขายราคาถูกเนี่ยเราก็ต้องซื้อเราก็สามารถที่จะซื้อของถูกมาขายได้ดังนั้นเนี่ยทุกช่วงเวลามีโอกาสทำกำไรทั้งนั้น คือปัญหาของผมเนี่ยในมุมหนึ่งก็คือ มันเหมือนว่าต้นทุนในการที่จะเรียนรู้ตลาดอสังหามันเยอะมากครับดรถ้าคนที่เขาไม่รู้เนี่ยคือ ศูนย์ยังไงดร ศูนย์บาทเลยศู ไม่ นย์เลย หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเขาไปเจอเขาศึกษามาแล้วเขาไปเจอพื้นที่ไปเจอตึกหนึ่งที่เขาคิดว่ามันถูกมากแล้ว แต่ว่าตึกนั้นมันราคาแบบอย่างน้อยๆ2 ล้านอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาเป็นเด็กที่แบบจบใหม่มีเงินเก็บแค่แบบ100,000-200,000เนี่ยมัน ก็ทำไม่ได้ เขาจะสามารถทำกำไรได้ยังไงครับ มัน โอ้ ไม่ได้ป่ะ ยั ฮะ ง โอกาสมัน ยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น เริ่มต้นเนี่ยเราอยู่คอนโดใช่ไหมเราไปดูก่อนในคอนโดตึกเราเนี่ย
เขาขายกันเท่าไหร่บ้างนะข้างบนแพงๆหน่อยข้างล่างจะถูกหน่อยต่อตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับแล้วก็รู้ก็ซื้อขายหางเช็งในตลาดเนี่ยนะดัชนีหางเส็งเนี่ยเขาซื้อขายกันตารางเมตรละแสนนะครับ ครับ ถ้าเกิดมีใครขายแค่ตารางเมตรละ80,000ขึ้นมาเนี่ยเราก็รีบดูก่อนเลยอันเนี้ยน่าสนใจที่จะซื้อแต่ถ้ามันเกินไปเช่นว่าเรามีเงินนิดเดียวนะแล้วเราราคา2-3 ล้านเราสู้ไม่ไหวแล้วก็ผ่านไปเราไปหาที่มันถูกกว่านี้ที่เราพอจะซื้อได้นะฮะหรือเราก็อาจจะร่วมทุนกับเพื่อนซื้อก็ได้เรามีอยู่แค่200,000เราซื้อไว้เนี่ยนะแล้วก็ปกติแถวนั้นก็ขายกันแค่ก็ขายกัน2.5 ล้านแต่ยูนิตนี้มันขาย2 ล้านนะเราไปขอกู้แบงค์ได้เลยนะว่าเนี่ยกรณีนี้เนี่ยเราขอกู้แบงค์มีเงินดาวน์อยู่10% 20%อย่างนี้เนี่ยนะ200,000กับ2 ล้านเนี่ยนะเราก็แบงค์ก็ยินดีให้เรากู้อยู่แล้วเพราะเรามีเงินดาวน์ด้วยนะแล้วเราซื้อกู้มาแล้วเราค่อยไปขายต่อก็ยังได้นะ แล้ว แต่ ถ้าเรา เรา ขา บ ย อก ไม่ แล้ อ ว อกครับ เดี๋ยวคำถามคือว่าอย่างแรกคือต้องมีเงินก้อน อย่างที่สองคือ อืม ถ้าไปกู้มาแล้วมาซื้อแล้วถ้าเกิดว่าการลงทุนของเราผิดพลาดเนี่ยมันเจ็บกว่าทองมันเจ็บกว่าบิตคอยน์ไหมฮะ แน่นอน แต่เราต้องศึกษาให้ดีคือถ้าเราคิดอย่างซื้อบ้านอย่างรอบรู้นะ knowledgeable เนี่ยโอกาสที่มันจะพลาดเนี่ยมันไม่มี แต่ถ้าเราซื้อเพราะว่าเจอเข้าไปในงานมหกรรมที่อยู่อาศัยแล้วก็มีเจอพริตตี้สวยๆแล้วก็ปิ้งเข้าไปแล้วซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเจ๊งได้นะ ฮะ เราต้องศึกษาเปรียบเทียบดูก่อนที่เราซื้อบ้านหลังนึงเนี่ยเราต้องศึกษาดูโดยโครงการโดยรอบเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก10 โครงการนะว่าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยดีที่สุดถูกกว่าเพื่อนนะเราถึงซื้ออยู่ดีๆแล้วไม่ซื้อนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นที่0 บาทก็คือว่าศึกษาก่อนนะศึกษาไปเรื่อยเรารู้แล้วตึกนี้ราคานี้ตึกนั้นราคานั้นนะหางเช้งเป็นยังไงนะเริ่มต้นศึกษาก่อนหรือดูใน YouTube ห ถ้า รือ อย่าง ว่า นั้น อะ มัน ไร ก็ ก็ คื ตา อ ม ถ้างั้นทุกอย่างมันก็เริ่มต้น0 บาทหมดนะไม่ใช่แค่อสังหาอย่างเดียวถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น ที่บอกไงถ้าเกิดเริ่มต้นท้องก็อาจจะลงเงินไป1,000-2,000อะไร เอาก็ ต่างๆนี่ไม่ต้องเสียเงินไอ้ ศึ นี่ ก ไม่ต้องเสียเงินเลย ศึกษาไงฮะศึกษาก่อนก็คือไปดูคนอื่นลงทุนอ่านหนังสืออะไรงี้ก็ยังไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าเกิดคุณพร้อมจะลงทุนแล้วคุณค่อยซื้อทองก็เหมือนกับว่าคุณพร้อมจะซื้ออสังหาแล้วคุณก็ค่อยไปกู้ธนาคารไงมันก็เหมือนกันไหมฮะดร.แต่ถ้าเกิดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนทีละ1,000-2,000เนี่ยเมื่อไหร่จะรวยอ่ะลง เอา ทุน ก็ ทีละอย่างนั้น 1,000-2,000นี่เมื่อไหร่จะรวย กู้เงินซื้อทองได้ไหมครับ อย่างนั้นนี่ตลาดมันผันผวนมันจะไหวไหมใช่ไหมอันนี้มันไม่ได้ผันผวนขนาดนั้นนี่ถ้าเราเล็งเห็นชัดเจนว่าเนี่ยคือราคาตลาดเนี่ยนะ market price เนี่ยมันอยู่ที่1 ล้านบาท ครับ ครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะเรารู้ว่าไอ้หลังนี้เนี่ยนะมันขายถูกกว่าท้องตลาดเพราะว่าคนขายมันจำเป็นต้องขาย อ่า นะยกเว้นบ้านผีสิงอะไรพวกนี้นะแต่ว่า ครับ บ้านจำเป็นต้องขายเนี่ยนะแล้วก็รีบซื้อไว้นะอย่างเงี้ยเรากำไรตั้งแต่วันแรกแล้วนะกำไรตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อแล้ว ครับ คนอื่นก็ขายเขาซื้อขายกัน1 ล้าน1.2 ล้านก็มี1 ล้านก็มี แต่ว่าโดยทั่วไปมาตรฐานอยู่ที่1 ล้านแต่เจ้าเนี้ยเขาต้องรีบขายเราซื้อมาที่ได้ที่800,000เรากำไรตั้งแต่วันแรกแล้ว ค ใช่ รับ ไหมแล้วถ้าเราเห็นว่าพอไหวเนี่ยเราอาจจะไปกู้แบงก์หรืออาจจะร่วมกับเพื่อนฝูงหรือร่วมกับขอเงินพ่อแม่มาช่วยกันซื้อก็ได้นะร่วมกันซื้อเราก็สามารถที่ได้ของถูกแล้วสามารถที่จะมาขายต่อได้เอามารีโนเวทเอามาใส่ตะกร้าล้างน้ำนิดหน่อย แล้วก็ มาขาย มาแอดออน นะ โอเคดรครับใน5 ปีที่ผ่านมาเอาเริ่มตั้งแต่โควิดก็ได้ฮะตลาดอสังหาเมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับ5 ปีที่ผ่านมา แล้วก็แนวโน้มข้างหน้าเป็นยังไงฮะ โอ้ในช่วงโควิดเนี่ยก่อนหน้าโควิดก็ยังเติบโตดีพอโควิดเนี่ยอย่างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะปกติปีหนึงจะเปิดประมาณ100,000 หน่วย แต่พอเจอโควิดปี63เนี่ยเหลือ 72,000 หน่วย ครับ นะพอมาถึงปี64เนี่ยเหลือ 60,000 หน่วยนะ60,000 หน่วยนะพอปี65เนี่ยrecover มาแล้วนะครับเป็นประมาณเกือบแสนปี66เนี่ยก็เกือบแสนพอปี67เนี่ยตกลงมาเหลือ 61,000 โอ้ลงมาเยอะมาก ใช่ปีนี้ปี68เนี่ยตกลงมาคาดว่าทั้งปีเนี่ยจะเหลือแค่41,000 หน่วย เพราะอะไรครับ ล ด ดลง ร มาอีก เพราะอะไรครับมันทำไมมันถึง อ่า 2 ปีนี้มันถึงลงมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าการที่มันลดลงมาอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อดีนะข้อดีตรงที่ว่าทำให้อุปทานที่ยังเหลือล้นอยู่เนี่ยลดลง คือตอนนี้เนี่ยมีบ้านที่รอคนซื้อเนี่ยในมือของชาวบ้านเนี่ยในมือผู้ประกอบการเนี่ยในมือของ developer เนี่ยอยู่ประมาณ 220,000 หน่วย ครับ ครับ แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันมีเหลืออยู่ประมาณ 240,000 หน่วยดังนั้นแสดงว่าไอ้อุปทานที่ overhang ที่รอการขายอยู่เนี่ยลดลงไป 20,000 หน่วย ครับ นะจากการที่เราเปิดน้อยลงเพราะถ้าเกิดเปิดมากขึ้นเป็น100,000 หน่วยแบบเมื่อก่อนเนี่ย
มันก็เกิดฟองสบู่และฟองสบู่ก็แตกนะแต่ตอนนี้ไม่มีฟองสบู่ก็เลยไม่มีอะไรต้องแตก คนจีนที่เขามาเมืองไทยน้อยลงช่วงนี้นี่มีผลด้วยไหมฮะหรือว่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้นครับคนจีนก็ยังเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์คอนโดในเมืองไทยเรารองลงมาก็เป็นพม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าเอ่อคนจีนเนี่ยก็อาจจะนำเงินออกมาตรงๆไม่ได้ก็อาจจะมาทางอื่นเช่นมาทำแต่ไม่รู้ว่ามาค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยนำเงินออกมาได้แต่ก็ยังพยายามประเทศจีนก็พยายามจะสกัดกั้นอยู่เหมือนกันเนี่ยครับแต่ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในขณะนี้คอนโดในกรุงเทพเนี่ยเฉพาะคอนโดในกรุงเทพเนี่ยปีที่แล้วครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติซื้อไปประมาณสัก25%นะในแง่จำนวนหน่วยนะแต่แง่มูลค่าเนี่ยซื้อไปถึง32%คือต่างชาติมีบทบาทในการซื้อมากทีเดียวครับเป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยที่มีข้อมูลเยอะที่สุดในเมืองไทยก็เลยบอกความจริงข้อนี้ได้แต่ถ้าเราไปถาม developer นะบริษัทพวกนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันต้องบอกว่าสถานการณ์ย่ำแย่เพราะอะไรเพราะมันอยากให้รัฐบาลช่วยใช่ไหมแต่ถ้าเราไปถาม developer ที่เป็นรายบุคคลเนี่ยว่าคุณทำโครงการอยู่แถวบางนานี่บางนาเป็นไงเขาจะบอกบางนาดีนะเพราะกำลังขายอยู่ที่บางนาดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงแล้วต้องดูจากเศรษฐกิจถ้า GDP ปีหน้ามันดีกว่าปีนี้นะอสังหาริมทรัพย์ก็จะเติบโตปีนี้เนี่ย GDP เนี่ยคาดว่าประมาณแค่ 1% เองนะ 1%เศษๆอะไรเงี้ยปีหน้าเขาคาดการณ์ว่าจะมากกว่านี้นิดนึงแสดงว่าปีหน้าน่าจะดีกว่าปีนี้เป็นต้นนะครับตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ค่อนข้างต่ำนะฮะตอนนี้เราต่ำสุดในอาเซียนมั้งรองลงมาจากสิงคโปร์หรือว่าบรูไนอะไรพวกเนี้ยหรือว่าพม่ายี่เป็นช่วงจะเป็นพม่าพวกนี้เป็นช่วงเก็บของด็อกเตอร์เลยไหมฮะเก็บของเข้าพอร์ตผมไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ไปลงทุนแบบนั้นหรือผมไม่ได้ไปพัฒนาที่ดินเองเพราะว่าอาชีพหลักของผมเนี่ยเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินสำรวจวิจัยเป็นนักวิจัยใครจะขึ้นโครงการก็มาปรึกษาผมว่าจะทำวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการยังไงดีนะดังนั้นผมเองเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวซื้ออะไรมากมายมีแต่ว่ามีโรงแรมเป็นของตัวเองเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสำนักงานของผมซื้อมาก็รื้อทิ้งไปสร้างโรงแรมขึ้นมานะแล้วก็มีอาคารสำนักงานประมาณ10,000 กว่าตารางเมตรเนี่ยตัวเองก็อยู่ชั้น8ชั้นอื่นๆก็ปล่อยเขาเช่าไปครับแล้วก็มีตึกแถวซึ่งพัฒนาขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ให้เขาเช่าประมาณสัก60-70 ยูนิตอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆก็เป็นพวกที่ดินตามต่างจังหวัดบ้างทุกนี่ที่เขาแบบเพื่อนฝูงกันให้ช่วยซื้อให้อะไรเงี้ยก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวพัฒนาที่ดินเองหรือทำอะไรเพราะว่าจะได้ไม่มี conflict of interest คือด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นสายแบบว่าเอามาจุ่มน้ำแล้วขายออกแต่ว่าเป็นพัฒนาแล้วก็ปล่อยเช่าอันนี้คือแนวทางที่ดรใช้ทำมาตลอดใช่ไหมฮะใช้เพราะว่าใช้เพราะว่าผมเองก็ใช้ด้วยไงในแง่หนึ่งผมก็มาใช้เองด้วยไอการบริหารจัดการหลายๆยูนิตแล้วต้องให้คนเช่าอะไรเงี้ยมันวุ่นวายปวดหัวไหมฮะดรแน่นอนแล้วเราจะเอาเงินเขาคนอื่นเขาเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการวุ่นวายเลยก็ฝากเงินในแบงก์แต่ไม่ได้นิดเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเรามีการ manage เนี่ยมันก็ต้องมีการบริหารจัดการเพิ่มขึ้นบ้างทำเป็นแบบว่าสำนักงานให้เช่าดีกว่าที่จะเป็นอพาร์ตเมนต์เพราะว่าถ้าอพาร์ตเมนต์นี่มันจับปูใส่กระด้งมากไปมันมีความเป็นธุรกิจมากกว่าเป็นการลงทุนไหมฮะดรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเอาเงินใส่เข้าไปอย่างเดียวแต่ว่าอสังหามันเป็นการใส่ทั้งเงินแล้วก็ใส่ทั้งแรงมันเหมือนธุรกิจฮะใช่มันต้องทำธุรกิจสิถ้าเกิดว่าเราลงทุนในหุ้นอะไรต่างไม่ต้องทำอะไรนั่งดูใช่จอเขียวจอแดงอย่างเดียวทั้งมันก็เปรียบเทียบกันยากเราต้องเราก็ต้องพยายามที่จะทำอะไรที่บริหารจัดการทีนี้เราก็ไม่ต้องทำเองทุกอย่างนี่มันต้องมีจ้างคนมาช่วยทำครับอย่างเช่นผมประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยผมก็มีเพื่อนร่วมงานเป็น100 คนช่วยกันทำแต่บางงานผมอาจจะไปบ้างอย่างพรุ่งนี้ผมจะไปที่พม่าวันจันทร์ที่ผ่านมาผมไปอยู่ที่ลาวบางงานผมอาจจะไปเองบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มีน้องๆเด็กๆช่วยกันทำครับผมกับบวกเนี่ยเรียนจบไฟแนนซ์นะฮะเราก็เรียนวิธีการคำนวณหา fair value หรือมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นมาในวิชาเรียนเนี่ยมันก็จะมีว่าเฮ้ยหุ้นแต่ละอุตสาหกรรมนะมันควรจะใช้สูตรหรือวิธีการคำนวณหาราคาที่เหมาะสมนี่ไม่เหมือนกันอย่างที่ใช้บ่อยๆเลยก็จะเป็นdiscount cash flow เป็น DCF นะฮะหรือว่ามันอาจจะมี PE PB อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น return on interest คือมันมีหลากหลายสูตรในการคำนวณหามูลค่าหุ้นที่มันเหมาะสมตาม assumption ของเราในโลกของอสังหาเนี่ยครับมันมีการคำนวณหาราคาที่ดินที่แบบว่าเป็นสูตรเลยไหมฮะหรือว่ามันเป็นการแค่ประเมินโดยคร่าวๆว่าเฮ้ยเราอยู่ตึกนี้นะไอ้ห้องข้างๆเหมือนเราขายประมาณนี้ไอ้ตึกข้างๆนู้น developer คนนี้ขายประมาณนู้นแล้วราคาเนี่ย
เราแบบประมาณนั่งเทียนเอา หรือว่ามันมีการคำนวณจริงๆเลยฮะดร.ก็คล้ายๆกันเลยนะ อันแรกเนี่ยมูลค่ามันขึ้นอยู่กับวิธีต้นทุนใช่ไหมวิธีต้นทุนก็คืออย่างว่าเราอยากจะรู้ว่าเอ่อโทรศัพท์มือถือหรือโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้อะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่แล้วก็ดูจากต้นทุนในการ acquire มาซื้อมามันเท่าไหร่นะต้นทุนในการก่อสร้างขึ้นมามันเท่าไหร่ แต่บางที่เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะมันมีต้นทุนแต่ไม่มีมูลค่านะเช่นว่าแถวปาเลสไตน์เนี่ยเขาสู้รบกันหรือฝั่งทางใต้เราเนี่ย ครับ สู้รบกันเรามีการทิ้งระเบิดบ่อยๆนะแล้วเราไปสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยไอ้สิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่อาจจะมีคนกล้าเข้าไปอยู่ ครับ ไม่มีคนกล้า อื เข้าม ไปอยู่ ดังนั้นมีแต่ต้นทุนไม่มีมูลค่า อืม นะวิธีที่สองที่เรามักจะใช้เนี่ยก็คือวิธีการเปรียบเทียบตลาดนะคนก็ซื้อเท่าไหร่แล้วเราก็คล้ายๆกันแต่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็ซื้อขายไงคนส่วนใหญ่ว่าซื้อขายเท่าไหร่แล้วก็นะตรงนั้นถูกไอ้ที่มีตัวเลขที่มันสูงเกินไปต่ำเกินไปเราเรียกว่า outliers ก็ไอ้พวกนี้อาจจะมีเหตุผลพิเศษเช่นผีสิงซึ่งจริงไม่มีผีแล้วนะ อ่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของเอ่อมาตกแต่งเวอร์เป็นพิเศษก็เลยเรียกราคาแพงเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ครับ นะครับนะแล้ววิธีที่สามที่ใช้ก็อย่างที่ทางไฟแนนซ์เนี่ยก็คือวิธีการแปลงรายได้เป็นมูลค่า แปลงรายได้ขึ้นมาเป็นมูลค่า อันนี้เราใช้สำหรับทรัพย์สินที่สร้างรายได้ เช่นพวกโรงแรมเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์หรือว่าออฟฟิศบิลดิ้งอะไรเนี่ยซึ่งมันสร้างรายได้ คือถ้ามันไม่ได้เน้นการสร้างรายได้เป็นบ้านอยู่อาศัยทั้งหลายเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีเปรียบเทียบตลาดง่ายที่สุด เพราะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อ๋อใช้หลักการเดียวกับหุ้นนะฮะ ใช่คล้ายๆกันเลย อืม นะเพราะต้องดูถึงว่าอย่างเช่นรายได้ของเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยอพาร์ตเมนต์เราจะมีอายุขายกี่ปี ครับ นะอายุขัยเนี่ยมันก็ยังมีอายุขัยทางเศรษฐกิจ อายุขัยทางกายภาพ เช่นอาคารดุสิตธานีมันอายุขัยประมาณ50 ปีก็รื้อทิ้งแล้วเพราะว่าเราไปสร้างอย่างอื่นคุ้มกว่า อืม นะ อื แต่ ม อายุทางกายภาพอาจอยู่ได้เป็น100 ปี แต่เราไม่เอาเราทุบทิ้งดีกว่า อื แต่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยเราอาจจะอยู่ไว้เรื่อยๆไม่บ้าเลยแต่เล่นในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะหรือว่าตึกไอUOB ธนาคาร UOB ในกรุงเทพเราเนี่ยเมื่อก่อนเป็นตึกโชคชัย ซึ่งเคยสูงที่สุดในประเทศไทยนะก็ทุบทิ้งไปทำเป็นอาคารUOB เป็นต้นนะครับ ครับ อ๋ อื อ ม โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นมันก็คือใช้เทคนิคเดียวกัน DCF คิดเป็นโปรเจกต์ ใช่ ว่าตึกนี้ ครับ จะทำเงินเท่าไหร่ในอนาคต แล้วก็คิดย้อนกลับมาดร.ก็ใช้เทคนิคนี้ในการสอนคนอื่น หรือว่าช่วยประเมินก็คือเทคนิคนี้ใช่ไหมฮะอันเดียวกัน ผมคล้ายๆกันเลย โอ นะค เครับ โอเค แล้วก็โดยเฉพาะอย่างเรื่องถ้าเป็นการ cash flow สำหรับพวกบ้านจัดสรรคอนโดเนี่ยส่วนมากก็รันแบบมาสัก2 ปี 3 ปี 4 ปีจนกว่าโปรเจกต์จะขายหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขายจบไปเลยไม่ต้องไปคิดถึงรายได้ในอนาคตแล้วจบเฉพาะ3-4 ปีนี้ใน ครับ การขาย พี่บงมีอะไรถามไหมพี่บงดูน่าสงสัย ผมอยาก ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ ผมอยากรู้ถึงเรื่องกระบวนการการซื้อขายบ้านคร่าวๆว่ามันต้องจ่ายค่าอะไรบ้างสมมติผมซื้อบ้านมา1 ล้านบาท แล้วผมขายบ้านไป1,200,000 บาทเนี่ยมันมีการจ่ายค่าโอนบ้านค่าภาษีอะไรยังไงบ้างไหมครับคำนวณง่ายๆแบบเบสิก ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นว่าส่วนที่เราขายบ้านไปเนี่ยมันก็จะมีการจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยนะอย่างเช่นว่าภาษีที่ต้องเสียเนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการโอนบ้านเนี่ยนะก็ประมาณ 2% ของราคาที่เราตีราคาประเมินราชการ ครับ ซึ่งไม่จะ ครั ต่ำ บ กว่าราคาตลาดนะครับ อ่ามี มีเรื่องอากรสแตมป์ 0.5% นะครับแล้วก็มีภาษีหักหน้าที่จ่ายนะก็คือว่าหน้าที่จ่ายเนี่ยมีการจ่ายยังไงบ้างแล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะคือถ้าเกิดเราครอบครองเนี่ยไม่เกิน5 ปีก็ไม่ถึง5 ปีเนี่ยแสดงว่าเราจะซื้อเพื่อการเก็งกำไรว่าโดยคิดภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% อย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราซื้อมาแล้วอยู่มาเกิน5 ปีแล้วเนี่ยอันนี้ภาษีนี้ก็เวฟไปยกเว้นไป อื เป็นต้น ม ทีนี้อย่างการถือครองเนี่ยถ้าเราถือครองยาวๆเนี่ยมันก็ให้เสียภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ต้องเสียภาษีอย่างนี้เป็นต้น ครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะเสียชัดชาติผู้ว่ากรุงผู้ว่ากทมเนี่ย ครับ มีบ้านราคา70 ล้าน ครับ นะฮะปีหนึ่งเนี่ยต้องเสียภาษี700,000นะเพราะว่าเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แล้วพอขายไปเขาซื้อมาราคา30ขายไป70ได้กำไร40 ล้าน40 ล้านเนี่ยรัฐบาลเขาเก็บภาษี20%บ้านเราแทบไม่เก็บเลย อื นะ ม ดังนั้นของเราเนี่ยเสียภาษีน้อย น้อยกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือว่าราคาประเมินทางราชการเนี่ยถ้าเป็นพวกที่ดินในเมืองแพงๆเนี่ยนะครับ มันต่ำมาก
เช่นแถวเอ่อห้างเกสรพลาซ่าเนี่ยประเมินไว้แค่ประมาณ800,000 บาทต่อตารางวา โอ้ อืมแล้วก็ถ้าเกิดว่าที่ไฮแอทเอราวัณนะ750,000ต่อตารางวานะหรือว่าเซ็นทรัลชิดลมอ่ะประเมินไว้800,000 บาทต่อตารางวา ครับ ครับ นะมีอันเดียวคือธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักงานใหญ่ตรงนั้นเนี่ยประเมิน1 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดว่าราคาซื้อขายจริงนะครับ ตารางวานึงเนี่ยมันตก3,850,000 โอ้โห แสดงว่ามันแบบว่าประเมินราคาให้กับพวกเจ้าสัวในหัวใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยต่ำมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตึกแถวนะตึกแถวเนี่ยมันประเมินตารางวันละล้าน หรือว่าพวกคอนโดที่เราอยู่กันทั้งหลายที่กรุงเทพเราอยู่กันเนี่ย ราคาประเมินรายการกับราคาซื้อขายจริงมักจะใกล้เคียงกัน ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ดินทั้งหลายเนี่ยมันมักจะประเมินต่ำแต่ ครั ถ้า บ เป็นคอนโดเพราะมันมีการซื้อขายเยอะอยู่แล้ว มันก็จะประเมินใกล้เคียง อันนี้เป็นความเหลื่อมล้ำอย่างหนึ่งยิ่งรวยเนี่ยยิ่งเสียภาษีน้อย อืม ก็ควรจะได้รับการแก้ไขนะดรเรื่องนี้ เหมือนกัน ใช่ โอเค เฮ้ย แล้ว รอ ตะกี้ พวก มี เราเป็นรัฐมนตรีก่อน ครับ ตะกี้มีคนดูฝากถามมาว่า คือเมืองไทยเราเนี่ยมันมีความเชื่อเรื่องผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับไอ้พวกความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้พวกเนี้ยครับมันสร้างความเสียหายต่อภาพรวมของอสังหามากไหมครับ เป็นไปได้เหมือนกันสมมติถ้าเกิดกรณีที่แบบว่าบ้านนี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตนะตายไปบางทีตายโหงก็มีอะไรพวกนี้เนี่ยครับเพื่อนผมซื้อบ้านมา5 ปีและเป็นทางสามแพร่งขายมันยังไม่ออกเลยนะครับ อืม ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องนึกดูว่าปกติบ้านที่มีคนตายเนี่ยตามสถิติแล้วเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปีที่จะขายได้สมมติเราใช้เวลา3 ปีนะถึงจะขายออก ครับ แต่ท่านบ้านทั่วๆไปเนี่ยใช้เวลาแค่3 เดือนก็ขายออกแล้ว ดังนั้นส่วนต่างของมันเนี่ยก็คือประมาณเกือบ3 ปีใช่ไหมตีว่า3 ปีแล้วกันนะครับ ดังนั้นมูลค่าของมันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ มูลค่าของมันก็คือสูตรทางการเงินทั่วๆไปของเราอ่ะ ครับ ก็คือ1ที่หารด้วย1บวกด้วยอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม ใช่ครับ สม ใช่ มติถ้าดอกเบี้ยคือ10%แล้วเรา1หารด้วยก็คือ1หารด้วย1.1ที่คูณด้วยที่ยกกำลัง3 ปี ยกกำลัง3คือคูณกัน3 ครั้ง ครับผม 1.1คูณกัน3 ครั้ง ครับ นะมันก็อาจจะออกมาได้เท่ากับประมาณ70%อะไรพวกเนี้ยอาจจะ70%เนี่ยนะดังนั้นสิ่งที่ดิสคาวไปคือประมาณสัก30%ครับ นะ20กว่า30%นะเพราะว่าเป็นบ้านผีสิงโดยเฉลี่ยแล้ว ถ้าเรามีสถิติเนี่ยเราจะรู้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะลดลงราวๆนี้ แต่ถ้าเป็นทางสามแพร่งทั่วๆไป อาจจะขายช้ากว่ากันประมาณสัก2 ปี ดังนั้นเนี่ยกรณีอย่างนั้นอาจจะดิสคาวไปประมาณสัก16-17%เป็น ครับ ต้น อืม อันนี้ พอ คิด เห็ แบ น บ ภา เป็ พ นวิทยาศาสตร์ ครับ เห็นภาพ แต่ว่ายังไงก็ตามนะเรื่องผงผีเผลออะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของคนเนี่ยผมยังบอกกับทุกคนบ่อยๆนะว่าเนี่ยผมอายุ67แล้วเนี่ยยังไม่เคยเจอเลยสักตัวหนึ่งนะ อ่า นี่ถ้าเกิดใครพาผีมาให้ยืนอยู่ข้างๆให้เห็นได้นะ อ่า นะจะให้เงิน100,000 โอ้ ในฐานะที่พามาให้เจออา ให้ จจะ รางวั ย ล อมลงทุนอาจจะยอมลงทุนแล้วมันบีบคอเขียวช้ำนิดหน่อยแล้วรีบวิ่งหนี ดร แต่อย่างน้อยยังมีบุญได้เห็นได้บ้างเราไม่เคยเห็นเลย ดรจ่ายจริงไหมฮะ100,000ถ้าเกิดเอาผีมาไว้ข้างๆบีบคอดร1 ที นะไม่ต้องบีบก็ได้ขอให้ได้เห็นก็ดีแต่ถ้ามันบีบก็ยอมลงทุนให้เขาบีบหน่อยเพราะว่าผีมันชอบบีบคอใช่ไหมหรืออาจจะชอบเต้นให้ดูก็ได้ ผีมันก็บีบไปเรื่อยอะดรแต่ว่าดรจ่ายแสนเลยนะผีเอามานะใครมีผีนะ งั้นอย่าลืมพามาอย่าลืมพามา เออ ผีพนันนับไหมครับ ว่าฮะอะไรนะ ผีพนันนับไหม ผีพนันนับไหม อาจจะมีผีต้นมะขามอะไร ผีขนุนเนี่ยดร ผีขนุน แต่ว่าในมุมของตอบคำถามของคนทางบ้านมันไม่น่าจะกระทบมากนะดรใช่ไหมสุดท้ายแล้ว การซื้อขายวันนี้มันก็อาจจะกระทบเป็นประมาณสักอาจจะ10 กว่า 20%หรือบางทีอาจจะถ้าบ้านไหนที่มันแบบว่าผีสิงจริงขายไม่ออกนะแล้วก็ปล่อยเช่าซะปล่อยให้คนเช่าเจอผีเอง หรือแบบว่าคือปล่อยเช่าเนี่ยมันก็แบบว่าผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรือเปิดเป็นร้านอาหารไปเลย หรือว่าทำเป็นโกดังเก็บของไปก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ทางอื่นได้ นอกเหนือจากการสร้างรายได้โดยการให้เช่าหรือขายไป ครับ ก็คือจริงๆในมุมของอสังหาดรไม่ได้จะเชียร์ว่าแบบจะต้องซื้อมาเพื่อที่จะขายเอากำไรอย่างเดียว คือจริงๆการซื้อมามันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ คือการที่เราจะซื้อบ้านมาเนี่ยถ้าเราถือครองอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีอยู่ผลประโยชน์2 อย่างอันแรกก็คือมี return on investment ก็คือปล่อยเช่า ครับ นะอันที่2เนี่ยมี return of investment ก็คือราคาเพิ่มขึ้นและอันที่3เนี่ยถ้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าติดปลายนวมเนี่ย
ก็คือว่าเราจะมีแสดงว่าแสดงเครื่องแสดงฐานะอย่างหนึ่งนะว่าเดี๋ยวเรามีคนที่มีฐานะพอสมควรไม่ใช่ว่าเราสิ้นไร้ไม้ตอกไม่มีอะไรเลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะได้ต่อยอดไปวันหน้าได้มากขึ้นด้วย ครับผมโหพี่บวงเข้มข้นนะพี่บวงมีอะไรจะถามเพิ่มในประเด็นอสังหาไหมผมว่าดรให้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะพอสมควรได้ความรู้ โอ้ยไม่ได้ถามประเด็นฮอตที่เอ่อที่ขัดแย้งกันในโซเชียลเลย อ่า เอาประเด็น ยัง ป ไม่ ระ ได้ เด็น คุ ฮ ย อต เรื่อ มั ง น ห มี ลัก ประเด็นไหนบ้างครับ ที่ดรอยากจะชี้แจง ผม ไม่มีอะไรถามได้ก็อย่างที่ชี้แจงไปเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่บอกหาแสงเนี่ยจะไปหาแสงทำไม อ่า ถ้าหาแสงนี่ผมก็ไปเชียร์เนี่ยอย่างเช่นเราเห็นพวกซุปตาร์ทั้งหลายเนี่ยหรือว่าพวกเซเลบทั้งหลายเนี่ยอย่างตอนที่เอ่อชายแดนพม่าก็ไปชายแดนเขมรก็เฮโลกันไปใช่ไหม อืม นะครับ ตอนนี้มาก็เฮโลมาทางด้าน ภาคใต้ ภาค แล้ว ใต้บ้างเลย อ่า นะแล้วก็อย่างลักษณะที่ถ้าอย่างนี้ถ้าทำบทบาทนี้เนี่ยก็คงจะดีนะแต่ผมไม่ใช่คนประเภทนั้นนะ อ๋อถ้า ครับ เกิดว่าจะบอกว่าด็อกเตอร์หาแสงเนี่ยด็อกเตอร์ลงไปใต้แล้วตอนนี้ไม่มานั่งคุยอยู่ตรงนี้หรอก โอ้ ประมาณนี้ โอ้ แล้ว ประมาณนั้น ก็คือผมอยากสอบถามว่าด็อกเตอร์ยืนยันพูดต่อหน้ากล้องตอนนี้เลยว่าด็อกเตอร์ไม่ได้มีอะไรเพอร์ซันอลกับคุณดิวหรือว่า CK เลยคือ ก็แค่ติชมไปตามเนื้อหาต่างๆ ประมาณนี้แค่วิจารณ์ไปเรื่อย ใช่อย่างคุณดิวเนี่ยที่เกิดมายกนิ้วกลางบ้างด่าบ้างอะไรต่างๆสารพัดเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปโกรธครึ่งอะไรก็เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเขามีสปิริตนะเขาก็อยู่บนเวทีก็บอกว่าเนี่ยต้องกราบขอโทษด้วย ๆอ่า นะ ๆผมเห็นผมดูอยู่ ผมก็ให้อภัยกันไปไม่ว่าอะไรนะฮะแต่ว่าสำหรับคุณซีเคผมก็ถามเขาบนเวทีเหมือนกันว่าที่เคยว่าผมว่าเอ่อไอ้แก่หิวแสงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เอารูปผมไปติดเป็นงานศพอะไรเงี้ย อ่า แล้วคนก็มีกันมาแฟนคลับมาคอมเมนต์ด่าทอต่างๆนานาเนี่ยผมว่านี่ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะเพราะเขาบอกว่าตามมาตรา16เนี่ยการเอาภาพอื่นไปโดยที่ไม่ได้อนุญาตเนี่ยแล้วทำให้เขาเสียชื่อเสียงคือเอาไปใช้โดยไม่อนุญาตไม่เป็นไรแต่ถ้าทำให้เขาเสียชื่อเสียงถูกคนก็กดด่าอะไรเงี้ยอันนี้มีโอกาสที่จะติดคุก3 ปีปรับอีก200,000 บาทใช่นะแต่แกบอกว่าเอาไปฟ้องเลยนะแล้วก็อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ แต่ ว่า ว่า เรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวกันเลยผมยังไม่เคยเจอหน้าเคยเจอหน้าเฉพาะบนเวที ก็คือไม่ว่าจะ ดรไม่ได้ฟ้องใช่ไหมฮะ ไม่ได้ฟ้อง ฮะ ได้ฟ้องไหมฮะ ยังเลยยังไม่ได้ฟ้อง แล้วจะฟ้องไหมฮะ น่าจะฟ้องอยู่เหมือนกันนะผมแปะโดย Facebook เนี่ยมีคนมาเชียร์ให้ฟ้องกันเยอะเหมือนกัน จริงเหรอดร เออ ไอจังหวะที่เขาเอาหน้าดรไปใส่ลงศพไอ้ก้อนนี้ดรจะเล่นนะฮะ น่าจะแล้วอย่างเขาบนเวทีเขายังบอกอีกนะบอกว่าบนเวทีผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดหรือเปล่าว่าเพราะว่าเขาเขียนหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นคนครึ่งไทยครึ่งต่างจีนใช่ไหม อืม ผมไม่รู้เขาเขียนภาษาไทยได้เปล่าผมเลยถามว่าบนเวที ครับ แล้วก็เลยเรียกกันคอนเฟิร์มว่าหนึ่งเนี่ยเขาเขียนเองเขาเลยยอมรับนะว่าเขาเขียน ครั เอบ งเลยบอกให้ฟ้องเลยอีกอย่างหนึงก็ยังอธิบายเพิ่มเติมนะบอกว่าไอ้โค้ด RIP ด็อกเตอร์ DOG ด็อกนะไม่ใช่ DOC อ่า 44เนี่ยส่วนลด44 บาทเนี่ยในโพสต์เขาไม่ได้บอกว่าแปลว่าอะไรนะแต่บนเวทีก็พูดอธิบายเพิ่มเติมว่า หมายถึงว่าแช่งให้ผมเนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยให้ตายแปลว่าแปลว่าเป็นภาษาจีนแปลว่าซีอะไรเงี้ย ซี แช่งให้ตายนี่แสดงว่าเป็นเข้าข่ายดูหมิ่นซึ่งหน้าจะซ้ำไปอะไรเงี้ยนะอย่างนี้ก็น่าจะเขารู้จักเข็ดหลาบบ้างอย่าไม่ใช่ว่าชอบพูดคำที่มันแบบไม่ค่อยสุภาพบนเวทีอะไรเงี้ย โอ้คือเคสของคุณดิวก็คือเคลียร์จบไปแล้ว แต่ว่า CK ที่ไม่จบ เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ยอมรับผิดอะไรเลยนะแต่ไม่บอกให้ไปฟ้องอีกอะไรก็น่าคิดเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เวลามันผ่านมานานแล้วดรรออะไรอยู่ฮะ ถ้าเกิดจะฟ้องมันไม่จัดเลยครับดร ที่ผมก็เอ่อเอ่ออะไรนะอ่าแปะอยู่ในFacebook เนี่ยถามความเห็นเมื่อวันที่27 ตุลาเนี่ยว่าพวกเราเห็นว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยให้คนใน Facebook เนี่ยแปะไปให้คนดูเหมือนกัน แต่ว่า เห็นยังไงบ้าง แสดงว่าดรอาจจะไม่ได้อยากฟ้องจริงๆหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่บลัฟหรือเปล่า แค่แซวๆกันเล่นๆเฉย แต่ก็ในแง่หนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาพูดจาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันไม่ดี ครับ มันจะได้เป็นข้อมาตรฐานว่าเราไม่ควรที่จะไปพูดในแง่ที่เป็นแบบนี้เป็นการแบบว่าล่วงละเมิดคนอื่นเขา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับของ CK เขาสมมติเขาบอกว่าแล้วด็อกเตอร์ไปพูดเรื่องคุณดิวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยไปวิจารณ์เรื่องส่วนตัวเขาทำไมเป็นผู้ใหญ่ด็อกเตอร์จะชี้แจงเงี้ยว่าเราข้ามเส้นของเราหรือเปล่าเขาเลยโมโหเราขนาดนั้น ไม่เคยพูดเลยนะไม่เคยพูดถึงชื่อคุณดิวกับอะไรนะ กับอะไร คุณ CK หญิงเดียวนะไม่เมื่อกี้ที่คุณพูดถึงเรื่องคุณดิวกับ
ผู้หญิงเนี่ย ครับ ผมก็ไม่เคยพูดเรื่องคุณดิวกับผู้หญิงเลยนะไม่ เอ้า เคยเอ่ยชื่อเขาเลยหรือ ด็อ อะ ก ไร เตอ เล ร์ ย ไม่เคยเอ่ยชื่อ แต่ว่าคนตามอ่ะมันดูออกอะด็อกเตอร์ว่าเขาด็อกเตอร์หมายถึงใครอ่ะ อย่างนี้จะไปอย่างนี้จะไปว่าผมได้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไงจะมาว่ากันไม่ได้ไงใช่ไหม อ่า แต่นี่เอา มั รู น ป เหมื มา อนกับ แปะ ว่า ชัดเจนเลยเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราชกไปแล้วครับด็อกเตอร์เราชกไปทีแล้วเขาก็ชกกลับไงประมาณเนี้ยด็อกเตอร์มันไม่แฟร์เหรอ โอ้ชกกับแบบไม่ใช่ว่าถ้าใช้คำที่แบบว่าไม่ใช้คำที่ มีมารยาทนิดนึงไม่ได้แบบว่าดู แล้วก็ ถูกหยาบคาย ใช่ซึ่งตอนนั้นเขาก็มาขออภัยเราก็ให้อภัยกันไปไม่ว่ากัน อ๋อถ้าเกิดว่าคุณซีเคแบบว่าถือพานพุ่มมาแล้วไปเข้าไปเจอด็อกเตอร์อันนี้ก็คือจบไม่มี ไม่ ปัญ ต้อง หา ถึงขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องขนา นะ ดนั้ แต่ น ว่ายังต้องมีแบบความเป็นลูกผู้ชายอย่างที่คุณดิวเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมคุณดิวก็บนเวทีก็บอกชัดเจนต่อหน้า ผู้คนเป็นพันๆเนี่ยว่าเนี่ยกราบขอโทษด้วยที่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ว่ากันเลยแล้วเพราะว่าอันนี้มันต่างกันหนึ่ง โอเค อัน ใช่ นี้ ก็ อาจจะต่างกัน คือมันเป็นส่วนหนึ่งครับที่ผมอยากจะขออนุญาตชื่นชมด็อกเตอร์เพราะว่าเรื่องของมุมมองต่างๆ ของชีวิตของโลกของการลงทุนเนี่ยต่างอันนี้ แล้วแต่คนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือ วุฒิภาวะในการรับแรงกระแทก รับคำด่า รับการปีนเกลียวของคอมเมนต์ต่างๆ ผมรู้สึกว่าด็อกเตอร์แบบมีส่วนเนี้ยที่เป็นจุดที่แข็งมากเลยด็อกเตอร์มีเทคนิคยังไงหรือว่าจริงๆแล้วเวลาด็อกเตอร์อ่านด็อกเตอร์ก็เจ็บอยู่แต่ว่าด็อกเตอร์แบบว่าแบบฮึบด็อกเตอร์ฮึบหรือด็อกเตอร์ชิวๆเลยฮะเวลามีคนมาคอมเมนต์แบบเด็กๆเนี่ยแล้วพอดีคุยแบบโหไม่รู้ระยะอายุเลยด็อกเตอร์รับมือยังไงหรือว่า ก็อย่างนี้เอ่อถ้าเกิดไปกลับไปดูคลิปที่คุณซีเคด่าชกอย่าแล้วก็ชูนิ้วกลางด่าพวกหยาบคายทั้งหลายเนี่ย ครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้มีอาการตกใจเลยนะ ใช่ แล้วก็ ด็อก ผ เตอ ม ร์ ก็ นิ่ง ไม่ได้ มาก มีอาการที่แบบว่าไม่พอใจอะไรต่างๆไม่มี ครับ รู้สึกว่าผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้อภัยกันไปเนี่ยนะค ใช่ รับ แล้วจะยิ้มสวยมาก แต่ว่าพี่ แต่ที่อย่างหนึ่งคือว่าเอ่อเมื่อก่อนผมเด็กๆเนี่ยตอนจบมหาลัยมาใหม่ๆ ตอนที่เป็นGen Z เนี่ยนะครับ Gen Z เนี่ยเพื่อนผมทำงานอยู่ที่กระทรวงแห่งหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะแกก็มาเล่าให้ฟังบอกเนี่ยแกทำงานอยู่ที่กระทรวงแห่งนี้เนี่ยนะแล้วเดินผ่านชายแก่3 คนเดินผ่านกันมา ครับ นะก็ไม่ได้ด่าอะไรก็เดินสวนกันไป พอถึงวันที่3เนี่ยไอ้ชายแก่พวกนั้นเนี่ยมาบอกว่าไหว้ฉันสินี่ฉันเป็นคือสูงอ่ะชื่อไม่ได้นะตำแหน่งเรียกอะไรเพราะจะชื่อไปจะรู้ว่ากระทรวงไหน ผมก็เลยมาไล่าให้ฟังก็เลยต้องบัดดีอะไรเงี้ยนะครับ ผมเลยจำไม่เลยว่าต่อไปเนี่ยนะถ้าเราเป็นอ่าเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้านายคนเนี่ย เราต้องไม่ทำตัวอย่างเลวๆอย่างนี้อะไรเงี้ยนะทุกวันนี้เนี่ยผมมีพนักงานอยู่100 คนเนี่ยนะทุกวันเนี่ยผมเวลาขึ้นมาถึงออฟฟิศเนี่ยผมก็สวัสดีตั้งแต่โอเปอเรเตอร์นะแล้วก็เดินไปทักทายสวัสดีทุกคนก่อน ไม่ต้องรอให้เขามาสวัสดี บางคนก็เห็นผมก็อาจจะมาสวัสดีก่อนก็ได้ ครับ นะยังไม่ทันหันหลังไปก็อาจจะเรียกสวัสดีครับดรอะไรอาจจะมีบ้างเลยครับอาจารย์อะไรก็บอกมีบ้าง แต่ว่าโดยทั่วไปมันนั่งทำงานกันอยู่ถึงก็ไปสวัสดีก่อนนะเพื่อเป็นการทักทาย ครับ เราจะได้ตัดกิเลส ครั นะ บ ตัดแล้วซึ่งกิเลสอาจจะเหลือแต่ตัณหาไม่ใช่ ตัดแล้วซึ่งกิเลสนะเราจะได้แบบว่าไม่ไปรู้สึกว่าต้องเป็นแบบเจ้าขุนมูลนายมากเกินไป ครับ นะครับ ผมเป็นเพื่อนบางคนทำงานอยู่หน่วยราชการแห่งหนึ่งเหมือนกัน เจ้านายมันมาเนี่ยพอมาเห็นแต่ไกลรีบไปหิ้วกระเป๋าให้เลยนะ อืม ต้องคอยพี่น้องประชาเอาน้ำมาให้กินอะไรเงี้ยนะเจ็บป่วยก็ไปเยี่ยมเยียนอะไรต่างๆนี่ถ้าเกิดเป็นข้าราชการที่มันสำคัญเนี่ยมันถ้าไม่จิ้มกล้องเนี่ยมันไม่เจริญนะผมเห็นอย่างนี้แล้วผมรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ไม่ดี อืม นะผมก็เลยอย่างมากก็ได้เฉียดทำงานอยู่ที่ส่วนราชการบางแห่งบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่นาน ผมถามคำถามไม่ตรงคำตอบด็อกเตอร์อีกแล้วพี่บวง พลาดพี่บิ๊กต้องปรับปรุงตั ไม่ ว ได้ทำอย่างไร คือ ไม่ได้ เป็นอยากถามว่าด็อกเตอร์มี mindset แบบนี้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ที่ไม่ว่าด็อกเตอร์จะคุยกับใครด็อกเตอร์ก็จะอยู่คุมในว่าเราไม่ได้หยาบคายนะ เราวิจารณ์บนข้อตรงนี้ แล้วการที่ด็อกเตอร์โดนถล่มจากทุกสารทิศเนี่ยด็อกเตอร์ไม่เครียดหรือว่าไม่อะไรยังไงเลยครับ จัดการความรู้สึกนี้ไงฮะ โอ้แล้วก็ต้องพยายามชี้แจงนะแต่ถ้าชี้แจงไม่ได้บางทีเราก็ต้องปล่อยเข้าไปนะ ก็ช่างมัน อย่างเรื่องที่มีหลายเรื่องเลยนะผมก็วิจารณ์ไปหลายเรื่อง มีเอ่อผู้หญิงคนหนึ่งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกข่มขืนบนรถไฟแล้วก็ถูกโยนส่งออกนอกรถไฟหลายสิบกว่าปีไปแล้ว ครับ จนทำให้ผู้ว่าการรถไฟถูกปลดออกเลยสมัยรสชหรืออะไรเนี่ย ครับ ครับ แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยไม่ระวังนะมีคนไอ้คนร้ายเนี่ยนะมันมาจ้องมองเด็กผู้หญิงคนเนี้ยสวยๆเนี่ย
นะตั้งนานหลายทีแล้วเดินไปเดินมาคอยจ้องมองเนี่ยนะแล้วมันนอนข้างบนกับนอนข้างล่างปล่อยให้เด็กผู้หญิงคนนี้นอนข้างล่างจริงถ้าเรารู้ตัวนิดหนึ่งนะปล่อยเอาผู้หญิงคนนี้นอนข้างบนเนี่ยเหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้นนี่มันข่มขืนเสร็จมันก็โยนหลบศพลงไปเนี่ยนะเสียดายนะแต่แน่นอนผมพูดอย่างนี้แปลไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีสื่อมาถล่มใหญ่เลยนะบอกว่าเนี่ยผมนี่ไปเอ่อหาว่าตายเพราะญาติไม่ได้ตายเพราะไอ้คนข่มขืนบอกแน่นอนมันต้องตายเพราะคนข่มขืนอยู่แล้ว แต่ว่า ครับ ญาติต้องระวังตัวหน่อยก็ดีนะ เข้า โอ้ ใจ มีโถล่มใหญ่เลยตอนนั้นมีถล่มใหญ่เลยแต่พวกเราอาจจะไม่เกิดตอนนั้นนะครับ อัน ที่ อันนี้ เหตุ เขา การ อาจ ณ์ว่า จะบอกว่าดรมี mindset ผม แบ ว่า บว่าสังคมชายเป็นใหญ่หรือเปล่าครับ เป็นปีตาธิปไตย แบบโทษเหยื่อ ให้เป็นใหญ่เลย เราต้องมองว่าเราเจอคนประเภทนี้เนี่ยนะเราต้องคอยระมัดระวังขาดความระ ค มั รั ด บ ระวังนั่นเองนะครับนะอันนี้เป็นกรณีหนึ่งมีมาถล่มใหญ่เลยผมก็ไม่ว่าอะไรหรือว่ามีกรณีที่แบบว่ามีดาราหลายเรื่องเลยหลายเรื่องมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมีหาว่าผมไปนั่งรถไฟฟรีที่ ผม ญี่ เห็น ปุ่น อยู่ครับ นะครับ ครับว่าไงครับด นะ รชี้แจ ผ ง มก็อัดคลิป ผมว่าอัดคลิปชี้แจงไปตลอดแล้วแต่ว่ามันไม่เปิดคนมันไม่เปิด ก็คือว่าวันนั้นเนี่ยนั่งรถไฟไปใช่ไหมแล้วก็ไปลงตรงที่มันแบบว่าสวยๆเนี่ย ครับ นะแต่ว่าโหหิมะตกหนักมากเลย ครับ นะแล้วก็ก็เลยแบบว่าเอ่อหนาวลูกสาวไว้กับลูกสาวกับลูกชายนะลูกสาวก็หนาวมากเลยลูกสาวก็เลยเขียนคล้ายๆกับเป็นแบบว่าวีรกรรมอย่างหนึ่งเนี่ยแอ ครับ บ ขึ้นรถไฟนะแอบขึ้นรถไฟนะแต่ว่าซึ่งจริงๆ ตอนนั้นเราก็แอบขึ้นนะเพียง อ้าว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่ามันคือมันบอกว่าผมแอบขึ้นรถไฟฟรี ครั คือบ ประการที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ฟรีเพราะผมซื้อตั๋ว อืม ซื้อตั๋วเรียบร้อยไม่ได้แบบมานั่งฟรีประการที่สองเนี่ยรถไฟขบวนนี้เนี่ยนะก็บอกว่าไม่สามารถที่จะนั่งได้เพราะมันเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะแต่ว่าตอนที่แอบก็คือก็เอากระเป๋าขึ้นรถไฟไปใช่ไหมก็ ครับ ไม่ว่าอะไรพอขึ้นไปถึงเนี่ยเตรียมกันคือขึ้นไปถึงเนี่ยนะมันมีรถตู้เสบียงนะเราก็นั่งตรงนั้นได้เขาไม่ว่าเลยเขาตรวจตัวเห็นตัวปุ๊บเขาให้เราเข้าขึ้น อ่า แต่คิดอยู่ในใจเนี่ยว่าเอาว่าโอ้ลูกมันก็หนาวหนักขนาดนั้นนะที่พักผมก็แห่กันจองอยู่กันเต็มไปหมดแล้วไม่มีที่นั่งเลย ครับ ก็เลยขั้นแบบถ้าเกิดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะมันเกิดว่าไล่ลงสถานีหน้า หรือมันเสียค่าปรับเราก็ยินดีจะเสียค่าปรับอยู่แล้ว ครับ ยินดีจะเสียค่าปรับ แต่ว่าปรากฏว่าขึ้นไปถึงเนี่ยมันไม่ว่าอะไรนะและหลังจากที่นั่งอยู่ตรงที่ตู้เสบียงมาตรวจตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีที่ว่างเราไปนั่งมันก็มีคนมาตรวจตัวอยู่เรื่อยๆโชว์บัตรให้มันดูมันก็ตรวจตัวให้ดูเนี่ยเขาก็ให้นั่งนะไม่ว่าอะไร ครับ เพียงแต่ว่าน้องลูกสาวผมเนี่ยตอนนี้ยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยก็อยากเขียนเรื่องให้มันดูเป็นวีรกรรมสนุก วีรกรรมเอาซะหน่อยอะไรมองนั้นเนี่ยสนุกเนี่ยนะก็เลยมีคนไปว่าก็เลยมีคนมาคนที่บ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ใครคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเนี่ยว่าในหัวโตอะไรที่ว่าที่เป็นคนเขียนลูกสาวผมเนี่ยนะครับ ในหัวโตเนี่ยเป็นลูกสาวผมเนี่ยก็คือคนที่เรียนอยู่มหาลัยเดียวกับเขาเนี่ยแหละคือพวกอาจารย์พวกนั้นเป็นพวกอาจารย์พวกฝ่ายที่มันแบบว่าอนุรักษ์นิยมมันก็ได้ทีมันก็เลยมาโจมตีก็เท่านั้นเองอะไรเงี้ยครับ โอ้เข้าใจรับทราบ แต่ว่าเราพยายามจะชี้แจงไป แต่ก็ยังมีคนมาบอกอยู่ด้วยนะไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ขึ้นรถไฟฟรีอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับ บางทีมันก็จะแซวไปเลย แล้วก็มี มัน บอกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรเราถือว่าธรรมดาหรือบางทีมันจะเอาภาพที่ผมเขียนชื่อผมเนี่ยในในในกระจกรถในญี่ปุ่นนะพอดีมันมีหิมะตกใช่ไหมแล้วก็มีกระจกรถมันก็มีถูกหิมะมันปกคลุมไปโพส ครับ เขียนชื่อโสพลอะไรเงี้ย ครับ บอกว่านี่ไม่เป็นไรยากเลย อ้าว นะไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในประเทศที่มันมีหิมะตกมันก็ตกมาโปรยปลายมันอยู่ตลอดเวลา ใช่ เขียนปุ๊บมันก็หายไป ใช่ เราไม่ได้ไปเอามือไปขูดไปทำให้มันเป็นฝุ่น แล้วก็ไปขูดทำให้รถมันกระจกมันเสียหายอะไรเงี้ยนะแต่ที่พวกนี้ชี้แจงไปเนี่ยมันก็ไม่ฟังหรอกเพราะว่ามันเป็นพวกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคือว่า การที่มีคนมาด่าเยอะๆเนี่ย มันเป็นพวกมือปืนรับจ้างนะ ก็มีปนมาเหรอหรือว่าทุกคน ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไป มันก็ IO อะครับ มัน ล่าสุดลิซ่าเนี่ยลิซ่าเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณเต้นท่าไม่เหมาะสม นะคุณไปเต้นท่าอะไรพวกเนี้ยนะไม่เหมาะสม ครับ ผมก็เลยบอกเขาไปนะโอ้โหมีมาโทรมก็ใหญ่เลยนะ อืม แต่จริงๆไม่เหมาะสมจริงนะแม้แต่ถ้าเกิดลำไยหายทองคำเลยไปทำเต้นท่าอย่างนี้ที่คนโดนด่าเละเลย ครับ แต่อย่างเงี้ยเขาเต้นอย่างนี้ได้เนี่ยแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าอันเนี้ยแฟนคลับอาจจะหลับหูหลับตา แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีพวกรับจ้างด่านะมันมีในพวกโรบอทพวกนี้เนี่ยมันมีพวกรับจ้างเชียร์กับรับจ้างด่าใช่ไหม คือ หรือแม้แต่รายการโทรทัศน์เนี่ยอย่างรายการที่เราคุยกันธรรมดาใช่ไหม ครับ ถ้ารายการโทรทัศน์ดังๆเนี่ยมันต้องจ้างให้เข้ามาจ้างเรียกเราไปสัมภาษณ์นะครับ ใช่ไหมอันนี้มันจะมีพวก คือดร อะไร จะ นี้อยู่ ดรจะบอกว่าลิซ่าเขาจ้างคนมาด่าดรเหรอครับ เอ้า
แฟนคลับเขาก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัวเขาเองก็ได้ อ๋อเป็นแฟนคลับ แต่ท่านเต้นท่าแบบนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่เหมาะสม อ่า ใช่ไหมไปทำท่าร่วมเพศกันอย่างนี้บนเวทีเนี่ยนะเราที่ผ่านมาเขาดังขึ้นมาแล้วคนรักเขาเนี่ยเขาไม่ต้องทำท่าร่วมเพศนี่ ครับ นะตรงนี้ต้องมาทำท่าแบบนี้นะหรือว่าตอนหลังก็มีทำท่าอีกคล้ายๆกันเนี่ยนะครับล่าสุดก็มีอีกทีผมก็ว่าไปอีกที แต่พวกแฟนคลับมันคงเบื่อมาแล้วมันก็ ไม่ เลยไม่ได้มาตำหนิอะไรมาก ครับผม แต่รอบแรกเนี่ยที่แบบทำท่าแบบว่าท่าหมาเนี่ยนะท่าหมา อ่า ร่วมเพศเนี่ย อ่า มันชัดเจนอะนะแต่ว่าแต่ผมไม่ไอ้คำว่าด่าเนี่ยด่าลิซ่าหรือด่าในCK ไม่เคยด่าใครเลยสักคำเลยนะครับ แต่ ก็ เขามั วิ กจะ จาร บอ ณ์ กว่า เฉ ผม ย ดัง คือใช้คำว่าวิจารณ์หรือติเตียนอะไรแบบนี้ฮะ เรียกว่าวิจารณ์รุนแรงประมาณนี้ แต่ไม่ใช่วิจารณ์ใช้คำพูดรุนแรงในแง่ที่ว่าไปเพื่อเขาเสียหายอะไรเพียงว่าเนื้อหาเนี่ยไม่เหมาะสมก็บอกไปแค่นั้นเอง ดรมองว่าหรือว่าการสื่อสารของเรามันอาจจะรุนแรงไปไหมฮะหรือว่ามันอาจจะเป็นคือประเด็นเราดีแล้วมุมมองเราก็เป็นมุมมองเราแต่ว่า wording มันอาจจะไปรบกวนจิตใจคนอื่นไหมหรืออาจจะเป็นมุมนี้ดรเคยมองทางนี้ไหมฮะ อืมมันก็ไม่แน่เลยเหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกเด็กผู้หญิงที่ถูกเขาข่มขืนบนรถไฟเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าญาติพี่น้องเนี่ยนะดูแลให้ดีกว่านี้เนี่ยมันคงไม่เกิดเหตุเนี้ย อ่า นี่มันก็มาตีความแบบว่าเราโทษคน แทน นู้น ที่ โท เรา ษคน จะ นี้ ไปว่าโทษไปแทนที่จะไปว่าไอ้คนที่ข่มขืนกลับไปบ้านอะไรบ้านญาติไอ้พวกมีพวกสื่อพวกเนี้ยพยายามที่จะว่าเหมือนกันนะหรือบางทีสื่อพวกนี้อาจจะมีสื่อหลายสำนักเนี่ยที่อาจจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะอาจจะพยายามที่จะมาใส่ร้ายกันบ้างอะไรเงี้ยแต่มีพวกอนุรักษ์นิยมบางกลุ่มเนี่ยมันก็พูดอะไรที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงอะนะผมก็เคยวิจารณ์ไปเหมือนกันอย่างเช่นท่านสนธิลิมทองกุลอะไรเงี้ย ครับผม แกเคยบอกนะบอกว่าไอ้ตอนที่เกิดโควิด19เนี่ย อ่า นะเอ่อปรากฏว่าประเทศจีนเนี่ยไปเจอสถานกงสุล ครับ ของอเมริกาที่เมืองอู่ฮั่น ครับ นะครับ ที่เมืองอู่ฮั่นเนี่ยสถานกงสุลอเมริกาเนี่ยที่ห้องใต้ดินเนี่ยนะมีหายอยู่2 หายบรรจุด้วยเชื้อโควิด อืม ทำนองว่าอเมริกันเนี่ยเป็นคนมาเผยแพร่แล้วก็หนีไปทำนองนั้นเนี่ยนะครับ ครับผม ผมก็เลยไปค้นหาดูว่าไอสถานกงสุลของเมืองของอเมริกา ในเมืองอู่ฮั่นมันอยู่ตรงไหนวะ ครับ ปรากฏว่ามันอยู่อาคารชื่อ World Trade Center ครับ อยู่ชั้นที่37 โอ้ แล้วมันจะมีห้องใต้ดินได้ยังไงมันนึกถึงห้องใต้ดินมันคงนึกถึงแบบในหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มันมีบ้านแล้วมีห้องใต้ดินอะไรเงี้ยนี่แสดงมันโกหกแล้วมันไม่เป็นความจริงแล้วใช่ไหม อ๋อ เนี่ยมันจะมีห้องใต้ดินได้ยังไงเลขอย่างหนึ่งสมมติถ้าเรามีสถานกงสุลของเราอยู่ถึงแม้เราปิดสถานกงสุลเราไปเนี่ยไอ้อยู่ดีๆตำรวจหรือทหารของประเทศจีนจะเข้าไปไม่ได้นะเพราะมันถือว่าเป็นสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของเขาอะนะสถานกงสุลสถานทูตทั้งหลายตำรวจในเมืองไทยเราจะบุกเข้าไปในสถานทูตอเมริกาสถานทูตนั้นเดินนั้นไม่ได้ ครับ อันนี้ก็เป็นการกล่าวหาที่มันไม่เป็นความจริงอยู่ อ่า แล้วนะอันนี้เราต้องชี้ให้เห็นว่าบางทีบางคนเหล่านี้มีอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนตามเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยนะหรือเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องโลกร้อนเนี่ย ครับ ผมก็สัมภาษณ์กับคุณสุวิชัยหยุ่นหลายทีนะครับ แต่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพอผมพูดถึงเรื่องโลกร้อนเนี่ยพอผมบอกว่าผมไม่เชื่อเรื่องนี้นะแกก็เลยสัมภาษณ์เสร็จก็รีบตัดจบไปเลย อย่างนี้ก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ อืม แต่ผมอยากจะบอกอย่างหนึงเนี่ยพวกสื่อทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะบางทีเราต้องดูความสำเร็จของเขาด้วยนะว่าถ้าเขาเป็นคนเก่งจริงเนี่ยนะมันไม่ต้องรอดอยู่คนเดียวมันต้องไม่รอดอยู่คนเดียวนะไม่ใช่ ครับ เด่นอยู่คนเดียวนะลูกน้องตายหมดอะไรเงี้ยไม่ได้นะหรือทำกิจการแล้วกิจการไหนพิมพ์กิจการสื่อของเขาเนี่ยไม่เคยเวิร์กแต่ตัวเขาเวิร์กอยู่คนเดียวอย่างนี้นี่แสดงว่าอาจจะไม่ใช่เป็นผู้นำที่ดีเท่าที่ควรอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครเป็นโดยเฉพาะนะให้พูดฟังให้คร่าวๆว่าพอ ครับผม อาจ ครั จะ บ เป็น ผม เรื่องพวกเรา2 คนก็ได้ พูดถึงผมว่าพูดถึงผมก็ได้แล้วคือผมเข้าใจเลยว่าสาเหตุที่ด็อกเตอร์มีรอยยิ้มที่สวยงามแบบนี้ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือคำด่าอะไรก็ตามเนี่ยก็เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยโดดเข้ามาโลกแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดมันก็เลยไม่ได้แบบเจ็บปวดว่าตอนนี้ก็คือแบบมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงใช่ไหมฮะเคย เราก็เลยอย่างนั้นเราถือว่าเป็นการทำดีนะเป็นการทำดีเพื่อส่วนรวมให้คนได้ตาสว่าง ให้คนได้รู้จักที่จะคิด ให้คนมีสังคมที่อุดมปัญญาไม่ใช่แบบว่าเชื่อกันไปโดยเฉพาะเชื่อพวกผีสางนางไม้เชื่อพวกหมอดูหมอผีอะไรทั้งหลายเนี่ย ฮะ ไอ้พวกนี้เราต้องต่อต้านเป็นพิเศษ มีครั้งไหน เพราะพวกนี้ ด็อกเตอร์มีครั้งไหนที่ด็อกเตอร์โกรธมากๆไหมมีใครที่แบบว่ามาจี้โดนจุดแล้วว่าแบบจุดอ่อนเราอย่างเงี้ยที่แบบครั้งเนี้ยมันเกินเส้นไปละหรือว่าเป็นเรื่องราวเป็นคดีเนี่ยมีขั้นนั้นไหมครับด็อกเตอร์ มีครั้งเดียวตอนมีอยู่เฉพาะตอนถึงมศ2อ่ะ โอ้ ปกติผมชกต่อยกับเพื่อนมาทุกปีนะจนถึงมศ2ถึงจะเลิกชกกัน
ดรไม่เคยใช้ความรุนแรงเลย ดรเป็นสายแบบว่า เพราะตอน สายแบบบูล้างผลาญนะฮะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมตอนมศ2เนี่ยตอนตั้งแต่ป .5 ป .6 เนี่ยผมก็ตั้งสำนักยูโดมีเพื่อนฝูงมาร่วมกันเล่นยูโดกันสมัยนั้นยูโดกำลังดังชื่อยูโดสายดำประมาณพ ครับ ศ2511 12อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับ ฮะ นะมีนาโอย่ามีอะไรเงี้ยก็สมัยนั้นกำลังดังก็เลยตั้งสำนักพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็ชกต่อยกับเพื่อนมาทุกปี จนถึงอายุประมาณ15-16เราเลิกชกกันแล้วนะก็เลย ทำไม ไม่ได้ไป ทำไมถึง ต่อ เลิกชกหรือว่า อ่า เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ นะแล้วเราก็เป็นเด็กเรียนด้วยก็เลย อืม ไม่ได้ชกกับใครไอ้คนที่ชกสุดท้ายนี่มันสูงกว่าผมประมาณสัก30-40 เซนน่ะ ครับ ผมต้องกระโดดขึ้นโต๊ะไปกระโดดถีบใส่มันน่ะ ชนะไหมฮะ คือชนะสิมันก็ไม่กล้ามาผมกระโดดถีบเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งออกมานอกห้องมันไม่ตามออกมาเลยสงสัยถีบถูกหน้ามันมั้ง โอ้โหดรนี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เก๋านะเนี่ย แบบว่าสมัยหนุ่มๆสมัยเด็กๆอยู่ แสดงว่า วัยรุ่น รอยยิ้ม teenagers รอยยิ้มของดรนี่เป็นแค่แบบว่า เป็นภาพที่เอาไว้หลอกคนว่า แต่ว่าข้างในนี่คือเป็นเสือประมาณนี้เหรอดร มันก็ถ้าเกิดอย่างนั้นมันต้องเป็นแบบว่าเอ่อเป็นอย่างนั้นโดยตลอดใช่ไหม อืม แต่ในความจริงแล้วนี่มันเลิกไปตั้งแต่ตอนอายุ15-16แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่เรายิ้มนี่คนก็ชมกันเยอะเพราะว่าผม ใช่ ก็แล้วก็จริงใจกับใครไม่เคยไปบางคนเติบโตขึ้นมาจากการทำธุรกิจด้วยการทรยศหักหลังคนอื่น ครับ มันจะมีรอยยิ้มได้ยังไงใช่ไหม คือ หรือด้วยการโกงคนอื่นเข้ามาจนรวย ยิ้มไม่ออก หรือว่าไปยิ้มไม่ออกหรือไปหรือไปผิดหรือไปเลียแผลบ อ๋อ นะ ดรกำลังจะบอกว่าที่ จนได้ตำแหน่งใหญ่โต รอยยิ้มของดรเนี่ยมันมาจากความบริสุทธิ์ในจิตใจที่ทำความดีแบบไม่มียอยักษ์กะลัน ไม่มีเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปโกงขายกินนะอย่างสมมติประ แต่ เมินราคาทรัพย์สินเนี่ย บางคนเขาอาจจะบอกว่าแบบคือด็อกเตอร์ยิ้มอยู่ตลอดเวลาคือเกิดความสงสัยว่าแบบอย่างผมพยายามจินตนาการว่าถ้าผมยิ้มอยู่ตลอดมันก็แก้มก็ตึงนะนี่ด็อกเตอร์แบบตึงโบหรือเปล่า โอ้อย่างนี้เนี่ยผมว่าจะทำเหมือนกันนะเพราะหน้ามันยับเยินเหลือเกินหน้ามันยับเยินเหลือเกิน ไม่แล้วครับก็ตามวัย ครับ ต้องเปรียบแต่ว่าคนที่อายุเท่าวัยเดียวผมเนี่ยเบิร์ดยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะใช่ไหมเบิร์ด โอ้แต่ว่า ธงชัย ล่าสุดออกคอนเสิร์ตนะครับ ก็ขยับช้ามากแล้วผมเห็นพี่เบิร์ดออกคอนเสิร์ตเดินช้าเลย แล้วก็มาดอนน่าปีนี้อายุเท่ากัน อ่า มาดอนน่าชาลอนสโตนก็อายุเท่ากัน แต่ Sharon คู่ Stone แข่งคนหนึงผมตายไปแล้วคู่แข่งคนหนึงผมตายไปแล้วชื่อนายไมเคิลแจ็คสัน อ๋อนั่นคือคู่แข่งของดรฮะ คู่แข่งเลยเนี่ยผมว่าจะดึงหน้าอยู่เหมือนกันเผื่อว่าจะได้แบบว่า โอ้โห หน้าตาจะได้ดีกว่านี้หน่อยในที่เรายิ้มเนี่ยเราก็อย่างที่บ้านเนี่ยไม่เคยไปโกงกินใคร ครับ ใช่ไหมเราก็เลยไม่ต้องไปไม่ได้มีเบื้องหลังที่มันแบบซับ ครับ ซ้อนที่แบบว่าอยู่ได้เพราะว่าไปโกงเขากินหรืออะไรมาเนี่ยเราก็เลยแบบว่าสามารถที่จะไม่เคยถมน้ำลายรถฟ้าไม่เคยกลืนน้ำลายตัวเองสมองนั้นเนี่ยนะครับแต่คนทั่วไปเยอะนะที่แบบว่าทำงานแล้วเนี่ยมันจะต้องไปโกงกินเขาเนี่ย อันนี้มันคงจะยิ้มไม่ได้อะนะยิ้มลำบากหรือเคยไปฆาตกรรมหรือไปทำร้ายร่างกายตีหัวใครอะไรเนี่ย อ่า อาจารย์ยิ้มลำบากหน่อยมีคนเปรียบเทียบมีความเปรียบเทียบ ยังไงฮะ เคยเห็นจำลองสีเมืองไหม เคยรู้จักครับ จำลอง รู้จักท่านจำลองศรีเมืองครับผม ท่านผู้นี้เนี่ยยิ้มตลอดเวลานะ ยิ้ม หน้าตาเขาฉีกยิ้มตลอดเวลานะ ยิ้มอัตโนมัติ แต่ผมไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยบางช่วงยิ้มบางช่วงไม่ยิ้มใช่ไหม ครับ แต่นั่นยิ้มตลอดเวลาไอ้อย่างนี้น่ากลัวมากเลยนะ อ้าวน่ากลัวยังไงฮะ ต่างกันนะคนที่หน้ายิ้มตลอดเวลาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ยิ้มจริงหรือเปล่าเราต้องสังเกตดูนะอย่างที่เราคุยกันอยู่ตั้งเกือบ2 ชั่วโมงเศษๆเนี่ย ครับผม บางช่วงผมก็อาจจะไม่ยิ้มบ้างก็มองนู่นมองนี่บ้างอะไรต่างๆ ครับ นะ ผม แล้วนอกจากดูรอยยิ้มเนี่ยต้องดูที่ดวงตาด้วยนะว่าดวงตาเขา ยิ้มด้วยหรือเปล่า ใช่สบตาเราดูดีหรือเปล่าอะไรหรือว่าพูดจาลอยล่องไปที่อื่นอะไรยังไงเนี่ยนะครับนะต้องดูสิ่งเหล่านี้ด้วย ครับ ประกอบกันถึงจะรู้ว่าอันไหนเป็นของแท้ ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนด็อกเตอร์ให้คะแนนรอยยิ้มที่เพื่อนผมไปฝึกมาหน่อยเขาไปฝึกรอยยิ้มแบบด็อกเตอร์มา คนเนี้ยไอ้บวงเนี่ยไอ้บวงเนี่ยเขาไปฝึกมาครับเดี๋ยวด็อกเตอร์ให้ว่าอันนี้จริงใจถือว่าเป็นของแท้ไหมยิ้มอย่างนี้ ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันต้องบางทีมันต้องดูนานๆนะอย่างนี้ไม่ได้ แต่ ฮะ ว่าก็พอได้แล้วแต่ว่าก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปนาน งั้นผมขอออริจินอลเอาแบบว่ายิ้มแบบคนดีไม่มียากระลาของด็อกเตอร์ต้องประมาณไหนฮะเอาแบบจริงๆของจริง ไม่ก็อย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เราก็ทำตามปกติแต่ทางธรรมชาติอาจารย์ น่าจะประมาณนี้ด็อกเตอร์ผมอาจจะรบกวนเลยเวลามาสักนิดหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่า
ดรจะไปพักผ่อนอะไรยังไงได้เลยนะครับ ได้เลยแล้วปกตินี่รายการนี้กี่ชั่วโมงนะ รายการผมไลฟ์4 ชั่วโมงยาวครับผม ประมาณ อ๋อ 4 ชั่วโมงครับ คุย ใช่ กัน ครับ เพลิน ดี ครับผม ดี ๆอ่า ยังไงก็เรื่อยๆคุยกันต่อไปนะแต่ผมก็คงไม่มีอะไรมากก็เป็น ครับ แค่ว่าว่ามีโอกาสได้มาคุยก็แสดงว่าเนี่ยพวกเราสองคนที่เป็นคนที่จะใจกว้างขวางนะยินดีที่จะมาคุยในมุมมองที่แตกต่างกันบ้างเนี่ยครับ ครับ อุตสาห์แล้วอุตสาห์ที่จะพยายามจะแสวงจุดร่วมสมนจุดต่างบ้างตรงที่ว่าบางเรื่องอาจจะอยากจะถามอาจจะเกรงใจบ้าง ครับ นะก็เลยอาจจะถามไม่ได้รุนแรงอะไรก็ยินดีเสมอเนี่ย ครับ แสดงว่าต่อไปเนี่ยน่าจะมีอนาคตอันดีงามนะไม่ใช่เป็นพวกที่เหมือนกับกบในกะลาอะไรไม่เนี่ยนะครับอย่างเนี้ยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้างอกงามโดยตัวเราเอง ครับ เราต้องเป็นดาวฤกษ์ที่เรามีแสงสว่างในตัวเอง ไม่ใช่เป็นดาวนพเคราะห์ที่ไปเที่ยวเกาะคนอื่นแสงสว่าง ครับ อย่างนั้นนี่ไม่เจริญนะถ้าเราเป็นดาวฤกษ์เรามีความรอบรู้ของเราเนี่ยแล้วเราใช้ความรู้ความสามารถในการทำมาหากินนะเราก็จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เราจะไปเฮไหนเฮนั่นตามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคนหนุ่มสาวเนี่ยมันต้องมีความคิดที่ปฏิวัติ ความคิดที่ปฏิวัติคือความคิดที่มันคิดแต่ของใหม่ๆ ไม่ใช่ว่าเราไล่ตามเข้าไปเนี่ยเรามีความคิดที่ revolution ครับ นักปฏิวัตินะครับและเทียมกันอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดอ่อนของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นพวกself centeredness คิดถึงตัวเองเป็นใหญ่ ครับ นะเราตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอันนี้ก็จบแล้ว อันที่สองเนี่ยเป็นพวกฮีโดนิสฮีโดนิซึมคือพวกที่เสพสุขชอบความสุขสนานไปชั่วแล่นชั่ววูบอะไรเงี้ยนะครับเน้นความสุขไปชั่ววูบชั่ววาบเนี่ยพวกนี้มันก็จะเจริญยาก อืม นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพวกนี้เนี่ยยังชอบพวกที่จะได้มีของประดับเครื่องประดับอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพวกดาวนพเคราะห์ต้องเอาอะไรต่างๆมาตกแต่งเพื่อให้ตัวเองดูดีมีรถมีเรือยอชต์มีไอ้นู่นไอ้นี่เพื่อให้มันทำให้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีตังค์จริงๆซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มี ครับ ตัวอย่างพิสูจน์ไม่เห็นเยอะแยะแล้ว อืม ดังนั้นอย่าไปเดินตามรอยพวกนี้นะครับไม่มีบั้นปลายที่ดีงามแน่นอน ครับ ก็เลยขอบคุณมากๆเลยที่มานั่งคุยกันนะ ขอบคุณครับ คุณพรุ่งนี้ตอนตีห้าเนี่ยพรุ่งนี้ตอนตี 4:30เนี่ยผมต้องตื่นแล้วก็ตี 5เนี่ยเดินทางไปสนามบินเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินไปพม่า ครับ ครับ ก็เดี๋ยวไม่รบกวนเวลา ไม่ ด เป็นไร รมากให้ดรได้พักผ่อนแล้วก็ขอบคุณดรมากที่เป็นเกียรติมาทำความรู้จักกับบิ๊กบวกนะฮะเราก็เป็นแค่น้องเด็กผู้ชาย2 คนนั่งคุยสัพเพเหระไปเรื่อยก็ถ้าเกิดว่าผมถามคำถามอะไรแรงไปหรือพูดอะไรผิดไป ขออภัยนะครับดร ไม่มีเลย ไม่มี ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่นะ มีโอกาส แล้วคุยนต่อนะ ถ้ามีโอกาสในเมืองไทยผมอาจจะแวะไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเจอดรตัวจริงบ้างนะครับ ออฟฟิศผมนี่มีทั้งร้านภัตตาคารอาหารจีนนะสกายไลน์มาตั้งอยู่ที่ออฟฟิศผมนะมีร้านอาหารเกาหลี อยู่ตรงไหนครับ มี อยู่ตรงไหน ร้าน ครับ อาหาร อยู่ตรงไหนฮะ อยู่ที่สวนดนทรีใกล้ๆสำนักงานเขตยานนาวานะ เฮ้ย โอ้ย มีร้าน ใก เกาห ล้ ลี ๆกันเลยบ้านผมอยู่ยานนาวาล เด็กยานนาวาครับ บ้ผม เด็กเจริญกรุง ใกล้ ครับ ๆสำนักงานเขต อ่ะ สำนักงานเขต โอเคครับ ยานนาวามีร้านต่างๆเหล่านี้ไปแล้วก็เจอกันใหม่โชคดีมีใจรวยๆเฮงๆ ขอบคุณครับ โช ด ดี ร ผม สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ